ท1 2 3ก็กระไรอยู่ เดี๋ยวเนาะอันนี้ขอปรับหลวงพี่ออนแอร์2 อันพร้อมกันได้อยู่เนาะรอสักครู่หนึ่งก็ ธรรมะสวัสดีในวันนี้วันเพ็ญเดือน12หลายๆท่านก็เผาเทียนเล่นไฟแล้วก็เรียกว่าไปบูชาพระแม่คงคาไปขอเข้ามาพระแม่คงคาด้วยการลอยกระทงกันก็เป็นเหตุหลายๆสิ่งหลายๆอย่างวันนี้ใครสะดวกก็ทำใครไม่สะดวกก็ไม่เป็นไร ในส่วนตรงนี้นี่เองหลวงพี่ซึ่งก็ ขอเป็นตัวแทนกับของพระอาจารย์ภัสกร ภูริวัฒโนผู้ที่ริเริ่มแล้วก็เป็นการประกาศให้โอโหสิกรรมอย่างละเอียดและถี่ถ้วนที่สุดเท่าที่เคยมีเนาะหลวงพี่ก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนแล้วก็นำบทของท่านพร้อมกับนำบทของครูบาอาจารย์ของท่านได้มาประกอบในการให้อโหสิกรรมอย่างครบถ้วน เพื่อไม่ให้ส่วนหนึ่งส่วนใดนั้นมันขาดหายไปดังนั้นในการทำพิธีโอโหสิกรรมทุกๆครั้งไปจึงต้องใช้พลังในการให้อโหสิกรรมแล้วก็ขออโหสิกรรมกับทุกๆสรรพสิ่งที่เป็นของคุณโยมหลวงพี่จึงต้องใช้ข้อศีลกำลังศีลความเป็นผู้ที่รักษาในพระวินัยนะตรงนี้เข้าไปต้องเรียกว่าสงเคราะห์คุณโยมแหละ เพราะ1 เดือนมันมี1 ครั้งเนาะแต่บังเอิญว่าวันเนี้ยเนื่องจากว่าวันนี้อยู่ที่จังหวัดลำพูนภาพข้างหลังอาจจะไม่ใช่ เป็นอุโบสถแต่มันก็คือในห้องพักคุณโยมเขาก็ไปเที่ยวกันหลวงพี่ก็ขออนุญาตว่าตรงเนี้ย ไม่ไปมันไม่ใช่เรื่องของพระ ที่ต้องออกไปเที่ยวหรือเอาไปจุดเผาเทียนเล่นไฟมันไม่เหมาะหลวงพี่ก็เลยขออนุญาตปลีกตัวมาเพื่อที่จะมาทำพิธีประกาศให้อโหสิกรรมกับคุณโยมเพื่อเป็นการสงเคราะห์ด้วยเพราะฉะนั้นพระภิกษุนั้นจึงมีหน้าที่สงเคราะห์โยมมีหน้าที่เผยแผ่พระพุทธศาสนามีหน้าที่เผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนหลวงพี่เองในพรรษานี้ในการบวชหลวงพี่ตั้งใจอย่างยิ่งที่อุทิศส่วนกุศลตรงนี้แด่พระพี่ชายซึ่งถือได้ว่าเป็นครูถาวรที่มีความใกล้ชิดมากที่สุดทุกอย่างของท่านก็ซึมซับในเรื่องของความเสียสละหลวงพี่จึงถือเอาพระอาจารย์ภัสกรนั้นเป็นพระไอดอลเป็นพระตัวอย่างดังนั้นท่านมักจะสงเคราะห์โยมไม่เลือกที่หลวงพี่ก็เลยมีข้อแม้เหมือนท่านคือ1หลวงพี่เป็นพระที่ไม่เรียบร้อย2เป็นพระที่พูดตรงไปตรงมา3หลวงพี่ไม่เลือกในการที่จะช่วยเหลือณสถานที่ใดสถานที่หนึ่งหลวงพี่สงเคราะห์ได้หมดเพราะฉะนั้น ก็เอาจิตวิญญาณของความเป็นสงฆ์เข้าแรกเพราะฉะนั้นหลวงพี่ก็ต้องขออนุญาตแล้วกันหากคุณโยมหลายๆท่านมองสถานที่นี้ไม่เหมาะสมไม่เป็นไรแต่ว่าขอให้โยมหลายๆท่านมองสถานที่นี้ไม่เหมาะสมไม่เป็นไรแต่ว่าขอให้น้อมจิตตามก็ถือว่าเป็นพอเนาะ ก็การทำพิธีโอโหสิกรรมหลวงพี่มักจะวัดใจโยมเสมอเพราะคนที่มีจิตอันน้อมจิตน้อมใจทำตรงนี้ได้เนี่ยมันต้องเคลียร์ใจไม่มีข้อผูกมัดใดๆทั้งสิ้นมันถึงจะเคลียร์จบเวลาคุณโยมอธิษฐานอะไรก็ตามเนี่ยคิดนู่นคิดนี่คิดต้องให้ถูกหวยนี่นู่นนั่นไม่ได้มันเป็นจิตอันเป็นอกุศลแต่ถ้าไม่หวังผลมักจะได้เสมอไม่สังเกตเหรอนี่แหละความเป็นพิเศษของการอธิษฐานดังนั้นหลวงพี่ถึงบอกว่าเวลาอธิษฐานอะไรคุณโยมไม่ต้องไปหวังผลแต่เราขอให้ใจของเรานิ่งสงบและว่างเพื่อที่จะน้อมนำเอาบุญและความกุศลความเป็นสมาธิของเรานั้นใส่ลงไปด้วยมันถึงจะส่งผลและส่งกำลังในเรื่องของการทักทายเดี๋ยวเราค่อยมาทักทายกันเนาะเพราะว่าหลวงพี่ไม่ปิดกั้น
วันนี้ก็เต็มที่ยาวไกลเพราะคณะเขาไปอีกไกลไปอีกนาน ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมานั่งสมาธิกันเพราะเรามีเวลาก่อนออกอากาศเนาะหลวงพี่จะเชิญชวนให้เราทุกท่านได้นั่งสมาธิสั้นๆทำไมจึงต้องเชิญชวนให้นั่งสมาธิเพราะหลวงพี่ต้องการให้ทุกท่านเนี่ยเคลียร์จิตก่อนวันนี้เราวุ่นวายกับเรื่องราวใดมาก็ตามเนี่ยให้เคลียร์ออกหมายถึงว่าให้วางก่อนอย่าแบกถ้าคุณโยมแบกต่อให้ทำอโหสิกรรมมากน้อยแค่ไหนมันไม่หลุดเพราะคุณโยมแบกมันไว้และในขณะเดียวกันถ้าพรุ่งนี้จะต้องทำอะไรต่อไปเป็นแผนต่อไปคุณโยมหยุดนิ่งอย่าไปคิดเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่เคลียร์ใจให้วางทุกสิ่งไว้เลยให้อยู่กับปัจจุบันดังนั้นสิ่งที่หลวงพี่จะขอก็คือให้คุณโยมนั้นอยู่กับปัจจุบันแล้วเป็นการนั่งสมาธินั่งสมาธิแบบไหนจริงๆแล้วได้หมดนะยืนเดินนั่งนอนได้หมดแต่เรื่องของการนอนนั้นพระพุทธเจ้าไม่สรรเสริญเพราะมันเผลอหลับได้ดังนั้นการยืนการเดินการนั่งเราสามารถทำได้แต่ส่วนใหญ่เราก็จะปฏิบัติโดยการนั่งวันนี้หลวงพี่นั่งเก้าอี้หลวงพี่ไม่ได้ในช่วงต้นเดี๋ยวเราก็จะมานั่งสมาธิกันแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมานั่งสมาธิกันแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาเริ่มทำพิธีอโหสิกรรมเพราะฉะนั้นในการทำอโหสิกรรมในครั้งนี้เนี่ยหลวงพี่ก็จะบอกว่าครูบาอาจารย์ท่านตอนนี้ที่ยังเหลือที่ทำอโหสิกรรมได้จริงๆเนี่ยแล้วมากแล้วก็เยอะขนาดนี้ไม่น่าจะเกิน3 รูปถึง4 รูปอันนี้ก็ต้องชี้แจงไว้ก่อนนะเพราะว่าบทนี้มันเป็นบทเฉพาะการมันเป็นบทเฉพาะคนหลายๆท่านไปทำได้นะทำทุกวันไม่มีปัญหาหลวงพี่ก็ชี้แจงไว้ก่อนสำหรับผู้ที่หลวงพี่ก็ชี้แจงไว้ก่อนสำหรับผู้ที่ร่วมบุญกับหลวงพี่มาในกฐินโจรนะตอนนี้ก็คือประมาณ 30,000 กว่า 30,000 กว่าที่อันนี้คือในยอดของ Facebook กฐินโจรแล้วก็มีที่เพิ่มเติมมาอีก 23,000ไม่รวมของต้นบุญธรรมสถานแล้วก็กับยิบย่อยที่เราทำให้กับวัดป่าแดดเบ็ดเสร็จแล้วหลวงพี่ก็คิดว่าณตรงนี้เป็นจำนวนเงินถึง100,000 กว่าก็ขอโมทนาบุญนะตรงนี้กับคุณโยมด้วยทุกท่านเนาะกฐินโจรนั้นหมายถึงอะไรหลายๆท่านก็สงสัยจริงๆแล้วในGoogle มันรอเรือใช่ไหมมันไม่ใช่โจรนั้นแปลว่าโจรปล้นมันต้องเป็นนอนหนูหลวงพี่บอกหลวงพี่ไม่ได้เก่งกว่า Google นะแต่ว่าโจรตัวนี้หมายถึงการกระโจนเข้าไปสวมแล้วก็เข้าไปเพื่อที่จะร่วมบุญในฉับเขาเรียกบุญฉับพลันดังนั้นอานิสงส์ของกฐินโจรเนี่ยมันหายากอย่างกรณีของวัดป่าแดดที่อำเภอแม่แจ่มนั่นหมายถึงว่าบังเอิญช่วงที่ท่านออกพรรษาเสร็จปุ๊บเนี่ยท่านก็บอกว่ากับชาวบ้านว่าอยากจะทำอันนี้หลวงพี่เล่าให้ฟังก่อนแล้วชาวบ้านนั้นเหมือนกับติดภารกิจต่างๆนานาแล้วท่านก็ต้องพัฒนาวัดของท่านอยู่เรื่อยๆมันก็เลยมีการละเลยมาหน่อยหนึ่งสัปดาห์ที่3แล้วก็เลยมาถามชาวบ้านบอกเตรียมตัวไม่ทันขอเป็นพระป่าแล้วกันท่านก็ยอมเพราะเป็นพระป่าไงหลวงพี่ก็เลยสอบถามไปแล้วณตรงนั้นเนี่ยหลวงพี่ก็เลยถามพระอาจารย์ท่านว่าแล้วพระอาจารย์ยังอยากได้กฐินไหมบอกก็ยังอยากแหละเพราะว่ามันเป็นอานิสงส์อันแรงกล้าแล้วท่านถูกมันเหมือนกับว่าท่านถูกกำหนดวันแล้วท่านถูกยกเลิกหลวงพี่เลยมันอีก2 วันเองอ่ะนั่นคือเมื่อวานกับวันนี้นี่คือสิ้นสุดแล้วไงเฮ้ย
มันอยู่ในช่วงของกฐินจบหลวงพี่บอกงั้นหลวงพี่เอาก็เลยได้สวมตรงนี้แล้วก็ได้บอกบุญกับคุณโยมทุกท่านณตรงนี้เองเนี่ยเขาเรียกอานิสงส์ในเรื่องของการให้ผ้าพระกฐินตรงนี้เป็นอันผลสำเร็จแล้วเนี่ยน้องๆกับการใส่บาตรพระผู้ออกจากนิโรธสมาบัติเพราะฉะนั้นคุณโยมทุกท่านที่ร่วมบุญตรงนี้หลวงพี่ก็เลยขอโมทนาสาธุด้วยเนาะบอกแล้วเวลาหลวงพี่บอกบุญหลวงพี่เอาแต่เรื่องดีๆมาแบบเฮ้ยจริงเหรอไปค้นดูก่อนเพราะฉะนั้นถ้าคิดว่ากฐินที่เป็นแบบนี้มันหาง่ายหลวงพี่ไม่ว่าเลยเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วหลวงพี่ได้มาหนึ่งวัดก็คือวัดปากเปียงวัดถ้ำปากเปียงของหลวงปู่เจริญตอนนั้นเนี่ยหลวงพี่เข้าไปสวมตอนนั้นได้ปัจจัยประมาณ 900,000 กว่าก็ร่วมกันหลายๆทาง1,900,000หรือว่า 900,000หลวงพี่จำไม่ได้นะแล้วมีครั้งเนี้ยพอได้มาเสร็จปุ๊บมันฉับพลันไงแล้วคุณโยมก็เข้ามาเพราะหลวงพี่รับแค่1 ชั่วโมงนิดก็ได้นะตามนั้นตามเหตุปัจจัย ก็ขอโมทนาสาธุเนาะเอาละเดี๋ยวขออนุญาตทักทายกันก่อนแล้วก็เราก็เข้ามาในช่วงของการนั่งสมาธิแล้วให้อโหสิกรรมนิดนึงเดี๋ยวหลวงพี่ตอนแรกหลวงพี่จะออนแอร์อันเดียวตอนนี้2แล้วเดี๋ยวที่วัดฝายหินอันนั้นออนแอร์ในส่วนของ YouTube แล้วก็Facebook ของท่านส่วนอากาศ 104.50 ช้านิดนึงแต่ไม่ได้ข้ามวันคุณโยมสามารถร่วมในการประกาศให้โอสิกรรมได้ปลดได้เช่นกันเนาะเอาล่ะ ก็คุณอนัญญาพรโมทนาสาธุค่ะเจริญพรคุณประภากราบนมัสการหลวงพี่ประภาพรบุญสว่างเนาะสาธุแล้วก็มาเป็นคุณโยมขออภัยถ้าคือไอ้อันเนี้ยเครื่องเนี้ยมันก๊อบแก๊บคุณโยมวิชัยโมทนาสาธุเจริญพรหลวงพี่อยู่ในแค่ในพรรษานี้เท่านั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือครั้งอีก1 ครั้งที่จะอยู่ในความเป็นภิกษุแล้วต้องทำตรงนี้ให้เพราะฉะนั้นหลังจากคือหลวงพี่กำหนดตัวเองไว้ว่า30 ภพภูมินั้นต้องจบประมาณเดือนมกราแล้วกุมภาต้องขอดูวันที่ต้องลาสิกขาเพราะหลวงพี่ยังต้องมีภารกิจในการดูแลคุณแม่แล้วก็ต้องทำอะไรอีกหลายๆอย่างเพื่องานพระพุทธศาสนาเพราะมันไม่คล่องตัวอันนี้เป็นกฎตายตัวของหลวงพี่เลยแต่ถ้าครั้งต่อไปจะบวชหลวงพี่บอกตลอดชีวิต แต่ก็ยังสงเคราะห์ให้เพียงแต่ว่าเขาเรียกกำลังมันจะหายไปกำลังของศีลจาก227เนี่ยมันถอยมา8ก่อนหลวงพี่ต้องถอยมา8แล้วจากนั้นมาถอยมา5มันถึงจะตรงนี้แล้วก็ถ้าจะทำโหสิกรรมในเพศของคารวาสเนี่ยหลวงพี่ต้องเติมให้เป็น8นะตรงนั้นมันก็คือต้องปฏิบัติก่อนให้ได้นะมันถึงจะดึงกันได้เรื่องราวตรงนี้มันเป็นเรื่องภายในหลวงพี่ถึงได้บอกว่าใครที่คิดจะปฏิบัติธรรมคิดดีๆเพราะถ้าคุณโยมลงไปในเรื่องของการปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยคุณโยมจะถอนไม่ขึ้นเพราะมีบางอย่างที่มันทำให้เรารู้สึกเฮ้ยจริงเหรอสิ่งเหล่านี้เพราะหลวงพี่สัมผัสแล้วทุกวันนี้ก็สัมผัสอยู่เราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเอาวะครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราอยู่ตรงนี้แล้วได้สงเคราะห์คุณโยมอันนี้ถือว่าให้เป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์แล้วกันเนาะที่หลวงพี่ทำหน้าที่แทนพระอาจารย์ภาสกรภูริวัฒโนพระพี่ชายอีกครั้งหนึ่งก็คือน่าจะเป็นวันขึ้นปีใหม่สวดมนต์ข้ามปีจะดึงให้เต็มที่ก่อนที่ตัวเองนั้นจะหลุดจากเพศบรรพชิตไปอันนี้ก็เราต้องรู้ตัวเองไม่ใช่ว่าโอ้ยพระรูปนี้อีกแล้วไม่หลวงพี่ถึงได้บอกว่าในพรรษานี้ศีลหลวงพี่เต็มที่กล้าที่จะพูดว่าศีลเต็มเพราะว่าเราตั้งใจ1 พรรษาแต่ถ้าบอกโอ้ยเนี่ยหลวงพี่พรรษาที่10แล้วตัดสินกระท่อนกระแท่นหลวงพี่ไม่มั่นใจว่ามันจะไปช่วยอะไรโยมได้แต่ณวันนี้พอแล้วหลวงพี่กล้าพูดกล้าที่พูดและกล้าที่จะท้าทายอันเนื่องมาจากว่าเราแค่1 พรรษาพอ มากกว่านี้เดี๋ยวกูหลุด อันนี้พูดเอาไว้นะเอาล่ะก็มาเข้าสู่ตรงนี้คุณก้าวกราบนมัสการหลวงพี่เจริญพรเนาะคุณสุภาพรกราบนมัสการหลวงพี่ค่ะเจริญพร
เนี่ยมันชอบไปมาตึ๊ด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 โยมสุวรรณัฐสาธุสาธุเดี๋ยวมาอันนี้มั่งก็ เดี๋ยวรอโยมนิดนึงนะคุณโยมนัทสิทธิ์กับนักการหลวงพี่เจริญพรโรงแรมหลวงพี่อยู่ในโรงแรมเพราะว่ามากฐินกับโยมเขาที่วัดสุดท้ายวัดที่34เอาวัดเราดูอยู่เวียงหนองล่องแล้วก็ไหนๆก็ไหนๆเพราะพรุ่งนี้ต้องสงเคราะห์คุณโยมเขาอีกรอบหนึ่งเฉพาะคณะนี้แล้วค่อยกลับเข้าเชียงใหม่ก็เลยต้องโยมเขาเลยเปิดให้1 ห้องใหญ่เวอร์หลวงพี่ไม่เคยนอนขนาดนี้ได้แต่กุฏิขนาด3 เมตร นั่นแหละ คุณชัยพลกราบนมัสการหลวงพี่ครับเจริญพรคุณมนัสนันกราบนมัสการเจ้าค่ะเจริญพรคุณเอกอนงกราบนมัสการหลวงพี่ค่ะเจริญพรป๋อมแปมกราบนมัสการค่ะหลวงพี่เจริญพรเดี๋ยววันพุธหลวงพี่รับนิมนต์โยมเจี๊ยบกราบนมัสการค่ะหลวงพี่เจริญพรคุณโยมเพนกราบนมัสการหลวงพี่เลียวค่ะเจริญพรโยมลิลลี่กราบนมัสการหลวงพี่เจริญพรน้องกราบนมัสการหลวงพี่เจ้าค่ะเจริญพรคุณโยมสาลินีกราบนมัสการพระอาจารย์เจริญพรคุณโยมสวนิชเจริญพรคุณพรกมลกราบนมัสการหลวงพี่เจ้าค่ะเจริญพรแสดงว่าหมดแรงเที่ยวกันแล้วใช่ไหม มาชมหลวงพี่นี่หมดแรงเที่ยว ปูเป้กราบนมัสการขอโมทนาสาธุเจริญพรคุณโยมชัชมนวันกราบนมัสการหลวงพี่ค่ะเจริญพรโยมคุณโยมแพมนมัสการหลวงพี่เลียวสวัสดีชาวเดอะเฮียนค่ะเจริญพรหลวงพี่ยังไม่ได้รับแผ่นทองแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพอได้แล้วหลวงพี่ตรวจแล้วหลวงพี่สั่งแผ่นทองคุณโยมปริญญาโมทนาสาธุค่ะเจริญพรคุณโยมจัญญาน้องกราบนมัสการหลวงพี่ค่ะเจริญพรโยมพี่สุกราบนมัสการเจ้าค่ะเจริญพรคุณโยมเมธสิทธิ์กราบนมัสการครับหลวงพี่เลียวเจริญพรคุณพานุวัฒน์นมัสการครับหลวงพี่เจริญพรคุณโยมพี่นพวรรณกราบนมัสการเจ้าค่ะเจริญพรคุณโยมสุกัญญากราบนมัสการค่ะเจริญพรคุณออนอุมากราบนมัสการหลวงพี่ค่ะเจริญพรแล้วก็มาคุณโยมปิยพรกราบนมัสการหลวงพี่เจริญพรโยมพี่อุทิศน้องกราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะเจริญพรคุณชยากราบนมัสการหลวงพี่เจริญพรคุณโยมวรานิชกราบนมัสการหลวงพี่ค่ะเจริญพรแล้วก็มาถึงคุณบังออนกราบนมัสการหลวงพี่เจริญพรอันนี้คุณพิรยุทธโมทนาสาธุเจริญพร มาถึงตรงนี้คุณลิชชี่กราบนมัสการหลวงพี่ค่ะสาธุเจริญพรคุณวิดากราบนมัสการค่ะเจริญพรสาธุนมัสการค่ะโยมมิ้นกราบนมัสการคุณใกล้ร่วมกราบนมัสการเจ้าค่ะคุณบูนกราบนมัสการครับเจริญพรโยมน้องฉัตรสุดาจากจันทบุรีเจริญพรคุณโยมพี่ปนัดดากราบนมัสการเจ้าค่ะโมทนาสาธุก็ถือว่าเรามาพร้อมกันนะตรงนี้เนาะเดี๋ยวหลวงพี่จะเป็นผู้ที่นำขึ้นพร้อมกันหรือยังต้องถามก่อนท่านใดที่อยู่ในห้องแพนด้าก็เอาหลวงพี่เข้าไปตรงนั้นเลยก็ได้แชร์เข้าไปเนาะเพราะว่าเป็นห้องที่พระอาจารย์ภัสกรนั้นท่านเรียกว่าเมตตากับศิษย์ของท่านหลวงพี่ทำหน้าที่แทนท่านในวันนี้พร้อมเนาะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวหลวงพี่ขอ ทุกท่านบูชาพระรัตนตรัยก่อน สาธุอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภวันตังอภิวาเทมิกราบ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามาสามิกราบสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบเอาละต่อไปนี้เราจะเข้าสู่การสมทานกรรมฐานเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดที่ยังไม่พร้อมหลวงพี่ให้เคลียร์ภายใน1 นาทีส่วนท่านใดที่พร้อมแล้วให้คุณโยมเตรียมตัวในการสมทานกรรมฐานเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปอะไรก็ตามหลังจากที่เราสมทานแล้วมันอยู่ในความกวนของจิตใจนั้นให้วางลงอะไรก็ตามที่ต้องเป็นแผนการต่อไปที่จะต้องคิดต่อไปให้วางลงให้อยู่กับความเป็นกรรมฐานและความว่างที่เราเกิดขึ้นถ้าพร้อมแล้ว หลวงพี่จะตั้งนะโมนะท่านใดที่กล่าวตามไม่ทันให้กำหนดจิตตามนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าตามเนาะ อิมาหังภควาอัตตภาวังตุมหากังเยเนวะยันตินิพพานังแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเหล่าพระสาวกทั้งหลายก็ล้วนได้ดำเนินเส้นทางนี้ไปสู่พระนิพพานอิมายะธรรมานุธรรมะปฏิปัตติยารัตนัตยังปูเชมิข้าพเจ้าขอบูหลับตาลงค่อยๆหลับตาลงคุณโยมทิ้งทุกอย่างเอาไว้อย่าแบกความคิดใครที่ถนัดพุทโธหายใจพุทเข้าลึกๆหายใจออกโธสูดหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าแล้วก็หายใจออกแต่หากใครถนัดแบบไหนให้ทำแบบนั้นหรือถ้าใครไม่ถนัดอะไรเลยให้ท่องเขาไว้ตัวเดียวว่าว่าง
ท่องเอาไว้ว่างแล้วสูดหายใจลงไปว่างแล้วก็หายใจออกณตรงนี้ ให้เรานั้นตามลมหายใจเข้าไปสุดเมื่อไหร่ค่อยปล่อยออกมาจิตตัวใดที่โลดแล่นออกไปนั้นปล่อยมันแล้วก็ตามกลับมาเรามีจุดมาร์กเมื่อลมหายใจเข้าสู่ท้องน้อยเป็นจุดมาร์กที่จุดสิ้นสุดของการวางจิตเอาไว้ตรงนั้นดังนั้นเมื่อจิตมันมีหน้าที่ของมันที่จะไปอยู่ณตรงท้องน้อยคุณโยมก็อย่าได้กลัวว่าจิตนั้นมันจะออกไปไหนแม้มีเสียงพลุอยู่รอบด้านแม้มีเสียงเพลงอยู่รอบด้านจิตนั้นแม้ความว่างที่เกิดขึ้นกับอาการแพร่ช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นอานิสงส์แห่งสมาธิตรงนี้ถือว่ามีมากหลายตรงนี้เราไม่ได้มีความคิดที่เป็นอกุศลเราไม่ได้มีการกระทำที่เป็นอกุศลเพราะฉะนั้นความเป็นกุศลจึงเกิดขึ้นในสมาธิวิปัสสนากรรมฐานทุกสิ่งอันนั้นที่เกิดขึ้นเกิดจากกรรมฐานอะไรก็แล้วแต่อย่าได้รีบร้อนคุณโยมเวลาเราจะถอนกรรมฐานนั้นให้สูดหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ออกเข้าแล้วก็ออกเพื่อเป็นการเรียกจิตที่มันอยู่ข้างในบางคนอยู่ข้างนอกเรียกให้มันกลับมาเพื่อเตรียมพร้อมในการที่จะตื่นจากกรรมฐานด้วยตรงนี้นี่เองหลายๆท่านอาจจะพบกับสภาวะในการเข้ากรรมฐานบางคนเก่งเรียกว่าเจนจัดในการเข้ากรรมฐานมีความรู้สึกว่าตัวเรานั้นเบาตัวเราขนลุกตัวเรามีความเย็นที่กลางกระหม่อมมีการกระตุกเกิดขึ้นมีการหมุนเวียนของตัวนั้นเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาให้รับรู้ไว้ว่านั่นคือ1 ใน 5ของอาการที่เกิดจากปิติการเกิดปิตินั้นเป็นการแสดงให้เห็นถึงอาการของความนิ่งของตัวจิตแต่ปิตินั้นเปรียบเสมือนตัวช็อปให้เราไปช้อปปิ้งการที่เราแวะและก็ชมในความรู้สึกที่เราเป็นอยู่เหมือนกับการแวะช้อปปิ้งกลางทางพระพุทธเจ้านั้นท่านได้ตรัสเอาไว้ตรงนี้ว่าให้เราจงก้าวข้ามผ่านณจุดตรงนั้นไปเพียงแค่ให้เรารับรู้สัมผัสว่าอาการที่เกิดขึ้นมันก็คืออาการหนึ่งที่เกิดและมาลองเราเมื่อเราผ่านไปได้แล้วตัวจิตนั้นจะเข้าสู่สภาวะของสุญญตาอีกครั้งหนึ่งเอาละคุณโยม ตอนนี้หลวงพี่ก็จะให้ทุกท่านนั้นได้ถอนจากสมาธิ เตรียมตัวถอนสมาธิเนาะหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ถอนหายใจออก
หายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าแล้วก็หายใจออกคราวนี้ค่อยๆใช้นิ้วสะกิดตัวเองเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการเรียกตัวจิตกลับมาค่อยๆลืมตานะคุณโยมค่อยๆลืมตาค่อยๆเบิกเปลือกตาขึ้นนิดทีละนิดทีละนิดทีละนิดเพราะเราไม่รู้หรอกว่าอะไรที่อยู่เบื้องหน้าอย่าเบิกตาโพลงทันทีบางทีเราไม่รู้หรอกใครสักคนหนึ่งเอาหุ่นไปวางไว้เราตกใจขึ้นมาฟุบคุณโยมจะใจหายวาบทันทีณตรงนี้ดูเหมือนมันจะไม่เป็นอะไรใช่ไหมจริงๆแล้วไม่ใช่คุณโยมการที่จิตของเราเนี่ยอยู่ในความนิ่งอยู่ในสุญญตามันมีความเสถียรเกิดขึ้นแต่พอมีอะไรก็ตามที่มากระทบกระเทือนมันเหมือนดีดสายพิณอะปังมันจะสั่นไอ้ช่วงที่มันสั่นเนี่ยข้างในมันแกว่งคนบางคนถึงกับกรรมฐานแตกเขาเรียกว่าบ้าสามารถคุยกับตัวเองได้หลวงพี่ว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปทุกๆเรื่องราวย่อมมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเสมอเนาะเสร็จแล้วพร้อมกันเรามา แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์หลังจากที่เราได้เข้ากรรมฐานกันแล้วพร้อมแล้วเนาะถ้าพร้อมแล้ว เตรียมตัวว่าตามหลวงพี่เนาะสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยอัพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาโหนตุจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานางปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดอิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมยาตินังโหตุสุขิโหนตุครุปัชชยายาจาริยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปชาและอาจารย์ของข้าพเจ้าอิทังสัพพะเทวตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุขอิทังสัพพะเปตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายขอให้เปรตทั้งหลายมีความสุข
อิทังสัพพะเวรีนังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุขอิทังสัพพะสัตตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตามันหยุดไม่ได้เพราะเวลาหลวงพี่ทำแล้วมันยาวเลยเนาะอันนี้ก็เลยต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าหลวงพี่เริ่มแล้วหลวงพี่หยุดไม่ได้จริงๆนะเหมือนกับพระท่านเข้าปาติโมกข์ต้องปิดประตูในกรณีที่สวดปาติโมกข์ก็คือสวดชำระศีลของพระเนี่ย227ข้อถ้ามีพระรูปหนึ่งรูปใดเผลอเข้ามาในวงในขณะที่ท่านกำลังกล่าวถึงศีล200ข้อ200แล้วนะมันนานมากเลยนะเวลาท่านลงปาติโมกข์เข้าปาติโมกข์เนี่ยต้องเริ่มใหม่นับหนึ่งใหม่เพราะถือว่าไม่พร้อมกันดังนั้นพระสงฆ์เขาจึงปิดประตูไม่ให้สงฆ์อื่นได้เข้าไปทำแทรกเข้าไปไม่งั้นต้องเริ่มใหม่เพราะนั้นกรณีตรงเนี้ย ถ้าหลวงพี่หยุดต้องเริ่มใหม่แล้วมันเสียกำลังก็เลยต้อง ชี้แจงให้หลายๆท่านนั้นได้รับทราบกันอีกอันหนึ่งที่เป็นกึ่งฆ่าศึกหลวงพี่ต้องบอกว่าเป็นฆ่าศึกเพราะอะไรคุณโยมหลีกเลี่ยงจากลูกเด็กเล็กแดงที่สามารถร้องไห้ได้ตลอดเวลาเพราะกรณีที่คุณโยมนั้นเข้ากรรมฐานหรืออธิษฐานอยู่ถ้าเด็กร้องมันปี๊ดขึ้นหลวงพี่จะบอกทุกท่านเลยถ้าจะต้องนั่งสมาธินกหวีดอย่าอยู่ใกล้ๆห้ามอยู่ใกล้จราจรหรือคนที่เขากลุ่มนกหวีดแล้วเป่าพี่มันแทงเข้าไปในจิตกรรมฐานจะแตก2เด็กที่เราไม่สามารถควบคุมได้ด้วยสภาวะอารมณ์ของเด็กมันกรีดเข้าไประวังกรรมฐานจะแตกอันนี้ให้ระมัดระวังนิดนึงเนาะพร้อมแล้วนะต่อไปเป็นการเคลียร์เจ้ากรรมนายเวรอะไรก็ตามที่เป็นอุปสรรคขัดขวางคุณโยมอย่าได้เว้นไว้คนนี้เคยทำฉันเจ็บแสบฉันเว้นไว้ใครที่เว้นเขาไว้แล้วคุณโยมคิดว่าเขาจะเว้นคุณโยมเหรอเขาก็ไม่เว้นดังนั้นเราเว้นก่อนเราได้เปรียบมันไม่เว้นช่างมันเพราะตัวเนี้ยมันจะไปเชื่อมแล้วก็ไปเจาะเข้าไปในตัวจิตของเขาความอาฆาตพยาบาทมันจะทำให้ตัวกรรมนั้นของเขาสะสม หลายๆท่านเนี่ยบอกว่าถ้ากรณีที่เราจะต้องตายอยากตายแบบไหน
หลับตายสบายๆหรือต้องโดนฆ่าตายไม่มีใครชอบอยู่แล้วการโดนฆ่าตายถูกไหมเพราะนั้นการที่เราจะต้องตายทุกคนต้องตายแต่ตายแบบไหนล่ะถ้าเรามีจิตอันเป็นกุศลเต็มที่ก็คือนั่งภาวนาแล้วค่อยๆหลุดออกไปความตายเหมือนการหลับมันคือการหลับเลยคุณโยมความตายเพราะหลวงพี่จำสภาวะนะตรงนั้นแล้วหลวงพี่ก็จะบอกเปล่าถูกไหมเพราะนั้นจิตเท่านั้นที่มันหลุดออกไปแล้วเงินทองที่คุณโยมสะสมล่ะทำไมไม่เอาไปมันเอาไปไม่ได้ไงเพราะจิตคือพลังงานคือ1 หน่วยพลังงานของเรารวยไปมากไปแค่นั้นแต่ถ้าเราอยู่พอมีพอกินพอมีความสุขของเราตรงนั้นคือสิ่งที่เราสามารถปรารถนาได้เพราะฉะนั้นเราอยู่กันแบบพอเพียงอยู่อย่างมีความสุขหลวงพี่เห็นเนี่ยทั่วๆไปซื้อบ้านใหญ่โตพอตัวตายไปปุ๊บเนี่ยลูกหลานลำบากเอาไงวะใครจะอยู่ต่อหรือจะขายใครดีวะเป็นปัญหาเขามันใหญ่เกินไปไงซื้อบ้านหลัง30 ล้านเนี่ยอยู่กันกี่คนถูกไหมค่าไฟต่อเดือนนี่ทุกของคนที่มีอาชีพไม่เท่ากันทุกอย่างเป็นทุกหมดนี่คือโลกธรรมเพราะฉะนั้นเราอยู่กันแบบพอเพียงและมีความสุขพอแล้วนะพร้อมแล้วนะต่อไปนี้เป็นการ เป็นบทอโหสิกรรมของครูบาอาจารย์ของหลวงพี่เพราะนั้นการกล่าวถ้อยคำต่อไปนี้เป็นการบูชาบูรพาจารย์ทั้งที่ยังมีธาตุขันธ์อยู่และก็ละธาตุขันธ์ไปแล้วดังนั้นก็ขอให้ทุกท่านนั้นได้น้อมโมทนาตามท่านใดที่กล่าวตามได้ตามจังหวะที่หลวงพี่บอกว่าตามก็ให้กล่าวตามท่านใดที่คิดว่าไม่สามารถจะว่าตามได้ใช้น้อมจิตโมทนาตามดังนั้นเราสามารถทำได้ทั้งหมดแม้กระทั่งผู้ป่วยติดเตียงก็น้อมจิตโมทนาได้เอาล่ะเดี๋ยวหลวงพี่ก็จะให้คิวเป็นคิวไปนะพร้อม ขอบรมพุทธานุญาตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์พระอาจารย์นพพรอาทิตย์จวังโสพระอาจารย์สมบัติภูริปัญโยท่านอาจารย์แม่ชีเพียงเดือนธนสารพิพิธพระอาจารย์ภาสกรภูริวัฒโนและพระอาจารย์เกียรตินรงค์กิติวัฒโนผู้เริ่มต้นในการขอประกาศอโหสิกรรมอันเป็นเมตตาและมหากุศลในครั้งนี้ขอจงประทานอนุญาตด้วยเถิดอันนี้ไม่ต้องนะเดี๋ยวหลวงพี่บูชาเอง อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะว่าตามหลวงพี่อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะต่อไปหลวงพี่จะชุมนุมเทวดาก็ขอให้ทุกคนนั้นได้กำหนดจิตกำหนดใจตามใครก็ตามที่เคยเป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเราเป็นหลานเหลนของเราเป็นผู้ที่มีพระคุณของเราเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราบัดนี้เราทุกท่านที่อยู่ณที่นี้และฟังอยู่ณที่นี้เรามีจิตอันเป็นมหากุศลที่จะร่วมกันประกาศให้อโหสิกรรมเพื่อเป็นธรรมทายทานหลวงพี่และเหล่าทวยเทพเทวดาจึงขอเชิญท่านทั้งหลายเหล่านั้นมาร่วมเป็นสักขีพยานมาร่วมโมทนาและหากท่านที่มีอันจิตเป็นมหากุศลในการร่วมให้อโหสิกรรมก็ขอให้ร่วมกันไปพร้อมๆกับเราก็ขอเชิญด้วยต่อไปนี้จะเป็นการชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอาตระจักขันตุเทวตาสัทธัมมังโมนิราชาสาสุนันตุสักขโมคดังสักเขกาเมจารุเปคิเรสิขารตเตจันตาริเควิมาเนทีเปราเทจักขาเมตารุวนาคาเนเคหาวัตุมหิเคเตอุมมาจายันตุเทวาชรทลเวสเมยาคาขันธพนาคาเตทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทาวเมสุนันตุอันตาว่าตามหลวงพี่เนาะโมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาธุกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์โมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาธุกับพระธรรมเจ้าทุกๆพระองค์โมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาธุกับพระอริยสังฆเจ้าทุกๆพระองค์โมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาธุกับพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์หลายได้ทำพิธีขออโหสิกรรมในกรรมทั้งหลายทั้งปวงที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เคยประมาทล่วงเกินแก่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระอริยสังฆเจ้าท่านผู้ทรงคุณพระคุณความดีและบารมีธรรมทั้งหลายด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีหรือแม้ด้วยใจก็ดี
นับแต่อดีต16อสงไขยแสนกันจนถึงปัจจุบันชาติเพื่อความหมดเวรสิ้นกรรมเพื่อมรรคผลนิพพานและความวิมุตติหลุดพ้นได้โดยง่ายในฉับพลันนี้ด้วยเถิดว่านะโมพร้อมกัน3จบนะโมตัสสะภะคะวะโตนับแต่ตอนไหนก็แล้วแต่ณวันนี้เราจะมาขออโหสิกับท่านขอขมากับท่าน1ใน11ข้อณบัดนี้กล่าวพร้อมๆขออภัยหลวงพี่จะนำแล้วก็กล่าวตามท่านใดที่ไม่สามารถว่าตามได้ให้กำหนดจิตตาม สัมมาสัมพุทธรัตนตเยปมาเทนะทวารัตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัตตุโนพันเตสังโฆอริยสังโฆปมาเทนะศีลปรมัตถบารมีเนกขัมมะบารมีเนกขัมมะอุปบารมีเนกขัมมะปรมัตถบารมีปัญญาบารมีปัญญาอุปบารมีปัญญาปรมัตถบารมีวิริยะบารมีวิริยะอุปบารมีวิริยะปรมัตถบารมีขันติบารมีขันติอุปบารมีขันติปรมัตถบารมีสัจจะบารมีสัจจะอุปบารมีสัจจะปรมัตถบารมี อธิษฐานบารมีอธิษฐานอุปบารมีอธิษฐานปรมัตถบารมีเมตตาบารมีเมตตาอุปบารมีเมตตาปรมัตถบารมีอุเบกขาบารมี อุเบกขาอุปบารมีอุเบกขาปรมัตถบารมีญาณสัมปันโนปมาเทนะทวารัตเยนะกตังสัพพังอปราทัง
ขมตุโนพันเตญาณวิมุตติบารมีญาณวิมุตติอุปบารมีญาณวิมุตติปรมัตถบารมี ญาณสัมปันโนปมาเทนะทวารตเยนะกตังอยู่ช่วยเปิดทางด้วยขอท่านเท้าพญายมราชท่านเท้าจตุโลกบาลขอเมตตามาดูแลความเรียบร้อยขออย่าให้ใครมากลั่นแกล้งขัดขวางเมื่อมาถึงแล้วที่เป็นสัตว์ขอให้เป็นคนที่เป็นสัตว์ขอให้เป็นคนที่เป็นสัตว์ขอให้เป็นคนที่เป็นคนแล้วขอให้เป็นคนโดยสมบูรณ์บริบูรณ์ที่เป็นคนแล้วขอให้เป็นคนโดยสมบูรณ์บริบูรณ์ที่เป็นคนแล้วขอให้เป็นคนโดยสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยแขนขาตาหูจมูกปากลิ้นกายใจอวัยวะอาการ32ครบถ้วนด้วยแขนขาตาหูจมูกปากลิ้นกายใจอวัยวะอาการ32ครบถ้วนด้วยแขนขาตาหูจมูกปากลิ้นกายใจอวัยวะอาการ32ครบถ้วนภาษาไทยขอให้ฟังภาษาไทยรู้เรื่องขอให้ฟังภาษาไทยรู้เรื่องขอให้ฟังภาษาไทยรู้เรื่องขอให้สมทานศีล 5ได้ขอให้สมทานศีล 5ได้ขอให้สมทานศีล 5ได้บัดนี้ท่านทั้งหลายไม่ได้ทำกรรมชั่วอยู่จึงสมทานศีล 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 5ได้ตอนนี้ก็ขอให้ทุกท่านนั้นได้น้อมจิตน้อมใจสมทานศีล 5ว่าตามหลวงพี่และขอให้ทุกท่านนั้นน้อมจิตน้อมใจเพื่อให้เหล่าสรรพสัตว์สรรพวิญญาณไปพร้อมๆกับพวกเราขอพวกเราว่าไปพร้อมๆกันแล้วก็น้อมจิตไปพร้อมๆกัน
สัจจะวาจาตอนนี้ขอให้ทุกท่านนั้นได้แสดงความนอบน้อมต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยการว่านะโมพร้อมๆกันหรือกำหนดจิตตามหลวงพี่นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอาละต่อไปก็ขอให้ทุกท่านว่าตามหรือกำหนดจิตตามข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขออาราธนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระขอประกาศให้อโหสิกรรมแก่ตัวข้าพเจ้าเองตลอดจนถึงพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาบุตรธิดาภรรยาสามีลูกหลานเหลนทั้งหลายญาติมิตรสหายทั้งหลายหมู่คณะผู้ร่วมงานทั้งหลายหรือแม้ในบุคคลและสิ่งที่ข้าพเจ้ารักหวงแหนไม่ว่าชาตินี้ภพนี้หรือในภพชาติใดๆก็ตามในทุกกับทุกกันทุกอาสงไขยเจตนาหรือไม่เจตนาต่อหน้ารับหลังรู้ไม่รู้อันเป็นเหตุให้ข้าพเจ้าทั้งหลายทุกกายก็ดีทุกใจก็ดีข้าพเจ้าขออโหสิกรรมและให้อโหสิกรรมแก่ท่านทั้งหลายทั้งปวงจนหมดสิ้นตั้งแต่บัดนี้ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานการอาฆาตพยาบาทสาปแช่งจองเวรจองกรรมใดๆที่ข้าพเจ้าได้เคยประกาศไว้หรือผูกใจเก็บไว้ในชาตินี้ภพนี้หรือในภพชาติใดๆก็ตามข้าพเจ้าอโหสิกรรมยก
เลิกให้เป็นโมฆะทั้งสิ้นเพื่อให้หมดเวรสิ้นกรรมต่อกันและกันนับแต่บัดนี้ตราบจนถึงพระนิพพานขอให้เราท่านทั้งหลายที่อยู่พร้อมหน้ากันในที่นี้ตลอดจนถึงพ่อซื้อแม่ซื้อพ่อเกิดแม่เกิดพรหมเทพเทวดาที่ปกปักรักษาข้าพเจ้าทั้งหลายจงทราบว่าบัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ให้อโหสิกรรมแก่กันและกันแล้วและจะไม่เอาการกระทำทั้งหลายในอดีตมาเป็นเหตุทำร้ายทำลายหรือเบียดเบียนซึ่งกันและกันอีกต่อไปข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายท่านท้าวจตุโลกบาลพระสยามเทวาธิราชและคณะทุกพระองค์ที่โปรดเมตตากรุณาเสด็จมาเป็นสักขีพยานในการให้อโหสิกรรมของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายโมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาธุด้วยอานิสงส์แห่งการให้อโหสิกรรมนาสาธุขอให้กรรมทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นอโหสิขอให้กรรมทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นอโหสิขอให้กรรมทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นอโหสิขอให้วิบากกรรมชั่วและโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงจงยุติการส่งผลขอให้วิบากกรรมชั่วและโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงจงยุติการส่งผลขอให้วิบากกรรมชั่วและโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงจงยุติการส่งผลขอให้วิบากกรรมดีทั้งหลายทั้งปวงจงส่งผลสำเร็จขอให้วิบากกรรมดีทั้งหลายทั้งปวงจงส่งผลสำเร็จขอให้วิบากกรรมดีทั้งหลายทั้งปวงจงส่งผลสำเร็จโมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาธุและอีกประเภทหนึ่งก็คือผู้ที่ไม่เคยให้อโหสิกับเรามาก่อนถ้าวันนี้เราไม่ให้อโหสิกับเขาเขาไม่ให้อโหสิกับเราท่านเชื่อไหมว่าภพชาติมันเชื่อมต่อกันเมื่อมีวันนี้ต้องมีพรุ่งนี้แล้วเมื่อวานมีล่ะมีไหมเมื่อวานก็มีดังนั้นถ้าเราหลุดกลับไปตอนที่อยู่ในท้องแม่เมื่อวานคือวันไหนมันคือภพชาติที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องดังนั้นนะตรงนี้ไม่แน่ชาติหน้า
เราอาจจะไปเป็นเมียเขาหรือเราอาจจะไปเป็นลูกเขาแล้วคราวนี้เมื่อเกิดมามึงเคยทำนี่ต้องเล่นงานมันด้วยสภาวะอารมณ์ที่ไม่เคยให้อโหสิกันมันจึงขี่กันอย่างนี้ไม่ใช่โอ๊ยกูไม่ให้อโหสิต้องเข็นฆ่ากันไปแน่นอนคนเราเมื่อไม่มีบุญสัมพันธ์กันนะคุณโยมมันไม่อยู่ด้วยกันหรือไม่รู้จักกันความบังเอิญไม่มีบนโลกใบนี้มันเป็นการเชื่อมโยงของบุญคุณโยมจะเกลียดเขามากน้อยแค่ไหนมันเป็นบุญที่เชื่อมต่อกันดังนั้นจึงตัดซะคือการให้โอโหสิเดี๋ยวอีกสักครู่หลวงพี่จะให้พรขออนุญาตอัญเชิญเทวดากลับก่อนหลวงพี่ขออโหสิทุกท่านด้วยแล้วก็ที่เรียกว่าทั้งทวยเทพเทวดาและบุคคลที่ล่วงลับไปแล้วเขาก็สามารถรับอานิสงส์ตรงนี้ได้หลวงปู่ดูท่านบอกวันนี้ถ้าทำบุญเขาเรียกวันทวีคูณเนาะหลวงพี่ก็เลยเชิญชวนว่าณตอนนี้ก็ให้ระลึกถึงบุคคลอันเป็นที่รักแล้วโมทนากันให้เวลา1 นาทีในการนึกคุณโยมไม่ต้องนั่งชื่อจริงนะหลวงพ่อฤาษีท่านบอกว่าจิตคนเราเมื่อผ่านอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นประสบการณ์รักใครมาก่อนเป็นประสบการณ์มันจะบันทึกเอาไว้คุณโยมแค่นั้นนึกถึงหน้าตึกหรือชื่อเล่นมันไปของมันเองแต่สิ่งหนึ่งที่หลวงพี่อยากจะให้ทุกคนนั้นได้แผ่เมตตาให้ก็คือสัมภเวสีและพวกที่เป็นเขาเรียกว่าพวกอะไรพวกเปรตพวกอสุรกายทั้งหลายที่เขารออยู่คุณโยมอย่าให้เฉพาะญาติเขาก็รอเช่นกันเมื่อได้ตรงนั้นแล้วคุณโยมก็น้อมนำและโมทนาบอกว่าเมื่อได้ไปแล้วก็ช่วยเกื้อหนุนชีวิตฉันด้วยจบเราแลกกันด้วยบุญเนาะเห็นไหมเอาโมทนาซะหลวงพี่ก็เช่นกันคนเป็นก็น้อมโมทนาได้เพราะบุญกุศลตัวนี้หลวงพี่ก็มอบให้กับบุคคลที่อันเป็นที่รักของหลวงพี่ทุกท่านรวมถึงคุณแม่หลวงพี่พี่สาวหลวงพี่นะก็ทั้งหมดทั้งมวลเนาะเอาสาธุ
นานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมาขันธานุภาเวนะปิตกะตยานุภาเวนะชินสาวกะนุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวะสัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุ เอวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสเทภวันตุเตภวตุสัพพมังครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสเทภวันตุเตภวตุสัพพมังครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสเทภวันตุเตสาธุเรียบร้อยเนาะทุกๆโอ้โหนะเปิดเรื่อยเปื่อยคือถ้าเปิดเรื่อยเปื่อยเนี่ยถามว่าทำได้ไหมมันทำได้นะก็ทั่วๆไปเปิดบัญชีค้างเอาไว้แต่ ท่าน มันเกิด กำลัง ความโล ฟัง ภ สถานีวิทยุกระจายเสียง FM พระหลายๆรูปเยอะสาธุ 104.5 เมกะเฮิรตซ์ ต่อมาในเรื่องความโกรธหลวงพี่เคยโกรธไหมโกรธ
เราไปซื้อหัวน้ำหอมเมื่อก่อนผมที่จะชอบซื้อหัวน้ำหอมผมที่ไม่ชอบซื้อน้ำหอมขวดใหญ่ที่เบื่อโอ้คอนเสิร์ตเฮ้ยเจ๋งว่ะอันนี้เอาซะหน่อยดูคอนเสิร์ตทั้งที่เราก็ทำคอนเสิร์ตเมื่อก่อนนะอะไรพวกเนี้ยมันมีหมดความอยากเนี่ยคือความหลงนั่นแหละอยากได้อยากมีอยากเป็นนี่คือความหลงมายาไปเรื่อยแต่พอมาบวชเสร็จปุ๊บมันเห็นอะไรเยอะโยมมันเพ่งจริงไหมอุบาสกคนสวยเข้ามาปุ๊บภาพที่หลวงพี่เห็นสวยนะคุณโยมเขาสวยแต่พอเพ่งเลยท่านมองขาดหลวงพี่จึงเข้าใจเลยว่าทำไมหลวงปู่หลวงตาที่ท่านปฏิบัติมากๆเนี่ยท่านจึงบอกว่าเนี่ยคืออสุภะมันเริ่มจะค่อยๆตอนนี้มันยังสวยแล้วมันเริ่มเหี่ยวย่นแล้วก็จากนั้นหย่อนยานแล้วจากนั้นก็คือหุ้มกระดูกแล้วจากนั้นกลายเป็นกระดูกมันเป็นภาพที่ปรากฏเห็นชัดเลยมันพิจารณาภายใน5 วินาทีคุณโยมภาพนั้นกึกเป็นภาพแบบตัดต่อเนื่องมาเลยมันเป็นเรื่องจริงซึ่งตอนที่โยมประเคนข้าวหอมความหอมความสวยของเขามาปรากฏแต่ด้วยความเป็นอสุภกรรมฐานที่เพิ่งปฏิบัติอยู่เรื่อยๆเนี่ยมันกลับว่าเป็นแค่สิ่งหนึ่งบุคคลท่านหนึ่งซึ่งนำสิ่งนั้นมาถวายจบในเรื่องของอกุศลมูลทั้ง3อย่างหลวงพี่ก็อยากจะฝากไว้เป็นข้อคิดนะว่าเวลาเราทำอะไรก็ตามเนี่ยเราจงพิจารณาให้จบอย่างถี่ถ้วนแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคุณโยมก็จะรู้แล้วก็ปรงใจไม่ให้ไปยึดติดกับสิ่งเหล่านั้นเนาะจะเริ่มต้นพูดในขณะที่กำลังโกรธคำพูดจะเป็นคำพูดชั่วคมแข้งขามือเท้าไว้อย่าให้ทำงานถ้าทำงานจะคิดจะทำอะไรก็ดีพูดดีทำดีผลเสียหายจะไม่มีเลยดูก่อนอุบาสกอารมณ์ชนิดอื่นๆเช่นความโลภความริษยาก็อาจจะระงับได้ไม่ยากระงับด้วยวิธีใดพระคุณเจ้าระงับได้โดยวิธีเดียวกับความโกรธนั่นแหละคนส่วนมากขาดสติยับยั้งใจเมื่อความโกรธเกิดขึ้นมาก็ปล่อยให้มันลุกลามต่อไปตามสบายตั้งแต่ใจจนถึงกายใจที่ถูกความโกรธครอบงำจะเดือดเกิดกล้าวของตนบางครั้งก็ทำลายสิ่งของอันมีค่าที่เคยหวงแหนเมื่อความโกรธสงบลงเหตุผลกลับคืนมาแล้วนั่นแหละเขาจะเสียอกเสียใจอย่างใหญ่หลวงถึงเสียใจก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะสายซะแล้วนี่คือโทษของการขาดสติยับยั้งใจซึ่งจะก่อทุกโทษให้แก่กันไม่น้อยกว่าความโกรธเลยดูก่อนอุบาสกเมื่อท่านทราบเช่นนี้แล้วจงหมั่นตรวจตราดูจิตใจเสมอมีสติยับยั้งใจในเมื่อมีอารมณ์ต่างๆแทรกเข้าพยายามรักษาจิตใจให้อยู่ในสภาพอันผ่องใสแล้วท่านจะสบายใจตลอดกาลเวลานี้ข้าพเจ้ามีจิตใจผ่องใสหายโศกเศร้าแล้วพระคุณเจ้าดีแล้วเอาละพาอาตมาไปที่บ้านท่านเถอะบ้านข้าพเจ้าถูกเพลิงเผาผลาญหมดแล้วนั่นแหละอาตมาต้องการไปเห็นถ้าฉะนั้นเชิญพระคุณเจ้า
ในบ้านนั่งร้องไห้มองดูกองเท่าฐานอยู่ใต้ร่มไม้ชาวบ้านมาดูเหตุ ทำจริงๆในบ้านไม่ต้องวิตกนะพวกข้าพเจ้ายินดีจะช่วยเหลือเลยโอ้ขอบใจในความหวังดีของพวกท่านแต่ไม่เป็นไรหรอกนะไม่ต้องหรอกและเราเองก็ไม่เสียอกเสียใจอะไรมากนักหรอกในบ้านไม่เสียใจเหรอไม่เสียใจเลยมันเป็นของธรรมดาบ้านนี้ไม่ใช่ของเราผ้าผ่อนเงินทองทรัพย์สมบัติทุกชิ้นที่ถูกเผาไหม้ไปกับบ้านนี้ก็ไม่ใช่ของเราเรายืมโลกเขาไว้ใช้ชั่วคราวในระหว่างที่เรามาพักอาศัยอยู่ในโลกนี้เท่านั้นเจ้าของเดิมก็คือแผ่นดินเขาต้องการของเขาคืนเขาจึงใช้ไฟมาถูกเราก็คืนให้เขาไปแล้วจะไปเสียอกเสียใจทำไมชีวิตยังอยู่ก็หาเอาใหม่เท่านั้นเองข้าแต่ในบ้านท่านพูดน่าฟังจับใจไม่ใช่คำพูดของเราหรอกเป็นคำพูดของพระผู้เป็นเจ้าของเราทั้งหลายองค์นี้ไม่ใช่คำพูดของอาตมาแต่เป็นคำพูดของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เขาเป็นคู่สนทนาที่น่ากลัวชอบมาหาแทบทุกเวลาบ่ายพร้อมด้วยหลานชายเล็กๆคนหนึ่งและสนทนากันในปัญหาทางธรรมะกระทั่งเย็นถึงได้ลากลับบ้านตอนความถูกต้องมีอยู่แต่คนที่ไม่เข้าใจความจริงจึงเถียงกันแต่นี่ไม่เถียงกุมภะไม่ส่งเสริมกุมภะเพราะการเถียงและคัดค้านเกิดจากการถือทิฏฐิมานะและก็ไม่ส่งเสริมเพราะการส่งเสริมเกิดจากความหวาดกลัวเป็นแต่พูดไปตามความเป็นจริงนี่คือหลักในการสนทนาธรรมที่พระพุทธองค์ทรงวางไว้พระคุณเจ้าข้าพเจ้าใครขอถามอะไรสักอย่างหนึ่งเอาสิกุมภกะท่านมีอะไรจะถามการฆ่าจัดเป็นบาปหรือไม่ถามอะไรง่ายๆอย่างนี้ประหลาดจริงๆการฆ่าสัตว์ใครๆก็รู้ว่าเป็นบาปทั้งสิ้นแต่บางทีอาจจะเป็นหลุมพรางก็ได้เพราะกุมภกะเลียมจัดนักคนทั้งหมู่บ้านไม่มีใครกล้าประคารมด้วยว่าไงล่ะพระคุณเจ้ายังไม่ตอบคำถามกับพระเจ้าเลยการฆ่าสัตว์เป็นบาปหรือไม่การฆ่าสัตว์เป็นบาปแน่สมมติว่าเราไม่ได้ฆ่าเองทั้งไม่ได้สั่งให้ใครฆ่าแต่เราทำการบางอย่างซึ่งเป็นการส่งเสริมสนับสนุน
ให้เขาฆ่าโดยทางอ้อมอย่างนี้บาปหรือไม่ บาปเหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นท่านก็ทำบาปทุกวันนะสิ อาตมาทำบาปยังไง ก็ท่านบริโภคเนื้อสัตว์ทุกวัน การบริโภคเนื้อสัตว์เป็นบาปด้วยเหรอ เป็นบาปอย่างไม่มีปัญหาทีเดียว บาปยังไงแต่อาตมาไม่เคยคิดระแวงเลยว่าจะเป็นบาป ท่านก็ยอมรับแล้วไม่ใช่หรือว่าการฆ่าสัตว์เองก็ดีการสั่งให้เขาฆ่าก็ดีการสนับสนุนให้เขาฆ่าโดยวิธีอื่นก็ดีเป็นบาปการบริโภคเนื้อสัตว์นี้เป็นการช่วยส่งเสริมให้เขาฆ่าสัตว์อย่างแน่นอน อาตมายังมองไม่เห็นเลยว่าเป็นการส่งเสริมยังไง ก็ท่านไม่คิดหรอกหรือว่าเพราะการมีกินจึงมีการฆ่าเพราะการกินเนื้อเขาจึงฆ่าถ้าไม่มีคนกินก็ไม่มีคนฆ่าเพราะฉะนั้นการกินจึงเป็นการส่งเสริมการฆ่า ดูก่อนอุบาสกในเรื่องนี้มีคนเกี่ยวข้องอยู่3 คนคือคนฆ่า1คนรับซื้อหาเอาไปกิน1คนรับต่อจากนั้นเอาไปกินอีก1ขอเรียกง่ายๆว่าคนที่1คนที่2และคนที่3ถ้าคนที่3เขารบเร้าคนที่2แล้วคนที่2ก็ไปรบเร้าคนที่1อย่างนี้ทั้ง3คนก็บาปแน่นอนเพราะส่งเสริมกันอย่างเห็นชัดแต่ถ้าคนที่2ไปส่งเสริมคนที่1ฆ่าสัตว์แล้วซื้อหาเอาเนื้อนั้นมากินเป็นส่วนตัวและครอบครัวแต่พอเห็นคนที่3นึกสงสารจึงแบ่งเนื้อนั้นมาให้ทานบ้างคนที่3ก็รับไปบริโภคเลี้ยงชีพอย่างนี้อาตมาเห็นว่าคนที่3ไม่บาปกับคนที่3ในเวลาเช้าอาตมาอุ้มบาตรเดินไปตามละแวกบ้านด้วยความตั้งใจว่าจะรับอาหารจากผู้ใจบุญมาบริโภคพอยังชีพไปวันหนึ่งชาวบ้านนำอาหารชนิดใดมาใส่บาตรก็รับเอาด้วยอาการสำรวมไม่เคยคิดว่าจะขอให้ชาวบ้านนำอาหารชนิดนั้นๆมาใส่บาตรเมื่อได้อาหารพอสมควรแล้วก็กลับออกมาฉันได้สิ่งใดก็ฉันสิ่งนั้นได้อาหารเลวก็ไม่เสียใจตั้งใจบริโภคเพียงเพื่อแก้หิวพระพุทธเจ้าตรัสว่าความหิวเป็นโรคอย่างหนึ่งยาแก้หิวก็คืออาหารเช่นเดียวกับบริโภคยาเมื่อโรคหิวหายแล้วก็หยุดทันทีท่านเข้าใจเปรียบเทียบไม่ใช่อาตมาพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ส่วนเรื่องการฆ่าสัตว์กันที่ไหนเมื่อไหร่อาตมาไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้ยินมาก่อนทั้งไม่คิดว่าเขาจะฆ่าเพื่ออาตมาโดยเฉพาะถ้าอาตมาได้เห็นเขาฆ่าได้ยินเขาฆ่าและรู้ว่าเขาฆ่าเพื่ออาตมาโดยเฉพาะอาตมาจะไม่บริโภคไปเด็ดขาดทำไมถึงไม่บริโภคขืนบริโภคจะต้องผิดพระพุทธบัญญัติแน่นอนในเมื่ออาตมาปฏิบัติเช่นนี้จะถือว่าเป็นบาปได้ยังไงเอาเถอะถึงท่านจะไม่เป็นบาปเพราะไม่ได้สนับสนุนด้วยกายวาจาใจโดยตรงก็ตามท่านก็จะต้องเป็นบาปอยู่ดีนั่นแหละบาปอะไรบาปในการบริโภคของอันไม่บริสุทธิ์ของไม่บริสุทธิ์ยังไงสมมติว่าชายคนหนึ่งไปปล้นฆ่าเจ้าทรัพย์เอาของมาให้ท่านก็รู้อยู่ว่าของนั้นได้มาจากการปล้นไม่บริสุทธิ์แต่ท่านก็ยังขืนรับของไม่บริสุทธิ์นั้นยังนี้จะชื่อว่าท่านปฏิบัติชอบเหรอท่านจะพ้นบาปเหรอถ้ารู้ว่าของนั้นเขาปล้นฆ่าเจ้าทรัพย์นำมาให้แล้วยังขืนรับด้วยใจยินดีไม่พ้นบาปแน่เพราะเท่ากับส่งเสริมโจรกรรมยินดีในบาปกรรมนั้นถ้าอย่างนั้นการที่ท่านบริโภคเนื้อก็บาปเพราะอะไรเพราะเนื้อนั้นเป็นของไม่บริสุทธิ์เป็นของได้มาจากการปล้นฆ่าชีวิตร่างกายของสัตว์อื่น
ไม่มีสัตว์ตัวใดยอมมอบศีรษะและร่างกายของตนให้แก่คนง่ายๆว่าคนจะฆ่ามันได้มันต้องต่อสู้ดิ้นรนจนสุดความสามารถเมื่อทานกำลังของคนไม่ไหวจึงยอมตายด้วยความโกรธแค้นและพยาบาทมาร้ายอย่างแรงกล้าเพราะฉะนั้นเนื้อทุกชิ้นที่ท่านบริโภคจึงชื่อว่าได้มาด้วยการปล้นเป็นของไม่บริสุทธิ์เมื่อท่านกินของไม่บริสุทธิ์เช่นนี้จะว่าไม่เป็นบาปได้อย่างไรเหตุผลของท่านหลักแหลมน่าฟังจนต่อเหตุผลของข้าพเจ้าแล้วล่ะสิท่านจนต่อเหตุผลของข้าพเจ้าแล้วใช่ไหมทำไมอาตมาจะต้องจนต่อถ้อยคำนี้ด้วยล่ะก็ท่านไม่ตอบดูก่อนอุบาสกบาปหรือบุญอยู่ที่ใจเป็นสำคัญถ้าใจไม่ยินดีในบาปแม้จะบังคับให้ทำบาปก็ไม่เป็นบาปหรือบาปน้อยลงแต่ถ้าใจยินดีในบาปแม้จะไม่ทำเองได้ทราบว่าเขาทำบาปกันแล้วยินดีตามเขาก็เป็นบาปจริงอยู่เนื้อที่อาตมาบริโภคเป็นของที่ได้มาจากการปล้นเป็นของโจรอาตมาก็รู้อยู่ว่าเขาปล้นเอามาจากสัตว์แต่อาตมาไม่เคยยินดีในการได้รับเนื้อนั้นไม่เคยยินดีร่าเริงในการบริโภคเนื้อนั้นทั้งไม่เคยพอใจต่อการที่เขาฆ่าเอาเนื้อนั้นมาได้ไม่เคยคิดชอบใจคนฆ่าตรงกันข้ามอาตมากลับรู้สึกสงสารสัตว์ตัวที่เป็นเจ้าเนื้อรู้สึกรันทดใจต่อการกระทำอันทารุณของคนฆ่าแต่ต้องบริโภคด้วยความจำเป็นบริโภคด้วยความสลดใจสังเวชใจดุจมารดาที่บริโภคเนื้อบุตรของตนเองเอาละอาตมาจะเล่านิทานเรื่องหนึ่งให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเหรอท่านฟังแล้วก็จะรู้งั้นท่านเล่ามาเถอะในอดีตการมีสองผัวเมียอุ้มลูกน้อยเดินทางข้ามทะเลทรายหลายวันต่อมาก็ไม่มีทีท่าว่าจะพ้นจากเขตทะเลทรายเสบียงอาหารก็ขาดมือลงหิวเหลือเกินเมียพยายามคัดค้านอย่างแข็งขันเพราะมารดาใจอ่อนสงสารบุตรไม่กล้าทำถึงจะตายก็ยอมแต่ความหิวไม่สามารถทำให้สามีอดทนต่อไปได้อีกคืนวันหนึ่งเมื่อภรรยานอนหลับสนิทแล้วเขาก็ได้ฆ่าบุตรน้อยแล่เนื้อออกย่างไว้เมื่อภรรยาตื่นขึ้นมาเห็นบุตรน้อยหายไปและเห็นเนื้ออย่างมากมายก็ตกใจมองไปรอบๆตัวไม่ปรากฏร่องรอยลูกพบแต่ทะเลทรายอันเวิ้งว้างสุดสายตานางก็ทราบทันทีว่าสามีได้ฆ่าบุตรน้อยซะแล้วนางจึงล้มลงสิ้นสติ
เมื่อฟื้นขึ้นมาก็ร้องไห้รำพันถึงลูกแทบจะสิ้นใจตายตอนแรกๆนางไม่ยอมแตะต้องเนื้อบุตรสามีบริโภคคนเดียวต่อมาภายหลังเมื่อมีความหิวโหยหนักเข้าจึงยอมกินแต่ทุกครั้งที่นางหยิบเนื้อลูกขึ้นมาจะกินนางก็ร้องไห้รำพันด้วยความอาลัยรักลูกกินเนื้อลูกด้วยน้ำตาทุกคราวไปจนพ้นทะเลทรายดูก่อนอุบาสกในขณะที่อาตมาบริโภคเนื้ออาตมาปลุกความรู้สึกให้เกิดขึ้นเช่นเดียวกับความรู้สึกของแม่ที่กินเนื้อลูกในทะเลทรายกินด้วยความสงสารสังเวชใจกินด้วยความจำเป็นบังคับแท้ๆทีเดียวเมื่อเป็นเช่นนี้ใจของอาตมาก็ไม่ยินดีในบาปแม้แต่น้อยแล้วอาตมาจะเป็นบาปได้ยังไงข้าพเจ้าเข้าใจแล้วเกิดมาไม่เคยได้ฟังคำอธิบายแจ่มแจ้งเช่นนี้มาก่อนเลยจึงเข้าใจอย่างสนิทแน่นว่าการกินเนื้อสัตว์เป็นบาปแต่ที่จริงกินให้เป็นบาปก็ได้กินไม่ให้บาปก็ได้มันสำคัญอยู่ที่จิตใจนี่เองกุมภกะชายชราผู้นำทางจิตใจของชาวบ้านโกกีฬาคามก็หันมาเคารพนับถืออย่างจริงใจและวันนี้แค่นี้ละขอส่ง ท่านแค่นี้ขอส่งท่านแค่ขอบใจมากที่อุตส่าห์มาส่งอาตมาอยากให้ท่านจากไปเลยอยากให้อยู่ที่นี่จนกว่าชีวิตจะหาใหม่ไม่ได้อาตมาก็อยากจะอยู่แต่ว่าอยู่ไม่ได้หน้าที่ของอาตมาคือการท่องเที่ยวไปในโลกอันกว้างใหญ่ไพศาลดุจนกน้อยที่บินไปในอากาศดุจปลาที่แหวกว่ายไปมาในมหาสมุทรอิสรภาพในการท่องเที่ยวคือยอดปรารถนาของอาตมาความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวไม่กลัวตายเป็นพาหนะที่นำอาตมาไปท่านเป็นคนดีโดยแท้ด้วยจริงด้วยมันจะจากไปพวกเราจึงอะไรรักน่ะท่านคะความดีอยู่ที่ไหนช่วยบอกหน่อยเถอะค่ะนั่นสิความดีอยู่ที่ไหนความดีอยู่ที่ตัวเราทุกคนแล้วความชั่วล่ะคะความชั่วก็อยู่ที่ตัวเราทุกคนทุกคนมีความดีและชั่วเท่ากันแล้วทำไมคนนั้นจึงดีคนนั้นจึงชั่วล่ะคะนั่นน่ะสิเพราะคนดีเขาฉลาดเขาเก็บความชั่วไว้ซะแล้วเอาแต่ความดีออกมาใช้เอาแต่ความดีออกมาอวดผู้อื่นพูดดีต่อผู้อื่นทำดีต่อผู้อื่นคนจึงรักเขางั้นคนชั่วก็เป็นคนโง่สิคะถูกแล้วคนชั่วเป็นคนโง่เก็บเอาความดีไว้เอาแต่ความชั่วร้ายออกมาใช้เอาแต่ความชั่วออกมาอวดผู้อื่นคิดชั่วต่อผู้อื่นพูดชั่วต่อผู้อื่นคนทั้งหลายจึงเกลียดชังเขากลายเป็นตัวเสนียดในสังคมดูก่อนอุบาสกอุบาสิกาคนเราทุกคนอยากให้คนรักตนอยากให้คนอื่นนิยมชมชอบตนแล้วก็ทำให้เขารักตนนิยมตนด้วยวิธีต่างๆใช้อำนาจบังคับบ้างใช้ทรัพย์ล่อบ้างใช้คาถาอาคมบังตาบ้างวิงวอนเทพเจ้าให้ช่วยดลใจเขาบ้างแต่หาได้สมบูรณ์ไหมนั่นเป็นเพราะอะไรเหรอพระคุณเจ้าเพราะนั่นเป็นการกระทำภายนอกความรักที่เกิดจากวิธีเหล่านี้เป็นความรักผิวเผินคลอนแคลนไม่มั่นคงถาวรวิธีที่ดีที่สุดก็คือความดีแล้วทำยังไงล่ะพระคุณเจ้าคิดดีต่อเขาทำดีต่อเขาเมื่อทำดีต่อเขาแล้วเขาจะรักเคารพนับถือเรา
อย่างลึกซึ้งมั่นคงตลอดไปอาตมาใช้วิธีนี้แหละเป็นการป้องกันตัวได้รับความสวัสดีอันยาวนานอาตมาขอลาก่อนท่านไปซะแล้ว ข้าแต่พระคุณเจ้าคำพูดของท่านช่วยบรรเทาความทุกข์โศกของดิฉันได้มากทีเดียวเป็นพระคุณอย่างล้นเหลือที่ช่วยให้แสงสว่างแก่ดิฉันแต่สำหรับบุตรนั้นดิฉันรักเขาเหลือเกินเมื่อเขาตายจากไปจึงสุดวิสัยที่จะหักห้ามความโศกไว้ได้ดูก่อนอุบาสิกาพระพุทธเจ้าตรัสว่าความโศกย่อมเกิดจากความรักที่ไม่สมปรารถนาตั้งความรักแน่วแน่ไว้ในสิ่งใดเพราะผิดหวังจะเกิดทุกข์จะไม่ให้ตั้งความหวังไว้เลยเชียวหรือคะจะตั้งความหวังก็ได้แต่ว่าอะไรคะก่อนที่จะตั้งความ สำหรับเผชิญกับผลทั้งสองอย่างผลทั้งสองอย่างนั้นคืออะไรคะผลทั้งสองอย่างก็คือความสมหวังและความผิดหวังงานทุกอย่างมีคติเป็นสองคือสำเร็จล้มเหลวกีฬาทุกอย่างก็มีผลสองคือแพ้กับชนะถ้ารักจะเล่นกีฬาต้องยินดีรับทั้งสองอย่างชีวิตนี้มีรสอยู่สองรสคือหวานกับขมเราต้องพร้อมที่จะรับทั้งสองอย่างไม่มีใครได้รับแค่รสหวานอย่างเดียวตลอดชีวิตหรือขมอย่างเดียวตลอดชาติต้องได้รับทั้งสองอย่างคลุกเคล้าสลับกันไปต้องหมั่นพิจารณาให้เห็นสภาพความจริงข้อนี้และเตรียมตัวไว้ให้พร้อมผู้ไม่เตรียมตัวไว้เมื่อประสบรสหวานของชีวิตย่อมเป็นบ้าทำไมถึงเป็นบ้าล่ะคะ
ที่เป็นบ้าก็เพราะความดีใจมากนั่นเอง และผู้ที่ประสบรถขมล่ะคะก็เป็นบ้าอีกเพราะความเสียใจเพราะเหตุนี้จึงให้เตรียมตัวไว้ยังไงล่ะผู้ที่เตรียมตัวไว้ย่อมยิ้มเสมอทั้งในคราวสุขทั้งในคราวทุกข์ทั้งในคราวสมหวังและผิดหวังใจของเขาเข้มแข็งมั่นคงดุจขุนเขาหิมาลัยอันไม่รู้จักหวั่นไหวเพราะลมโหมพัดพามาจากทิศทั้งสี่แต่เวลานี้เขาก็ตายไปซะแล้วดิฉันจะช่วยเขาได้ยังไงได้สิมีทางช่วยเขาได้มีทางช่วยได้หรือคะพระคุณเจ้าถูกแล้วมีทางช่วยอยู่ทางหนึ่งทางไหนคะการอุทิศส่วนกุศลไปให้เขาอุทิศส่วนกุศลนั่นแหละจะช่วยเขาได้นางจงให้ทานแก่ปฏิฆาหกผู้สมควรแก่นางปฏิฆาหกคือผู้รับทานหรือตั้งใจรักษาศีลในวันอุโบสถหรือกระทำคุณงามความดีอื่นๆแล้วตั้งใจแผ่ส่วนกุศลไปให้บุตรของนางเขาก็จะได้รับและมีความสุขสมปรารถนาของนางข้าแต่ท่านผู้เจริญดิฉันยังไม่เข้าใจคำพูดของท่านเลยค่ะนางไม่เข้าใจอะไรล่ะบุตรของดิฉันน่ะสิคะเขาตายไปแล้วแต่เวลานี้ไม่ทราบโลกละเอียดจะไม่สามารถจะรับเอาวัตถุหยาบๆเช่นอาหารของมนุษย์ได้เพราะฉะนั้นอาหารและวัตถุอื่นๆไม่สามารถจะสำเร็จประโยชน์แก่บุตรของนางโดยตรงได้การที่อาตมาแนะนำให้นางเอาอาหารไปถวายสมณะก็เพื่อให้อาหารหยาบนั้นกลายเป็นของละเอียดคือบุญกุศลซึ่งชีวิตอันละเอียดของบุตรนางอาจจะได้รับจริงอยู่เมื่อนางเอาอาหารไปถวาย
กิดขึ้นก็คือความดีหรือบุญกุศลนั่นเองและท่านก็อุทิศกุศลนี้แหละไปยังบุตรของนางหมายความว่าบุตรของนางเป็นวิญญาณละเอียดไม่สามารถรับของหยาบได้นางจะเอาของหยาบไปแลกของละเอียดส่งไปให้เขาอาตมาจะยกตัวอย่างให้ฟังสมมุติว่าบุตรของนางไปตกทุกข์ได้ยากอยู่เมืองไกลนางสงสารเขาปรารถนาจะส่งเรือนไปให้เขาอยู่บุญการขายเรือนคือการนำเอาอาหารวัตถุนั้นไปถวายแก่ผู้มีศีลเงินที่ได้จากการขายเรือนคือบุญกุศลที่ได้รับจากการทำบุญนั้นบุญกุศลนี้แหละนางอาจจะส่งให้บุตรของนางได้เพราะบุญกุศลเป็นของละเอียดไม่มีตัวตนเช่นเดียวกับวิญญาณอันละเอียดของบุตรชายนางดิฉันเริ่มเข้าใจบ้างแล้วล่ะค่ะดีแล้วที่นางเข้าใจแต่ว่าอะไรเหรอดิฉันยังมีข้อสงสัยอยู่บางอย่างค่ะนางสงสัยอะไรการส่งเงินไปให้บุคคลที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นตามปกติมักจะมีคนนำไปให้เพราะเงินทองเป็นของมีตัวมีตนแต่ไม่มีอะไรไปไม่มีอะไรมาไม่มีคนนำไปเท่าที่อาตมาเปรียบเทียบการส่งเงินให้ฟังนั้นก็เพื่อเป็นการเข้าใจง่ายๆเท่านั้นเองเมื่อเป็นเช่นนี้บุญกุศลไปถึงผู้ตายได้อย่างไรนั้นอาตมาจะเปรียบเทียบให้ฟังสมมุติว่านางส่งบุตรชายไปอยู่สำนักทิสาป่าโมกแห่งเมืองตักกศิลาเพื่อให้ศึกษาเล่าเรียนศิลปวิทยานางรักลูกชายมากเป็นห่วงคิดถึงเขามากใจจดใจจ่อคอยฟังข่าวจากเขาทุกวันต่อมาได้ทราบว่าบุตรชายแทนที่จะไปศึกษาเล่าเรียนกลับไปประพฤติเสียหายโดยประการต่างๆจนอาจารย์ขับเสียจากสำนักเมื่อได้ทราบข่าวเช่นนี้นางจะรู้สึกอย่างไรเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ดิฉันจะเป็นทุกข์มากทีเดียวค่ะอะไรล่ะที่ทำให้นางเป็นทุกข์ความประพฤติชั่วของบุตรชายนะสิคะทีนี้สมมุติว่าต่อมานางได้ทราบข่าวใหม่ว่าบุตรชายกลับตัวได้แล้วเขาได้เข้าหาอาจารย์ขออภัยโทษแล้วตั้งใจศึกษาเล่าเรียนด้วยดีประพฤติชอบจนเป็นที่รักของอาจารย์และเพื่อนฝูงทั่วไปใครๆก็พากันยกย่องชมเชยว่าบุตรของนางดีเมื่อได้ทราบข่าวเช่นนี้นางจะรู้สึกอย่างไรเป็นสุขหรือทุกข์เป็นสุขสิพระคุณเจ้าอะไรทำให้นางเป็นสุขการที่บุตรชายของดิฉันกลับตัวเป็นคนดีนั่นแหละค่ะดูก่อนอุบาสิกาการกระทำดีหรือชั่วของบุตรชายนางซึ่งอยู่ไกลถึงเมืองตักกศิลาสามารถให้สุขและทุกข์แก่นางได้ฉันใดการทำดีหรือชั่วของนางในโลกนี้อาจให้สุขและทุกข์แก่บุตรของนางผู้อยู่โลกอื่นได้ฉันนั้นถ้านางคิดถึงลูกชายที่ตายไปแล้วปรารถนาให้เขามีความสุขก็จงทำแต่ความดีแล้วตั้งใจอุทิศไปให้เขาการตั้งใจอุทิศถึงเขาเป็นวิธีการแสดงว่าท่านยังเป็นห่วงและคิดถึงเขาอยู่ยังถือว่าเป็นลูกเป็นเต้าอยู่ความจริงเพียงแต่นางทำความดีเท่านั้นเขาก็เป็นสุขพอแล้วแต่ถ้าเขาทราบว่านางทำดีเพื่อเขาโดยเฉพาะเขาจะดีใจและมีความสุขยิ่งขึ้นสาธุข้าแต่ท่านผู้เจริญท่านได้ให้แสงสว่างยิ่งใหญ่กับอีฉันโดยแท้ท่านเป็นผู้ชี้ทางแต่ดิฉันผู้กำลังหลงทาง
ท่านเป็นผู้ถูกดิฉันขึ้นมาจากปลักแห่งความโง่และความโศกดิฉันจะปฏิบัติตามคำแนะนำของท่านต่อไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ค่ะดีแล้วอาตมาดีใจข้าแต่ท่านผู้เจริญดิฉันไม่มีสิ่งใดที่จะบูชาคุณของท่านนอกจากของเล็กน้อยนี้อะไรล่ะนั่นนางแก้ห่อผ้าออกมาทำสละแล้วซึ่งกิเลสทั้งปวงอาตมาไม่ต้องการสิ่งใดนอกจากอาหารพอเลี้ยงกายไปวันหนึ่งแล้วผ้าพอปกปิดร่างกายเท่านั้นฉะนั้นอาตมาจึงไม่สามารถรับของนางได้นางเก็บเอาไว้ซะเถอะพระคุณเจ้ารับเอาไปเถอะค่ะดิฉันตัดสินใจแล้วที่จะถวายสิ่งราวนี้แก่ท่านเพื่ออุทิศส่วนกุศลถึงลูกเป็นอันว่าอาตมารับทานของนางแล้วบุญกุศลอันเป็นส่วนทานใหม่เกิดแก่นางแล้วจงอุทิศส่วนกุศลนั้นถึงบุตรของนางเถิดดูก่อนอุบาสิกาเรื่องจัดทองจำนวนนี้ไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับอาตมาเพราะฉะนั้นอาตมาขอให้เป็นทานคืนแก่นางและขออุทิศส่วนกุศลนี้ถึงบุตรชายของนางด้วยเอาละอาตมาขอลาก่อนขอบคุณพระคุณเจ้าอย่างมากที่ช่วยชี้แสงสว่างให้ดิฉันในที่สุดก็ได้มาพำนักจำพรรษาที่บ้านโกกีฬาคามแขวงกงราชคฤห์ชาวบ้านเอื้อเฟื้อช่วยกันสร้างกุฏิเล็กๆหลังหนึ่งให้ที่เชิงเขาใกล้ลำธารข้างหลังกุฏิเป็นเนินเขาสูงขึ้นไปข้างหน้ากุฏิมีสวนหินกว้างใหญ่ราบเรียบบริเวณรอบๆมีต้นทองกวาวใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมทำให้แผ่นหินรื่นรมน่านั่งพักยิ่งนักถัดจากแผ่นหินลงไปเป็นลานดินกว้างพอประมาณที่ลานดินมีกุฏิเล็กๆอีกหลังหนึ่งเป็นที่อยู่ของอุบาสกคนหนึ่งชาวบ้านจัดไว้ให้คอยปรนนิบัติต่อจากนั้นก็เป็นก้อนหินสูงบ้างต่ำบ้างเรียงรายลดหลั่นกันไปคล้ายบันไดธรรมชาติจนถึงลำธารที่ลำธารมีต้นไม้ขนาดใหญ่ต้นหนึ่งโค่นล้มลงไปด้วยพายุเมื่อนานมาแล้วนอนพาดขวางลำธารกลายเป็นสะพานธรรมชาติสำหรับข้ามไปบิณฑบาตในหมู่บ้านซึ่งอยู่ไกลออกไปประมาณ500ชั่วคันธนูบริเวณนั้นอุดมไปด้วยป่านานาชนิดที่นั่นนอกจากจะอุดมไปด้วยป่าแล้วยังอุดมไปด้วยสัตว์ต่างๆอีกด้วยอย่างนั้นเลยมีป่าก็ย่อมมีสัตว์ก็เหมือนจะมีตั้งแต่แมลงตัวเล็กๆที่ร้องเสียงแหลมในยามค่ำคืนจนกระทั่งถึงไก่ป่าและนกกระทานะพูดถึงก็มาคุยเขี่ยหาอาหารอยู่นั่นดูมันไม่หวาดกลัวท่านเลยอ๋อจริงสินะท่านเป็นผู้มีใจเปี่ยมไปด้วยเมตตาธรรมมันจะกลัวทำไมสัตว์เหล่านี้เป็นเพื่อนของอาตมาทำให้ตอนกลางวันมีชีวิตชีวาแต่ยามราตรีเงียบสงัดตุดป่าช้าท่านคงจะเหงามากเปล่าเลยมีอุบาสกไก่ป่านกกระทา
จักจั่นเรไรและพฤกษชาติอันร่มเย็นแค่นี้ก็เป็นการเพียงพอแล้วที่ให้ความอบอุ่นแก่อาตมา ความจริงแล้วที่นี่สงบสบายน่าอยู่นะท่าน ขุนเขาลำเนาไพรคือบ้านเดิมของมนุษย์แต่กลับมาเห็นบ้านเดิมอีกรู้สึกว่าน่าอยู่มากทีเดียวไปขึ้นแล้วไปผมจะทำหมู่บ้านโกลาให้ไฟลุกโชนท่วมทีเดียวมีเรื่องอะไรนะถึงได้ร้องห่มร้องไห้มาแต่เช้าเช่นนี้ฮะ บ้านข้าพเจ้าถูกเพลิงเผาผลาญหมดสิ้นแล้ว เห็นจะเป็นที่อาตมาเห็นแสงเพลิงนั่นเอง ถูกแล้วที่ท่านผู้เจริญเห็นนั่นแหละใช่แน่ๆบ้านเรือนและทรัพย์สินสมบัติถูกเพลิงเผาผลาญจนหมดสิ้นข้าพเจ้ากลายเป็นคนยากจนเข็นใจซะแล้วพระผู้เป็นเจ้าโปรดข้าพเจ้าด้วยไม่ต้องวิตกกังวลอาตมาจะช่วยเต็มความสามารถขอได้โปรดช่วยโดยเร็วด้วยว่าอย่างนั้นก็ข้าพเจ้าและบุตรภรรยาจะอดตายซะก่อนพระคุณเจ้าต้องรีบช่วยอาตมาจะลงมือช่วยเดี๋ยวนี้เลยทีเดียวแต่ขอให้อุบาสกสงบจิตใจลืมเรื่องไฟไหม้ไว้ชั่วคราวก่อนจะให้ลืมได้ยังไงก็ไฟไหม้บ้านข้าพเจ้านี่หรือการช่วยเหลือสงบใจไว้ก่อนสิอุบาสกจงตั้งใจให้สงบระงับแล้วคอยฟังเรื่องที่อาตมาจะเล่าให้ฟังพระคุณเจ้ามีเรื่องอะไรจะเล่าอุบาสกไม่อยู่ในความสงบและจะรู้ได้ยังไงเอาละข้าพเจ้าจะอยู่ในความสงบและจะพยายามสำรวมใจเป็นอย่างดีดีแล้วเรื่องที่อาตมาจะเล่าให้ฟังก็คือว่าในระหว่างที่อาตมาเดินทางท่องเที่ยวมาโดยลำดับนั้นวันหนึ่งได้พักค้างคืนที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งเช้าวันรุ่งขึ้นก็เข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านตามวิสัยสมณะขณะที่เดินไปตามถนนใหญ่สังเกตเห็นฝูงชนกำลังรุมดูอะไรเป็นกลุ่มใหญ่จึงเดินเฉียดเข้าไปใกล้เพื่อจะดูว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นแล้วอาตมาก็เห็นคน2-3 คนกำลังจับชายอีกคนหนึ่งดึงถูลู่ถูกังออกมาจากโรงทำหม้อของนายช่างหม้อนี่โรงทำหม้อของข้าพเจ้าไม่ใช่นี่ไม่ใช่โรงทำหม้อของเจ้าลามันไปทิ้งให้ไกลเขาอย่าปล่อยมือจ้ะปล่อยสิปล่อยแอบมาร้องไปไหนเลยนะเจ้าคนบ้าเฮ้ยขืนเอะจะเจ็บตัวนะไปมีเรื่องอะไรเหรอชายคนนั้นเป็นใครทำไมต้องฉุดกระชากลากตัวมาอย่างนั้นด้วยชายคนนั้นเป็นคนแปลกหน้ามาจากไหนก็ไม่รู้เมื่อคืนได้มาอาศัยพักบ้านนายช่างหม้อบอกว่ารุ่งขึ้นจะออกเดินทางต่อไปขออาศัยคืนเดียวเท่านั้นนายช่างหม้อก็ยินดีจัดที่พักให้ด้วยอัธยาศัยไมตรีหาของใช้จำเป็นต่างๆมาให้พอรุ่งขึ้นชายคนนั้นกลับทำเจ็บแสบนะนี่ชายคนนั้นทำยังไงจึงเรียกว่าเจ็บแสบชายคนนั้นไม่ยอมไปทึกทักเอาว่าโรงทำหม้อและทุกสิ่งทุกอย่างภายในนั้นเป็นสมบัติของตัวไม่ยอมออกไปจากโรงหม้อเข้าใจว่าคงเป็นบ้าข้าพเจ้าไม่บ้านั่นโรงหม้อของข้าพเจ้าของทั้งหมดจะเป็นของข้าพเจ้าบ้าแน่ๆเลยลากตัวไปทิ้งให้ไกลเร็วลากข้าพเจ้าไม่ได้ต้องปล่อยเลยนะปล่อยเลยปล่อยเลยดูก่อนอุบาสกถ้าท่านไปพบเหตุการณ์เช่นนั้นเข้าท่านจะคิดยังไงท่านจะคิดว่าชายคนนั้นเป็นบ้าหรือเป็นคนดีโอ้ยชายคนนั้นต้องเป็นบ้าแน่ๆไป
เหมาเอาของเขาเป็นของตัวทั้งที่ตัวเองไม่มีสิทธิ์เลยถ้าชายคนนั้นบ้าคนทั่วไปก็บ้าด้วยเอ๊ะทำไมงั้นน่ะอาตมาจะชี้แจงเหตุผลให้ฟังโลกนี้คือโรงงานของนายช่างหม้อคนทุกคนเป็นแต่ผู้มาขออาศัยอยู่ชั่วคราวในไม่ช้าก็ต้องจากไปเรามาสู่โลกนี้ด้วยตัวเปล่าสมบัติชิ้นเดียวก็ไม่มีติดตัวมาทรัพย์สมบัติต่างๆเช่นบ้านเรือนไร่นาผ้าผ่อนเงินทองเราหามาเองทีหลังทั้งสิ้นเมื่อถึงคราวที่เราจะลาโลกนี้ไปแล้วเราต้องทิ้งทรัพย์สมบัติเหล่านี้ไว้เบื้องหลังจะมีมากน้อยเท่าไหร่ก็เอาไปด้วยไม่ได้ถ้าสมมุติว่าทุกคนตายหมดทรัพย์สมบัติจะตกอยู่กับโลกนี้เองมันจะกลับคืนไปหาโลกซึ่งเป็นเจ้าของเดิมของมันเราทุกคนไม่ใช่เจ้าของเราเป็นผู้ขออาศัยอยู่ชั่วคราวไหนไม่ช้าก็ต้องจากไปทิ้งสิ่งต่างๆไว้ให้ผู้อาศัยที่หลังใช้กันต่อไปเมื่อความจริงมีอยู่เช่นนี้ทรัพย์ของเราอยู่ที่ไหนท่านตอบได้ไหมข้าพเจ้าไม่สามารถตอบได้หรอกทรัพย์ของเราไม่มีแต่คนส่วนมากเข้าใจว่าบ้านของเราเงินของเราเสื้อผ้าของเราไร่นาของเราติดอยู่กับวัตถุเหล่านี้ไม่อยากให้ตนพลากจากสิ่งเหล่านี้ไม่อยากให้สิ่งเหล่านี้พลากจากตนเมื่อเกิดการพลัดพรากก็เกิดความโศกเศร้าเสียใจร้องไห้รำพันเช่นเดียวกับชายแปลกหน้าที่เข้าไปขอพักในโรงงานของนายช่างหม้อแล้วทึกทักเอาว่าเป็นของตนถูกเขาผลักใส่ให้ออกไปก็ไม่ยอมออกฉะนั้นอาตมาจึงกล่าวได้ว่าคนส่วนมากก็บ้าเหมือนชายคนนี้ดูก่อนอุบาสกอย่าเสียใจเลยที่ท่านต้องสูญเสียบ้านเรือนและทรัพย์สมบัติเพราะถูกไฟไหม้สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ของเรายืมเขาใช้ชั่วคราวเท่านั้นบัดนี้ถึงเวลาที่เขาจะต้องเรียกเอาของเขาคืนเราก็ควรคืนให้เขาไปด้วยความยินดีในเมื่อชีวิตร่างกายของเรายังอยู่เราก็หาเอาใหม่อย่าเศร้าโศกเสียใจทำใจให้เข้มแข็งเอาไว้ในชีวิตท่านจะสร้างฐานะของท่านให้มั่นคงได้อย่างเดิมโอ้ท่านผู้เจริญเทศนาของท่านให้ความสว่างแจ่มใสแก่จิตใจข้าพเจ้าข้าพเจ้าไม่เคยได้ฟังเหตุผลชนิดมาก่อนเลยเข้าใจว่าทรัพย์ทั้งหลายเป็นของตนจริงๆแต่ที่แท้มันเป็นเพียงวัตถุธาตุที่เราขอยืมไว้ใช้ชั่วคราวในระหว่างที่มาอาศัยอยู่ในโลกเท่านั้นเองเมื่อเข้าใจเหตุผลข้อนี้แล้วทำให้ข้าพเจ้าสบายใจขึ้นมากทีเดียวดูก่อนอุบาสกคนสามัญทุกคนย่อมตกอยู่ภายใต้อำนาจแห่งโมหะคือความหลงหรือความเข้าใจผิดไปจากความเป็นจริงความจริงเป็นอย่างหนึ่งแต่เขากลับเห็นเป็นอย่างอื่นแล้วก็ยึดถือเป็นจริงเป็นจังตามความเข้าใจของตนนั้นเข้าใจผิดอะไรบ้างเข้าใจผิดในเรื่องทรัพย์ว่าทรัพย์เป็นของตนจริงๆทั้งที่ทรัพย์เป็นแต่เพียงวัตถุธาตุที่มีอยู่กับโลกเมื่อคิดว่าทรัพย์เป็นของตนที่ติดอยู่ในทรัพย์ทำชั่วเพราะทรัพย์แล้วก็เป็นทุกข์เพราะทรัพย์บางคนได้ยศแล้วก็หลงยศคิดว่ายศเป็นของจริงจังติดแน่นอยู่ในยศวุ่นวายเพราะยศทำชั่วเพราะยศแล้วก็เป็นทุกข์เพราะยศตามความเป็นจริงยศถาบรรดาศักดิ์เป็นเพียงสิ่งสมมุติกันขึ้นไม่มีอยู่โดยตัวของมันเองนายช่างอาจจะเอาดินไปปั้นเป็นหม้อเป็นไหเป็นถ้วยชามเป็นตุ่มน้ำเป็นรูปสัตว์ต่างๆแต่ในที่สุดมันก็ลงเป็นดินอยู่นั่นเองจริงหรือไม่ล่ะเป็นความจริงพระคุณเจ้ายังมีอีกหลายอย่างนะที่อาตมาจะพูดเถอะพระคุณเจ้าข้าพเจ้าอยากจะฟังคือไม่เพียงแต่ที่พูดไปแล้วเท่านั้นคนเราเขาอาจจะสมมุติให้เป็นพราหมณ์เป็นแพทย์เป็นสูตรเป็นจันทานเป็นนายบ้านเป็นทหารเป็นเสนาบดีเป็นราชาและอื่นๆอีกแต่ในที่สุดเขาก็เป็นคนหนึ่งเหมือนคนทั้งหลายในโลกที่ต้องเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน
ทั้งหลายเป็นแต่เพียงสมมุติแต่ยศที่แท้จริงของทุกคนนั้นมีอยู่ท่านทราบไหมว่าอะไรข้าพเจ้าไม่ทราบยศที่แท้จริงของคนทุกคนก็คือสัตว์โลกไงสัตว์โลกรักชีวิตไม่คิดอยากตายปรารถนาความสุขสบายเกลียดหน่ายต่อทุกข์ถ้าคนเราคิดอยู่เสมอว่าคนเป็นเพียงสัตว์โลกคนหนึ่งเขาจะไม่หลงไหลกับยศภายนอกที่คนสมมุติให้เขาจะไม่ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมเขาจะเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์แล้วทำแต่ความดีผลก็คือความสงบสุขก็เกิดมีในชุมชนนอกจากทรัพย์และยศที่กล่าวแล้วคนเรายังหลงเข้าใจผิดในสิ่งอื่นๆอีกมากมายจนจรนัยไม่หวาดไหวแต่พอสรุปได้ว่าผู้ใดมีสิ่งใดก็มักจะหลงไหลในสิ่งนั้นมัวเมาอยู่กับสิ่งนั้นข้าแต่ท่านผู้เจริญเหตุผลของพระคุณเจ้าให้ความสว่างแก่ข้าพเจ้ามากทีเดียวข้าพเจ้ายังหลงไหลอะไรต่อมิอะไรอยู่ขอได้โปรดชี้แจงวิธีแก้ความหลงแก่ข้าพเจ้าด้วยดูก่อนอุบาสกวิธีแก้ความหลงอาจจะทำได้ไม่ยากนะโปรดชี้แนะให้ข้าพเจ้าด้วยเมื่อท่านรู้ตัวว่าเป็นผู้หลงก็ยิ่งเป็นการง่ายที่จะแก้ความหลงดุจบุรุษหลงทางถ้ารู้ว่าตนหลงทางจะพบทางถูกในไม่ช้าถ้าไม่รู้ว่าตนหลงทางก็จะเดินทางผิดเรื่อยไปไม่มีวันถึงจุดหมายปลายทางได้เลยท่านทราบแล้วว่าความหลงคือความไม่รู้ความจริงแล้วเข้าใจผิดเหตุที่ไม่รู้ความจริงเพราะมีจิตมืดมัวเพราะมีอะไรบางอย่างแทรกซ้อนอยู่ในจิตใจดุจน้ำที่เต็มไปด้วยฝุ่นผงย่อมไม่แจ่มใสหรือดุจคนที่ผงเข้าตาทำให้รู้สึกขัดเคืองในตามองอะไรไม่เห็นถนัดแล้วก็เข้ามาถึงหมู่บ้านเป็นเวลาที่ค่ำมากแล้วเหนื่อยมากคืนนี้เห็นจะต้องค้างคืนอยู่ที่นี่แต่ก่อนอื่นต้องขอบิณฑบาตน้ำดื่มแก้กระหายจากกระท่อมดินหลังนั้นก่อนแล้วไปหาที่พักภายนอกหมู่บ้านมีคนโผล่ออกมาจากกระท่อมพอดีเป็นชายกลางคนท่าทางล่ำสันบึกบึนเห็นที่จะเป็นเจ้าของกระท่อมหลังนี้ขอเชิญท่านมาพักข้างในก่อนข้าพเจ้ายินดีต้อนรับท่านตามมีตามเกิดขอบใจเชิญนั่งบนตังนั่นข้าพเจ้าจะไปจัดของมาต้อนรับท่านเจ้าของกระท่อมคนนี้ใจดีจริงๆเขาเดินหายไปหลังกระท่อมครู่เดียวก็กลับออกมาพร้อมด้วยถาดอาหารวางถาดอาหารลงตรงหน้าเชิญท่านบริโภคอาหารเหล่านี้ตามความประสงค์ข้าพเจ้าไม่มีโอกาสได้ต้อนรับสมณพราหมณ์มานานแล้วนับว่าเป็นโชคอันประเสริฐของข้าพเจ้าทีเดียวที่ท่านแวะมายังกระท่อมของข้าพเจ้าขอบใจมากอุบาสกแต่ท่านคงไม่เข้าใจธรรมเนียมของสมณะธรรมเนียมอะไรล่ะท่านธรรมดาสมณะไม่ยอมบริโภคอาหารในเวลาวิกาลคือตั้งแต่เที่ยงวันไปอาตมาเป็นสมณะจึงไม่อาจจะบริโภคอาหารฉลองศรัทธาท่านได้แต่ท่านก็เหน็ดเหนื่อยแล้วก็หิวมากข้าพเจ้าคิดว่าท่านบริโภคอาหารก็คงไม่เสียหายอะไรจริงอยู่ในการบริโภคอาหารไม่มีความเสียหายแต่อย่างใดความเสียหายอยู่ที่ว่าอาตมาล่วงละเมิดวินัยของสมณะที่พระบรมศาสดาทรงบัญญัติไว้นั่นต่างหากท่านออกจะเคร่งครัดต่อระเบียบวินัยเกินไปซะแล้วเคร่งครัดเกินไปก็ทำให้ตัวเองลำบากนะท่านข้าพเจ้าเห็นว่าคราวจำเป็นเช่นนี้ควรฝ่าฝืนระเบียบวินัยซะบ้างดูก่อนอุบาสกคนในโลกนี้มี2 จำพวกหนึ่งดึงเอาระเบียบวินัยเข้าหาตัวถือตนสำคัญกว่าระเบียบวินัยคนจำพวกนี้เป็นผู้ทำลายระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆที่ท่านบัญญัติแต่งตั้งไว้
พื่อความสงบสุขในชุมนุมชนจะถูกพวกนี้ทำลายหมดแต่นับว่าเคราะห์ดีอยู่มากที่คนจำพวกนี้มีอยู่น้อยถ้ามีมากๆกฎหมายบ้านเมืองจะถูกทำลายหมดบ้านเมืองก็จะกลายเป็นบ้านไม่มีขื่อไม่มีแปรความเดือดร้อนวุ่นวายจะเกิดขึ้นทุกหย่อมย่านี่คือพวกที่ดึงเอาระเบียบวินัยเข้าหาตัวแล้วอีกพวกหนึ่งล่ะอีกจำพวกหนึ่งชอบดึงเอาตนเข้าไปหาระเบียบวินัยถือระเบียบวินัยสำคัญกว่าตนเมื่อจะทำจะพูดอะไรต้องคิดดูอย่างรอบคอบซะก่อนว่าการกระทำการพูดนั้นจะขัดกับระเบียบวินัยข้อใดหรือไม่ถ้าเห็นว่าขัดเขาจะไม่ทำเป็นอันขาดแม้ตนจะได้รับความลำบากเพียงใดก็ยอมคนจำพวกนี้จัดว่าเป็นผู้สร้างเป็นผู้รักษาระเบียบของสังคมสังคมใดมีคนประเภทนี้อยู่มากสังคมนั้นจะมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขตลอดไปสำหรับอาตมาเป็นคนจำพวกหลังการบริโภคอาหารในยามวิกาลเป็นการฝ่าฝืนวินัยของพระบรมศาสดาอาตมาจึงไม่อาจจะทำได้แล้วท่านไม่หิวหรอกนะอาตมารู้สึกหิวเหลือประมาณแต่ก็ยินดีที่จะเลือกเอาตายเพราะความหิวมากกว่าที่จะฝ่าฝืนพระวินัยของพระบรมศาสดาท่านสมณะผู้เจริญเมื่อข้าพเจ้าทราบความตั้งใจอันเด็ดเดี่ยวของท่านในอันที่จะรักษาพระวินัยยิ่งกว่าชีวิตเช่นนี้ทำให้ข้าพเจ้าเกิดความเคารพยำเกรงในท่านขึ้นอีกเป็นทวีคูณข้าพเจ้าต้องขออภัยที่ได้ชักชวนให้ท่านบริโภคอาหารเพราะความไม่รู้ว่าท่านเป็นคนจริงคนหนึ่งเท่าที่ข้าพเจ้าพบมาดูก่อนอุบาสกคนเราเมื่อได้ตัดสินใจที่จะเป็นอะไรแล้วควรเป็นจริงๆจึงจะใช้ได้ถ้าเป็นอย่างครึ่งกลางๆอย่าเป็นซะเลยจะดีกว่าอาตมาได้ตัดสินใจแล้วว่าจะเป็นพระในพระพุทธศาสนาก็ต้องเป็นพระที่แท้จริงระเบียบกฎเกณฑ์ที่ทำให้เป็นพระมีอยู่เท่าใดก็ต้องปฏิบัติตามให้ครบทั้งหมดจึงจะได้ชื่อว่าเป็นพระเต็มที่ถ้าปฏิบัติได้เพียงครึ่งกลางๆผู้นั้นก็หาได้ชื่อว่าสมบูรณ์ไม่ผู้ใดประกาศตนว่าเป็นพระที่สมบูรณ์ทั้งที่ทำตามระเบียบกฎเกณฑ์ของพระไม่ได้เต็มที่ผู้นั้นชื่อว่ากำลังหลอกลวงฝูงชนท่านสมณะผู้เจริญข้าพเจ้าเห็นด้วยกับท่านทุกประการแต่ก็ยังสงสัยอยู่ท่านสงสัยอะไรสงสัยระเบียบวินัยที่พระภิกษุในพุทธศาสนาอย่างท่านจะพึงปฏิบัติทำไมเหรออยากรู้ว่ามีจำนวนมากน้อยเท่าไรวินัยที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้สำหรับพระภิกษุมี227สิกขาบท227สิกขาบททำไมมากมายอย่างนั้นท่านปฏิบัติตามได้ครบบริบูรณ์ได้อย่างไรอาตมาปฏิบัติครบบริบูรณ์อย่างสบายอย่าว่าแต่วินัยเพียง227สิกขาบทเลยแม้จะมีมากกว่านั้นสัก100เท่าอาตมาก็ปฏิบัติตามได้อย่างสบายเช่นเดียวกันโอ้ท่านสมณะผู้เจริญท่านทำให้ข้าพเจ้าเกิดความสงสัยยิ่งขึ้นกรุณาบอกข้าพเจ้าด้วยว่าท่านรักษาได้อย่างไรข้าพเจ้าเป็นฆราวาสรักษาศีลเพียง5สิกขาบทก็รักษาแทบไม่ไหวอยู่แล้วสำหรับคนที่ตั้งใจรักษาแล้วถึงจะมีกี่ร้อยกี่พันสิกขาบทเขาก็รักษาไว้ได้แต่สำหรับคนที่ไม่ตั้งใจจะรักษาอย่าว่าแต่5สิกขาบทเลยแม้แต่สิกขาบทเดียวก็รักษาไม่ได้ความตั้งใจที่จะรักษาหรือความตั้งใจที่จะงดเว้นนี่แหละคือศีลอันแท้จริงส่วนความชั่วทั้งหลายที่ท่านจำแนกไว้เป็น4ข้อบ้าง8ข้อบ้าง22บ้าง227ข้อบ้างนั้นไม่ใช่ตัวศีลเป็นแต่เพียงประเภทความชั่วประเภทความชั่วถูกแล้วเป็นเพียงประเภทของความชั่วที่ท่านบรรยายไว้ให้ทราบว่าจะต้องเว้นจากอะไรบ้างเท่านั้นแล้วตัวศีลที่แท้จริงล่ะ
ตัวศีลที่แท้จริงคือความตั้งใจที่จะงดเว้นจากความชั่วทางกายทางวาจาหรือทางพระท่านเรียกว่าวิรัตเจตนาขอความกระจ่างแจ้งกว่านี้อีกสักหน่อยเถอะท่านผู้เจริญอาตมาจะเปรียบเทียบให้เห็นสมมติว่าท่านเป็นนายโคบาลเลี้ยงโคไว้227ตัวถ้าท่านต้องการรักษาโคเหล่านี้ไว้ให้อยู่รวมกันเป็นกลุ่มก้อนในที่แห่งเดียวกันท่านอาจจะทำได้2 วิธีด้วยกันวิธีหนึ่งท่านจะต้องถือท่อนไม้ยืนคอยดูว่าโคตัวไหนกำลังจะแตกฝูงเมื่อเห็นแล้วท่านจะต้องรีบวิ่งไปไล่ต้อนโคตัวนั้นให้กลับฝูงขณะที่ตัวนี้กลับเข้าฝูงตัวอื่นก็เริ่มออกอีกท่านต้องรีบวิ่งไปไล่ตัวนั้นบางทีออกจากฝูงทีละหลายตัวท่านต้องทำงานหนักวิ่งไปมารอบๆฝูงโคไม่ได้หยุดหย่อนนี่เป็นวิธีหนึ่งแล้ววิธีที่2ล่ะท่านผู้เจริญวิธีที่2ท่านไม่ต้องไปไล่ต้อนโคทีละตัวให้ลำบากเพียงแต่ปักหลักใหญ่ลงไปอย่างมั่นคงและแข็งแรงแล้วเอาเชือกผูกโคทั้ง227ตัวนั้นมารวมไว้ที่หลักแห่งเดียววิธีนี้ท่านไม่ต้องวิ่งวุ่นคอยไล่ต้อนโคท่านเพียงแต่ยืนดูที่หลักนั้นเป็นครั้งคราวตราบใดที่หลักยังมั่นคงและแข็งแรงอยู่วัวจะหนีไม่ได้เป็นอันขาดวัวดังกล่าวในตัวอย่างนี้เปรียบเหมือนศีลหรือระเบียบวินัยในข้อหนึ่งหลักที่ผูกวัวไว้เปรียบเสมือนความตั้งใจงดเว้นจากความชั่วที่เรียกว่าวิรัตเจตนาถ้าทำตามนี้ไม่ว่าศีลมีกี่ข้อท่านก็จะรักษาได้หมดวิธีรักษาศีลที่ถูกต้องคือรักษาใจของท่านเองใจที่ยินดีแต่ในบุญในกุศลเกลียดนายต่อความชั่วทุกชนิดนั่นแหละคือใจที่มีศีลหัวใจของศีลอยู่ที่นี่ถ้าจะรักษาศีลต้องรักษาที่หัวใจของศีลนี้ในทางบ้านเมืองพระราชามหากษัตริย์ได้ทรงออกพระราชกำหนดกฎหมายไว้รักษาความสงบสุขของบ้านเมืองมากมายถ้าจะนับเป็นมาตราก็มีจำนวนเป็นร้อยเป็นพันทีเดียวบางทีประชาราษฎร์ไม่รู้ซะด้วยซ้ำไปว่ากฎหมายอะไรบ้างมีกี่มาตราแต่เขาก็อยู่กันได้อย่างสงบราชบุรุษมาจับเข้าไปใส่พันธนาการก็ไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะอะไรหรือท่านเพราะเขาปฏิบัติตามกฎหมายความจริงเขาหารู้ไหมว่ากฎหมายมีอะไรบ้างแต่ทำไมจึงปฏิบัติถูกทำไมหรือท่านเพราะเขาปฏิบัติหัวใจของกฎหมายหัวใจของกฎหมายมีอยู่2 อย่างเท่านั้นคือสุจริตกับยุติธรรมจะทำจะพูดอะไรขอให้สุจริตและยุติธรรมแม้ท่านจะไม่รู้กฎหมายเลยก็จะไม่มีวันผิดกฎหมายข้าพเจ้ามีความเลื่อมใสในตัวท่านมากขอนิมนต์พักค้างที่นี่สักคืนเถอะท่านมีใครอยู่ในบ้านนี้บ้างล่ะข้าพเจ้าอยู่ตัวคนเดียวแล้วลูกเมียล่ะข้าพเจ้าไม่มีลูกเมียตอนดึกเราได้สนทนากันอีกในปัญหาต่างๆชายเจ้าของบ้านได้เล่าชีวิตของเขาให้ฟังชีวิตของเขาระหกระเหินจึงได้ปลอบเขาด้วยธรรมะทำให้เขามีกำลังใจในการต่อสู้เพื่อความเป็นอยู่โดยวิถีทางอันชอบธรรมท่านผู้เจริญข้าพเจ้าเห็นจะอยู่ในหมู่บ้านนี้ต่อไปไม่ได้ซะแล้วข้าพเจ้าตั้งใจจะหนีไปอยู่ที่อื่นเร็วๆนี้ทำไมล่ะอุบาสกการทำมาหาเลี้ยงชีพที่นี่ก็สะดวกดีไม่ใช่เหรอสะดวกดีมากแต่ถึงอย่างนั้นข้าพเจ้าก็เห็นจะต้องไปเพราะอะไรมีบางสิ่งบางอย่างที่ข้าพเจ้าไม่ชอบหมู่บ้านนี้และข้าพเจ้าก็ไม่มีทางจะเอาชนะสิ่งนั้นซะด้วยถ้าท่านคิดว่าอาตมาเป็นที่พอจะไว้วางใจได้ขอบพระคุณอย่างสูงในความปรารถนาดีของท่านข้าพเจ้ายินดีจะเล่าให้ท่านฟังสิ่งเดียวที่ข้าพเจ้าไม่ชอบในหมู่บ้านนี้ก็คืออะไรนายบ้านท่านไม่ชอบตัวนายบ้านถูกแล้วท่านผู้เจริญในหมู่บ้านนี้ข้าพเจ้าไม่ชอบก็คือตัวในบ้านนี้เองท
ทำไมท่านถึงไม่ชอบเขาในบ้านคนนี้มีอะไรเหรอเขาเป็นในบ้านที่ร่ำรวยมีที่นามากมายชาวบ้านทั้งหมดอาศัยนาเขาทำกินเลี้ยงชีพโดยแบ่งผลิตผลให้เขาครึ่งหนึ่งทุกปีบางปีทำนาไม่ได้ผลชาวบ้านก็อยู่ในฐานะลำบากข้าวไม่พอจะกินต้องไปกู้ยืมข้าวในบ้านมาเลี้ยงลูกเมียพอถึงหน้าเก็บเกี่ยวผลิตผลข้าวที่ได้ก็พอสำหรับใช้หนี้ในบ้านเท่านั้นชาวบ้านบางคนได้กลายเป็นทาสของนายบ้านไปแล้วอย่างสมบูรณ์ท่านผู้เจริญนายบ้านของเราเป็นคนใจคอโหดร้ายทารุณมากไม่มีความกรุณาสงสารผู้ใดเลยเขาถือว่าเขามีอำนาจและก็มีทรัพย์ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใครเขาอยากทำอะไรเขาก็ทำที่ต้องการไม่คำนึงว่าพวกชาวบ้านจะเดือดร้อนกันอย่างไรขอให้ตนร่ำรวยแล้วก็สบายใจก็พอเวลานี้ข้าพเจ้ารู้สึกตัวคล้ายๆกับอยู่ในตารางปีหน้าขอให้ฟ้าฝนอำนวยให้ดีๆด้วยเถอะทำนาได้ข้าวพอใช้หนี้ในบ้านหมดแล้วข้าพเจ้าจะรีบหนีไปจากหมู่บ้านนี้ทันทีดูก่อนอุบาสกอาตมาสงสารท่านมากอาตมาจะพยายามหาทางช่วยเหลือท่านและชาวบ้านทั้งหลายท่านผู้เจริญจะช่วยด้วยวิธีใดอาตมาจะช่วยได้โดยวิธีใดนั้นขออาตมาคิดดูก่อนคืนนี้ท่านนอนเถอะดึกมากแล้วถ้าเช่นนั้นข้าพเจ้าขอนอนหลับเจริญเมื่อคืนนี้ท่านบอกว่าจะช่วยข้าพเจ้าไม่ทราบว่าท่านยังจำคำพูดนั้นได้อยู่หรือเปล่าอาตมาไม่ลืมหรอกยังจำได้ดีเสมอถ้าเช่นนั้นท่านเริ่มต้นหรือยังทันทีที่รุ่งเช้าอาตมาก็คิดช่วยแล้วจะได้วิตกไปเลยท่านคิดว่าจะช่วยข้าพเจ้าด้วยวิธีใดอาตมายังบอกไม่ได้ความคิดนั้นยังไม่เกิดแล้วนี่ท่านจะไปไหนเดินดูอะไรไปเรื่อยๆบางทีอาจจะเกิดความคิดช่วยท่านนั่นบ้านใครกันนะหลังใหญ่น่าอยู่จริงๆนั่นแหละบ้านของนายบ้านที่ข้าพเจ้าเคยเล่าให้ท่านฟังเขาเป็นนายบ้านที่มีอำนาจมากบ้านก็ต้องใหญ่สมฐานะจริงสินะสนามหน้าบ้านกว้างขวางต้นไม้มากมายร่มเย็นเด็กๆก็มาเล่นกันเยอะเด็กๆชอบมาเล่นที่นี่ก็น่ามาเล่นหรอกสนามกว้างขวางทั้งยังร่มเย็นเด็กๆเขาเล่นอะไรกันขนก้อนอิฐมาก่อทำเป็นรูปสถูปสูงเกือบถึงอกเอาอิฐก้อนสุดท้ายวางไว้บนยอดทำอย่างกับว่าก้อนอิฐนั้นเป็นอิฐพิเศษคงเสร็จแล้วสินะถึงได้นั่งดูกันนั่งดูผลงานของตัวเองด้วยความพอใจท่าทางชื่นชมกับผลงานของตัวเองมากนั่นทำอะไรฮะดึงอิฐก้อนที่อยู่ข้างล่างออกมันก็ล้มละสิอ้าวหมดพังทลายลงมาหมดแล้ว พังทลายเขาก็ก่อขึ้นมาอีกทำไมต้องทำอย่างนั้นด้วยอ๋อในบ้านนั่งอยู่นั่นที่หน้าประตูบ้านอาตมาเห็นแล้วทำเป็นไม่เห็นเขาซะแล้วท่านก็กลับไปบ้านก่อนท่านล่ะอาตมาจะอยู่ที่นี่ตอนนี้คิดนั่งอยู่บนบันลังก์จึงต้องวางไว้บนยอดสถูปจะได้สูงกว่าอิฐแผ่นอื่นยังไงล่ะเจ้าเล่นเข้าทีดีมากเจ้าหนูถ้าอิฐแผ่นที่อยู่ยอดเป็นพระราชาแผ่นอิฐทั้งหลายที่รองรับอยู่ข้างล่างก็เปรียบเสมือนเหล่าเสนาข้าราชบริพารและไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินละสิถูกแล้วฮะนั่นคงเสร็จแล้วสินะเสร็จแล้วฮะช่วยดูหน่อยพวกเราดูหน่อยเป็นไงสวยไหมเขาเหมือนกับพวกเรา
ระราชาก็พังลงมาด้วยสิ ก็พังนะสิข้าพเจ้าชักแผ่นอิฐที่รองรับอยู่ข้างล่างออกแผ่นอิฐที่อยู่ข้างบนจะไม่พังลงมาหมดนะพ่อหนูเอ๋ยการเล่นของเจ้าช่างมีคติจริงๆฉันได้ความรู้ใหม่จากการเล่นของเจ้าแล้วความรู้ใหม่อะไรล่ะแผ่นอิฐของเจ้าสมมุติให้เป็นพระราชาจะคงอยู่บนยอดสถูปได้ก็เพราะอาศัยแผ่นอิฐที่อยู่ข้างล่างเป็นเครื่องเทิดทูนรองรับถ้าเมื่อใดแผ่นอิฐที่อยู่ข้างล่างไม่รองรับไว้อิฐที่อยู่ข้างบนก็พังทลายลงมาเมื่อนั้นเพราะฉะนั้นอิฐทุกๆแผ่นจึงต้องอาศัยซึ่งกันและกันจึงจะทรงรูปเป็นสถูปอยู่ได้ถ้าอิฐแผ่นสูงสุดเข้าใจว่าตัวดีเด่นกว่าแผ่นอื่นๆเป็นราชาของแผ่นอื่นๆไม่ต้องอาศัยใครนับว่าเป็นการเข้าใจผิดพ่อหนูเอ้ยการเล่นของเจ้าเป็นเครื่องสอนใจฉันอย่างดีทีเดียวสอนใจอะไรเหรอฮะการเล่นของเจ้าทำให้ฉันเข้าใจในสภาพของสังคมมนุษย์ได้ดีขึ้นอย่างมากฉันเพิ่งทราบเดี๋ยวนี้เองว่าบางคนเมื่อมีอำนาจมีทรัพย์มียศสูงกว่าผู้อื่นก็มักจะเข้าใจผิดไปว่าตนวิเศษที่สุดไม่ต้องอาศัยใครอยากจะทำอะไรก็ทำไม่ได้คำนึงถึงหัวอกผู้อื่นใครจะลำบากยังไงก็ช่างขอให้ตัวเองสบายก็พอเป็นการเข้าใจผิดอย่างชัดๆทีเดียวเข้าใจผิดยังไงฮะเข้าใจผิดสิเพราะขณะที่เขาประกาศว่าเขาไม่ได้อาศัยใครนั้นเขากำลังอาศัยผู้อื่นอยู่แล้วดุจแผ่นอิฐที่อยู่บนยอดสถูปได้เพราะอาศัยอิฐได้หลายแผ่นที่รองรับอยู่ข้างล่างจริงๆนะพูดต่อไปเลยคนที่รวยทรัพย์มักจะเกิดความหยิ่งยโสคิดว่าตนน่ารวยแล้วไม่ต้องงอนง้อใครไม่ต้องพึ่งใครทั้งที่ตนกำลังพึ่งผู้อื่นอยู่ทุกประตูพึ่งยังไงเนี่ยแหละคนรวยๆอย่างนั้นแหละถ้าเราจับเขาใส่ไว้ในเรือสำเภาพร้อมด้วยเงินทั้งหมดที่เขามีอยู่แล้วนำไปปล่อยไว้กลางมหาสมุทรคนเดียวจนตายเขาจะยอมไหมไม่ยอมแน่นอนเพราะถ้าไปอยู่กลางมหาสมุทรคนเดียวเงินทองไม่ว่าจำนวนกี่โกฏก็กลายเป็นของไร้ประโยชน์จะเอาโยนลงน้ำปลาก็ไม่เอาใจใส่จะโยนขึ้นไปบนอากาศนกก็ไม่เหลียวแลเมื่อไม่มีใครรองรับค่าของเงินซะแล้วเงินกลายเป็นเศษโลหะที่ไร้ค่าเงินจะมีค่าอยู่ได้คนจะร่ำรวยอยู่ได้ก็เพราะคนทั้งปวงยอมรับรองค่าของเงินฉะนั้นคนเราจะรวยอยู่คนเดียวไม่ได้ต้องอาศัยการรับรองจากคนอื่นจึงได้ชื่อว่าพึ่งผู้อื่นโดยตรงฮะจริงนะจริงเดียวนะดูก่อนพ่อหนูน้อยผู้ใดได้ลาภได้ยศแล้วมัวเมาเข้าใจว่าตนดีวิเศษกว่าผู้อื่นแล้วก็เบียดเบียนผู้น้อยผู้นั้นเท่ากับกำลังทำลายรากฐานเครื่องรับรองของตนเองในไม่ช้าตนเองก็จะพังทลายลงมาเหมือนอย่างที่พ่อหนูชักแผ่นอิฐที่อยู่ข้างล่างออกแผ่นอิฐที่อยู่ข้างบนก็พังทลายลงมาฉะนั้นผู้ใดได้ลาภยศแล้วไม่มัวเมาเอาลาภยศนั้นมาช่วยเกื้อกูลอุดหนุนแก่ผู้น้อยผู้นั้นเท่ากับสร้างรากฐานของตนเองให้มั่นคงแข็งแรงคนทั้งปวงจะยกย่องเชิดชูให้เขาอยู่ในตำแหน่งสูงส่งตลอดไปโอ้ยท่านผู้เจริญอ้าวท่านเราไปจับเป็นนายบ้านนะแล้วท่านร้องไห้ทำไมล่ะเอาดูสิมันนั่งกราบแล้วก็ร้องไห้สึกสะอื้นเกิดเรื่องอะไรขึ้นเลยอุบาสกข้าพเจ้ามีเรื่องร้ายอะไรเกิดขึ้นบอกอาตมาโดยเร็วเถอะอุบาสกอาตมายินดีจะช่วยเหลือจนสุดความสามารถท่านผู้เจริญข้าพเจ้าบอกมาเถอะอุบาสกโปรดติดตามนิยายธรรมะเรื่องลีลาวดีในตอนต่อไปสวัสดีครับ
านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ สุโขปุญญัสสะอุจจโยพระพุทโธดำรัสปัดทุกข์เห็นการสั่งสมซึ่งบุญทุนบำเพ็ญจะอยู่เย็นเป็นสุขพ้นทุกภัยขอเชิญร่วมงานทำบุญประเพณีส่งน้ำพระเจ้าทันใจและสวดอิติปิโส108 จบประจำปี 2566 ปีที่ 14 ณ วัดปากทางเจริญตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่วันจันทร์ที่ 11 เดือนธันวาคม 2566 เวลา 9:39 นาทีขอเชิญร่วมพิธีสืบชะตาแบบล้านนาและส่งน้ำพระเจ้าทันใจร่วมถวายทานห้องน้ำทันใจจำนวน 10 ห้องณ วัดปากทางเจริญพระสงฆ์ 29 รูปเวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลพระสงฆ์เวลา 12 นาฬิกาเชิญผู้มาร่วมงานรับประทานอาหารแบบโรงทานเป็นเสร็จพิธีต่อจากนั้นไปเวลา 18:39 นาทีวันจันทร์ที่ 11 เดือนธันวาคม 2566 ขอเชิญร่วมพิธีสวดอิติปิโส108 จบพระสงฆ์300 กว่ารูปประกอบพิธีจุดเทียนชัยมงคล108 เล่มรอบเจดีย์ปล่อยโคมไฟจำนวน108 ดวงณ วัดปากทางเจริญตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่เริ่มเวลา 18:39 นาทีเป็นต้นไปเสบียงบุญในชาตินี้มีหลายอย่างเตรียมเดินทางข้างหน้าต้องหาก่อนยิ่งเดินทางหลายข้าต้องหาบขอนเครื่องกินนอนมากมายสะพายเต็มเสบียงบุญชาติหน้าไม่กลัวหนักเพียงรู้จักเก็บออมถนอมเข้มบุญกิริยาวัตถุรู้อิ่มเอมจะปรีเปรตเต็มหลับด้วยธรรมาทั้งทานศีลภาวนานำพาให้สู่แดนไกลสวงสวรรค์สุขหันษาจะล่วงทุกข์ด้วยความเพียรด้วยปัญญาอภิญญาพาพ้นว่ายวนเวียนใครเสบียงบุญมีมากยามอดหมอยกุศลช่วยส่งเสริมเพิ่มเสถียรเสบียงน้อยลอยหลังดังกำเกวียนดังแสงเทียนดวงน้อยคอยนำทาง ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ร่วมงานทำบุญอายุวัฒนมงคลครบ5 รอบ 60 ปีพระครูวิจิตร ศรีราภรณ์เจ้าคณะตำบลป่าแดดเจ้าวาดวัดวังสิงห์คำผู้ดำเนินรายการเทศทางวิทยุรายการมรดกธรรมกำเมืองทำบุญณวัดวังสิงห์คำตำบลป่าแดดอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่กำหนดการดังนี้วันเสาร์ที่16 ธันวาคมเวลา 15 นาฬิกาประกอบพิธีทักษิณานุปทานประกอบพิธีสวดสะเดาะนพเคราะห์วันอาทิตย์ที่ 17 ธันวาคมเวลา 9:30 นาทีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระสมาทานศีล 5พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์สืบชะตาแบบล้านนาถวายทานต้นเงินต้นทองต้นเพชรและต้นมหาทานบารมีถวายเครื่องทยทานแด่พระสงฆ์อนุโมทนาถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์และสามเณรและเชิญแขกผู้มีเกียรติร่วมรับประทานอาหารแบบโรงทานคณะศรัทธาศิษยานุศิษย์เข้าแสดงมุทิตาสการะและรับของที่ระลึกเป็นเสร็จพิธีท่านที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพถวายทานต้นเงินเพื่อสมทบกองทุนนิธิวิจิตร ศรีราภรณ์และร่วมเป็นเจ้าภาพสังฆทานติดต่อ 081-783-6540 หรือจะบริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพสาขาถนนช้างคานเลขที่บัญชี 423-039-8580 ชื่อบัญชีพระครูวิจิตร ศรีราภรณ์ก็เป็นข่าวสารงานบุญงานกุศลทำบุญอายุวัฒนมงคลครบ5 รอบ 60 ปีพระครูวิจิตร ศรีราภรณ์เจ้าคณะตำบลป่าแดดเจ้าวาดวัดวังสิงห์คำตำบลป่าแดดอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่เสาร์ที่ 16 และวันอาทิตย์ที่ 17 ธันวาคม 2566 เชิญท่านร่วมงานนี้โดยพร้อมเพรียงกัน
ทั่วไทยเพื่อติดตามรับฟังรายการนี้ได้ทุกวันแอปพลิเคชันนี้มีธรรมะให้ท่านเลือกฟังเป็นจำนวนมากตลอด24ชั่วโมงและท่านสามารถรับฟังณสถานที่แห่งใดในโลกนี้ก็ได้เนื่องด้วยว่าโทรศัพท์มือถือของเรานั้นสามารถพกติดตัวไปในได้ทุกที่ทุกคนทุกแห่งถ้ามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็สามารถรับฟังธรรมะจากที่ต่างๆสถานีวิทยุต่างๆของครูบาอาจารย์ของเราได้เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่บอกให้ผู้อื่นดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ไว้ผู้นั้นจะได้บุญมากเพราะเท่ากับว่าทำให้ผู้อื่นที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังธรรมะได้หันมาฟังธรรมะกันมากยิ่งขึ้นใครที่เคยฟังอยู่แล้วได้ฟังซ้ำได้ฟังอีกก็จะเกิดความเข้าใจในหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามากยิ่งขึ้นแล้วยิ่งยุคนี้ครูบาอาจารย์ของเราที่มากล่าวมาแสดงธรรมนั้นมีความรู้มากขึ้นเยอะกว่าแต่ก่อนทั้งทางโลกและก็ทางธรรมเราจึงเป็นผู้ที่ได้รับประโยชน์โดยตรงจากการฟังในยุคนี้ขออนุโมทนาบุญกับท่านที่บอกให้ผู้อื่นดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยโทรศัพท์มือถือที่สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ได้ต้องเป็นโทรศัพท์ระบบ Android เท่านั้นระบบอื่นดาวน์โหลดไม่ได้โทรศัพท์ยี่ห้อ iPhone iPad ดาวน์โหลดไม่ได้นะโยมนะแจ้งให้ทราบไว้โดยทั่วกันวันนี้รายการคดีโลกคดีธรรมขอประกาศญาติโยมสาธุชนได้ร่วมบุญกฐินสุดท้ายของปีซึ่งดีทีวีได้ไปร่วมจัดถวายผ้ากฐินกันที่วัดสามชุกอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วจะทอดในเวลาช่วงบ่ายของวันที่27พฤศจิกายนพระพุทธศักราช2566ก็คือวันนี้นี่เองสาธุชนท่านใดจะร่วมบุญกฐินในครั้งนี้ท่านสามารถโทรศัพท์เข้ามาแจ้งบอกกับเจ้าหน้าที่ของเราได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ขออนุโมทนาสาธุและในขณะเดียวกันวันนี้วันเดียวกันที่วัดสวนป่าดอนยานางตำบลดอนสมบูรณ์อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ก็มีการจัดงานถวายผ้ากฐินที่วัดสวนป่าเช่นเดียวกันพระอาจารย์ปลัดเดชาอาสโพท่านรอรับผ้ากฐินอยู่ที่วัดสวนป่านะโยมนะใครที่จะไปร่วมบุญก็ขอเชิญได้ถึงแม้ว่าญาติโยมจะไปช้าก็ยังสามารถทำบุญสมทบกองกฐินให้กับวัดสวนป่าได้แม้แต่ที่วัดสามชุกอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีที่สถานีโทรทัศน์ดีทีวีถ่ายทอดสดให้ท่านชมอยู่ในขณะนี้ก็ตามญาติโยมก็สามารถโทรศัพท์เข้าไปร่วมทำบุญสมทบเป็นกองทุนเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนากับทางวัดสามชุกให้กับสถานีโทรทัศน์ดีทีวีของเราได้ขอเรียนเชิญเจริญพรทุกท่านนะโยมนะ
ในวันนี้รายการคดีโลกคดีธรรมจะได้นำคลิปเสียงงานสัมมนาทางวิชาการการศึกษาพระปริยัติศาสตร์นานาชาติของวันที่14ตุลาคมพระพุทธศักราช2566ซึ่งเป็นช่วงค่ำในตอนสุดท้ายของวันที่14ตุลาคมให้เราท่านทั้งหลายได้ฟังกันการสรุปโดยท่านพระอาจารย์มหาพยอมธรรมรักขิโตและท่านเจ้าคุณพระราชวชิรบัณฑิตเจ้าคุณพระมหาประนอมธรรมลังการโรเจ้าอาวาสวัดจากแดงก็จะได้สรุปในช่วงท้ายของวันที่14ตุลาคมให้แก่พวกเราได้สดับรับฟังกันด้วยเดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันได้นะบัดนี้ห้ามไปฉะนั้นผมมาสอนประมาณปีนี้ก็เป็นปีที่3มาจนถึงทุติยสิ่งปีที่2ใกล้จะจบแล้วทุติยสิ่งก็คือชั้นทำกลางนะทันที่ทำพม่าก็คือปีที่2แต่พม่าก็1 ปีนะที่ผมก็คิดว่าลำบากแปลก็ใช้เวลาก็มากมายฉะนั้นก็แบ่งเป็น2 ปีนะการศึกษาถ้าในการศึกษาของศาสนาลังการะนี่ก็เหลือประมาณ2 ปีอีกจะจบฉะนั้นผมก็ไม่มีเวลานานก็พูดถึงการมาของพระพุทธศาสนาในกัมพูชาโดยย่อแล้วการศึกษาของกัมพูชาก็มีทางรัฐบาลและของเอกชนประมาณทีนี้ก็ขอสรุปมาประมาณปนี้ขออนุโมทนาด้วยนะครับสาธุครับกับท่านอาจารย์พุทธังกุระได้พูดถึงเรื่องความเป็นมาของการเรียนการศึกษาของประเทศกัมพูชาท่านบอกว่าประวัติของการเรียนการศึกษาในวิชาพระพุทธศาสนาเริ่มมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศกพ.ศ. ประมาณ235เริ่มสืบต่อกันมาจะมีภัยสงครามเกิดขึ้นบ้างทำให้ตำราทางพุทธศาสนาเกิดติดขัดขึ้นมาเป็นบางช่วงแต่ว่าพระเถระทั้งหลายก็ยังมุ่งมั่นมีความตั้งใจที่จะเรียนจะศึกษากันมาจนถึงปัจจุบันก็เรียนคัมภีร์ก็คล้ายคลึงกันกับในประเทศไทยคัมภีร์กัจจายนะมูลกระจายก็เป็นพื้นฐานของคัมภีร์พระไตรปิฎกที่จะต้องเรียนต้องศึกษาสำหรับตัวท่านเองนั้นมีโอกาสได้ไปเรียนในหลายๆประเทศหนึ่งในนั้นก็คือประเทศ พม่าท่านไปอยู่ที่นั่น8 ปีไปอยู่ที่วัดมหาวิหารซึ่งเขาจะเน้นสอนถึงเรื่องคัมภีร์อลังการะโดยตรงเมื่อท่านไปเรียนแล้วก็ได้เรียนวิชาของหลักสูตรรัฐบาลมาด้วยตอนนี้ท่านก็กลับไปเผยแผ่ไปเปิดสอนอยู่ที่วัดเซินหลงหรือวัดโสภณรังสีอยู่ก็ใกล้ๆพนมเปญตอนนี้ลูกศิษย์ลูกหาของท่านก็มีอยู่ประมาณ60-70 รูปท่านก็มุ่งมั่น2 คนกับท่านเนี่ยกับเป็นสหธรรมิกท่านหรือว่าต่างคนต่างเป็นอาจารย์เป็นลูกศิษย์อะไรของท่านแต่ก็มีพรรษาเดียวกันจะห่างกันก็ไม่กี่วันแล้วก็ท่านอาจารย์ธรรมกามะก็มีความรู้ในพระธรรมวินัยเป็นอย่างดีแล้วก็มีความมุ่งมั่นในการที่จะสืบทอดงานพระศาสนาก็ขออนุโมทนาสาธุกับท่านด้วยก็ขอให้ท่านอาจารย์ทั้งหลายที่ทำงานสอนปริยัติอยู่ที่กัมพูชามีจิตใจมั่นคงทำการเรียนการศึกษาให้จบสิ้นไปโดยสะดวกไม่มีอุปสรรคอันตรายใดๆเข้ามาขัดขวางนะครับขออนุโมทนาแล้วก็ในช่วงต่อไปนี้เหลือเวลาไม่มากนักก็ท่านใดมีคำถามประสงค์จะถามก็มีพระมหาเถระท่านพระอาจารย์มหาไพโรจน์ท่านอาจารย์เจ้าคุณหรือว่าพระเถระจากกัมพูชาเนี่ยท่าน จะช่วยตอบแถลงไขให้นะครับ
ถ้ามีก็ขอเชิญนะครับถ้าไม่มีเราก็จะใช้เวลาช่วงสุดท้ายตั้งจิตอธิษฐานเจริญกุศลภาวนากันสัก10 นาทีนะเพื่อที่จะอุทิศส่วนบุญให้กับหลวงพ่อเจ้าวาดองค์กรแล้วก็แผ่กุศลให้กับเทวดาทั้งหลายในที่นี้การทำงานศาสนาจะอาศัยพลังอยู่3 อย่างถึงจะประสบความสำเร็จหนึ่งก็คือพุทธานุภาพ2เทวานุภาพ3จิตตาธิษฐานกำลังของพุทธานุภาพที่นี่ไม่ต้องพูดถึงมีพระเจดีย์อยู่ที่นี่องค์ใหญ่เลยในเรื่องของเทวานุภาพก็ไม่ต้องกังวลในที่ใดมีพระพุทธศาสนารุ่งเรืองเรื่องการเรียนการศึกษาเทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิก็จะมาในที่นั้นและจิตตาธิษฐานก็ไม่ต้องพูดถึงหลวงพ่อสมมุติถึงท่านจะไม่อยู่แล้วก็ยังทำพินัยกรรมขอไว้อีกว่าไม่ขออย่างอื่นที่นี่ขออย่างเดียวขอให้ทำเป็นที่การสถานที่เรียนศึกษาพระไตรปิฎกเพราะฉะนั้นจิตตาธิษฐานของท่านก็มีกำลังรวมทั้งปฏิปทาอัธยาศัยของท่านอาจารย์เจ้าคุณเองท่านก็จะไม่พูดเรื่องอื่นท่านจะพูดถึงเรื่องการเรียนการศึกษาพระไตรปิฎกแต่วันนี้มีวี่แววที่ดีเกิดขึ้นแล้วท่านตั้งขึ้นสมาคมขึ้นมา1 สมาคมชื่อว่าติปิฎกาลังกาละสมิติสมาคมติปิฎกาลังกาละที่จะมีการเรียนการศึกษาในส่วนของคัมภีร์อังคุตรนิกายวินัยปิฎกแล้วก็ธรรมบทในเชิงลึกที่มายืนตรงนั้นจะเป็นคำถามครับหรือไงครับคำถามครับอาจารย์ครับผมใส่เรื่องการศึกษาของที่พม่าครับที่ทั้งระบบธรรมาจริยะและอลังการะครับก็คือจะมีการเรียนพระไตรปิฎกตรงพระสูตรใช่ไหมครับจะมีเรียนชาดกกับธรรมบทแล้วก็อังคุตรนิกายก็เลยจะถามว่าทำไมถึงเลือก3 เล่มนี้ครับทำไมถึงเลือก3 เล่มนี้มาศึกษาก่อนนะครับในนัยยะของการเรียนเริ่มต้นนะครับครับขอพระมหาเถระช่วยผมด้วยครับท่านอาจารย์มาเป็นรถครับหลักสูตรธรรมาจริยะของประเทศเมียนมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหลักสูตรที่ใช้คัมภีร์เล่มแรกของแต่ละปิฎกมาเป็นหลักสูตรเมื่อใช้คัมภีร์เล่มแรกของแต่ละปิฎกมาเป็นหลักสูตรก็ถือว่าเป็นเบื้องต้นเป็นหลักสูตรนำร่องในขณะเดียวกันก็จะมีอรรถกถาและฎีกาตามมาด้วยไม่ใช่เฉพาะแค่พระไตรปิฎกเล่มแรกของแต่ละปิฎกเท่านั้นถือว่าเป็นการเปิดทำการเรียนการสอนหลักสูตรนี้เนี่ยได้ดีมากนะเรียกว่าเปิดหัวเช่นพระวินัยก็เริ่มต้นที่คัมภีร์ปาราชิกะกันดะอรรถกถาและฎีกาพระสูตรก็เริ่มที่คัมภีร์ศีลขันธวัคคะพร้อมทั้งอรรถกถาและฎีกาและก็พระอภิธรรมเนี่ยเริ่มที่คัมภีร์ธรรมสังกณีพร้อมด้วยอรรถกถาและฎีกาถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะที่ไหนๆถ้าจะมีการตั้งหลักสูตรขึ้นเนี่ยผมมองว่าควรเอาแนวนี้ไปตั้งหลักสูตรก็คือเอาเล่มแรกของแต่ละคัมภีร์ของแต่ละปิฎกไปเป็นหลักสูตรแล้วก็ถ้าเราสังเกตให้ดีๆเนี่ยคัมภีร์อรรถกถาที่สมบูรณ์ที่สุดในแต่ละคัมภีร์ของแต่ละปิฎกเนี่ยคือคัมภีร์อรรถกถาเล่มแรกคำว่าเล่มแรกก็คือเล่มแรกของอรรถกถาในแต่ละปิฎกอาจจะมีหลายเล่มหรือหลายภาคก็ได้ก็เลยมองว่าท่านเปิดหัวได้ดีมากเล่มอื่นๆเนี่ยถือว่าเอาแนวทางจากเล่มแรกๆที่เป็นหลักสูตรในชั้นธรรมาจริยะซึ่งก็ไม่จำเป็นที่จะต้องตั้งหลักสูตรให้ครอบคลุมหรือเอาหนังสือเอาคัมภีร์ทุกเล่มที่มีในพระไตรปิฎกมาเรียนมาสอนกัน
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการเรียนการสอนแบบนั้นจะไม่มีประโยชน์มันมีประโยชน์มากแต่ว่ามันไม่ตรงกับการตั้งคำว่าหลักสูตรก็จะมีแค่เบื้องต้นหรือพื้นฐานเป็นแนวทางเท่านั้นเองครับก็ที่จริงการเรียนการศึกษาในประเทศพม่านะครับน่าเลื่อมใสตั้งแต่ชั้นแรกไปจนถึงชั้นนักศึกษาชั้นสูงสุดเลยนะเรียนจบมูรตันอแงตันอรัตตันอจีตันนี่ผมก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับยิ่งไปเรียนคัมภีร์วิชาในชั้นธรรมาจริยะได้อีกนี่นะครับนี้ถือว่าสุดยอดมากครับพระเถระสองท่านที่นั่งอยู่ข้างนี้ท่านเรียนจบมานะครับผมก็เป็นเพียงแต่ผู้ชมเชยนะครับแล้วก็อนุโมทนาในความรู้ความสามารถของท่านอาจารย์ทั้งสองนะครับยังมีคำถามอันใดอื่นที่จะปรารภอีกไหมครับในช่วงเวลาที่เหลืออยู่สั้นๆนี้นะครับตอนนี้การเรียนการศึกษาเริ่มเปิดกว้างยิ่งขึ้นตามคำของท่านอาจารย์เจ้าคุณว่ามันเป็นยุค 5G แล้วแม้กระทั่งซีโยอังโยอาจารย์มหาจรัญยังบอกว่า 5G เลยเมื่อวานนี้ซีโยอังโยก็ยัง 5G มาแล้ววิชาพระไตรปิฎกต่อไปก็คงจะเป็นยุค 5G ด้วยเหมือนกันนะครับเห็นท่านอาจารย์เจ้าคุณท่านเน้นถึงเรื่องยุค AI แบบสมัยใหม่แล้วก็ไม่ทิ้งการเรียนการศึกษาแบบโบราณที่มีการเรียนบาลีอัตถกถาฎีกาเพื่อเข้าถึงพระไตรปิฎกสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีมีคุณค่าพระผู้มีพระเจ้าให้คุณค่ากับสิ่งนี้มากได้ยินว่าธุรพะนั้นมี5ประการก็คือการเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าการได้อัตภาพเป็นมนุษย์การได้เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศรัทธาแล้วก็ปัปปชิตาภาวะที่ได้บวชเป็นพระภิกษุสามเณรในพระพุทธศาสนาอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการฟังธรรมแต่ในคุถกนิกายอัตถกถาเนี่ยพระผู้มีพระเจ้าได้ตรัสเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่ามันไม่ใช่ทุลภะธรรมดานะมันเป็นอติทุลภะนะมะภาสิตังอติทุลพังภาสิตหรือถ้อยคำของเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ได้โดยยากเพราะฉะนั้นดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ท่านพระเถระให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมบอกว่านะครับอันนี้จะโดยส่วนตัวนะถ้าเกิดคะแนนนี้ในงานเสวนาสัมมนาการเรียนการศึกษาปริยัตินานาชาติครั้งนี้มีคะแนนเต็มอยู่ที่10ผมให้50เพราะว่าได้เกิดประโยชน์มากอย่างน้อยๆก็เปิดแนวความคิดเปิดทิฏฐิความเห็นให้ผมได้เกิดฟ้างขึ้นนะครับเพราะเผอิญผมอยู่ที่เขามองไปตรงไหนมันก็มีแต่ต้นไม้มีแต่ภูเขาแต่ว่าผมอยู่หลังเขาก็ได้หรือที่อยู่หน้าเขาก็ได้แล้วแต่ผมจะเดินไปนะครับแต่ว่าความคิดของพระภิกษุที่อยู่ในที่กันดารเนี่ยมันก็ยังไม่มาถึงยุค 5G นะครับที่นั่น 4G ก็ยังลำบากแล้วนะครับมาได้ยินได้ฟังพระเถระท่านมีอัธยาศัยวิสัยทัศน์ในการทำงานในที่นี้กว้างขวางก็นะครับก็นโมทนาสาธุนะครับอย่างน้อยๆก็ส่งเสริมให้พระภิกษุสามเณรที่ทำการเรียนการศึกษาได้เกิดกำลังใจเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับก็เดี๋ยวจะให้ท่านอาจารย์ตระกูลท่านกล่าวอะไรปิดสักนิดหนึ่งนะครับขอนิมนต์ท่านอาจารย์ครับก็ขออนุโมทนากับท่านพระมหาไพโรจนกุสโลและก็คณะสงฆ์จากกัมพูชาที่ได้มานำเสนอเรียกว่าความเป็นมาความเป็นอยู่และความเป็นไปมันเป็นมาอย่างไงสิ่งแรกเลยหลายท่านอาจจะบอกที่กัมพูชาก็มีสุวรรณภูมิพระโสนอุตระไทยก็สุวรรณภูมิพระโสนอุตระพม่าก็สุวรรณภูมิพระโสนอุตระแล้วที่ไหนมันคือสุวรรณภูมิล่ะจริงๆแล้วดินแดนอาเซียนทั้งหมดสมัยก่อนนี้มีกีฬาชนิดหนึ่งเรียกชื่อว่ากีฬาแหลมทองกีฬาแหลมทองหรือกีฬาสุวรรณภูมิถ้าใครดูซีเกมยุคก่อนนู้นจะเห็นเหรียญไม่เรียกซีเกมแล้วเหรียญกีฬาแหลมทองเหรียญกีฬาแหลมทองเนี่ยพม่าไทยลาวเวียดนามเขมรมาเลอินโดฟิลิปปินส์โซนนี้ทั้งหมดเรียกว่าแหลมทองพันแหลมทองนี้ก็คือมองจากทางอินเดียมา
โซนนี้ทั้งหมดเรียกว่าสุวรรณภูมิไม่ใช่พม่าหรือไทยหรือลาวหรือเขมรรวมๆทั้งหมดนะโดยเฉพาะที่พม่าพื้นที่ที่ปรากฏชัดๆกับเมืองสะเทิมหรือเมืองตะโทงภาษาพม่าไทยเรียกว่าตะโทงใครเรียกว่าสะเทิมพม่าเสียงตะโทงนะฮะกับเมืองสุธรรมาและของไทยล่ะสุวรรณภูมิในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่หลายที่สุพรรณบุรีก็คือสุวรรณภูมินั่นแหละอ่างทองเก่าก็สุวรรณภูมินั่นแหละอู่ทองก็สุวรรณภูมินั่นแหละนู่นไปทางอีสานก็มีอำเภอสุวรรณภูมิอีกนู่นไปทางใต้นครศรีธรรมราชก็มีคำว่าสุวรรณภูมิอีกนะแต่ตอนนี้สุวรรณภูมิอยู่ที่ไหนอยู่ที่สมุทรปราการที่นี่สนามบินสุวรรณภูมิ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยโซนนี้ทั้งหมดเนาะไม่ใช่ลาวไม่ใช่พม่าไม่ใช่เขมรนะได้รับพุทธศาสนาจากพระโสนพระอุตระเหมือนกันโซนนี้ทั้งหมดเรียกว่าโซนสุวรรณภูมิโซนแหลมทองในอดีตนะครับเพราะฉะนั้นคือพุทธศาสนาเข้ามาในลักษณะแบบเดียวกันนะครับเมื่อได้รับพุทธศาสนาเข้ามาแล้วเราก็มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปพุทธศาสนาเริ่มเสื่อมพราหมณ์ฮินดูเข้ามาแล้วพราหมณ์ฮินดูเริ่มลดลงพุทธศาสนาฝ่ายมหายานเข้ามาอีกพุทธศาสนามหายานเริ่มลดไปเถรวาทเข้ามาเข้มแข็งอีกตอนนี้พุทธศาสนาเถรวาทก็เถรวาทเนาะแต่เถรวาทที่ผสมปนเปมีมหายานแล้วก็มีไสยศาสตร์มีพราหมณ์ฮินดูเข้ามาผสมปนเปในเถรวาทเยอะแยะเลยนะถ้าเราไม่รีบเรียนไม่รีบปฏิบัติให้มันถูกต้องเถรวาทก็จะกลายพันธุ์นะเถรวาทกลายพันธุ์ก็คือตัวเนี่ยเป็นเถรวาทแต่พฤติกรรมเนี่ยมันเริ่มเป็นมหายานมากขึ้นถ้าเราเอาปริยัติเข้ามาดึงเอาปฏิบัติเข้ามาดึงเถรวาทก็ยังเถรวาทอยู่มั่นคงเพราะฉะนั้นก็การที่พระไทยพระพม่าพระลาวพระเขมรในโซนนี้ทั้งหมดมาร่วมกันแสดงวิสัยทัศน์มาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาการแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันและอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เอามาใช้ได้ก็ดึงเอามาแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันอันนี้ก็เป็นประโยชน์สูงสุดและที่สำคัญการศึกษาพระไตรปิฎกตามหลักคัมภีร์สุโภทลังกาละจะเรียนพระไตรปิฎกทุกครั้งอย่าลืมคาถานี้มุนินดาวตนัมโบจากัปปะสัมภวะสุนทรีสรนังปานินังวานีไมหังปีนะยะตังมะนังซึ่งคาถามุนินทวัตนัมโพชกัปปะสัมวสุนทรีสรนังปานินังวานีไมหังปีนะยะตังมะนังเนี่ยเป็นคาถาปนามคาถาของคัมภีร์สุโภทลังกาละคาถานี้คุณจะแปลแบบฮินดูก็ได้คาถานี้คุณจะแปลแบบพุทธก็ได้ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธคาถานี้ควรแปลแบบชาวพุทธและที่สำคัญเป็นเนื้อหาล้วนๆไหว้พระไตรปิฎกซึ่งเป็นพระบรมศาสดาขององค์พระสัมมาแทนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงนิพพานไปแล้วปรินิพพานไปแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อระลึกถึงพระองค์เมื่อไหร่นึกถึงคาถานี้ไหว้พระธรรมและวินัยคือพระไตรปิฎกซึ่งเป็นคำสั่งสอนของพระองค์เป็นศาสดาแทนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้ปรินิพพานไปเพราะฉะนั้นคาถานี้จะศึกษาพระไตรปิฎกเมื่อไหร่ก็ตามอย่าลืมสวดบูชาด้วยคาถานี้และที่สำคัญเป้าหมายการเรียนการสอนก็คือพระไตรปิฎกพระไตรปิฎกคือโคตรเพชรโคตรเพชรเนี่ยยังไม่ได้เจียเลยมีมูลค่าตั้ง 84,000 ถ้าเราเอามาเจียล่ะเติมเลข1หน้า 84,000 โคตรเพชรนั้นจะมีมูลค่าขึ้นทันที 184,000 ยิ่งเจียมากๆยิ่งอ่านพระไตรปิฎกมากๆเอาเลข1ใส่เข้าไปข้างหน้าบ่อยๆจากที่ยังไม่ได้เจียเลยเนี่ยพระไตรปิฎกก็มีมูลค่าถึง 84,000 แล้วพอเริ่มเรียนรู้โอ้พระไตรปิฎกนับ1เอา1ไปใส่หน้า 84,000 ก็เป็น 184,000 เรียนรู้อีกเป็น1,184,000 เรียนรู้ให้มันกระจ่างอีก100 ล้านขยับไปตามลำดับจนถึง 84,000 ก็เรียกว่าองค์ความรู้พระไตรปิฎกเนี่ยถ้าเราเรียนรู้มากขึ้นเราเองนั่นแหละจะมีมูลค่าในที่นี้จะยกระดับของจิตใจของเรา
นะให้มันสูงขึ้นจากพุทธตามสมโนครัวจะเป็นสุตตพุทธะเมื่อได้เรียนรู้พระไตรปิฎกจากสุตตพุทธะเราจะพัฒนาไปเป็นสาวกพุทธะจากสาวกพุทธะเราจะพัฒนาเข้าไปสู่อนุพุทธะตามลำดับพุทธตามสมโนครัวก็คือพ่อพุทธแม่พุทธลูกกับพุทธแต่ยังไม่รู้จักพระไตรปิฎกวันไหนรู้จักพระไตรปิฎกวันนั้นสุตตพุทธะนับหนึ่งแล้ววันไหนได้บรรลุโสดาบันเป็นต้นไปถึงอนาคามีวันนั้นเป็นสาวกพุทธะแต่วันไหนท่านได้บรรลุเป็นพระอรหันต์วันนั้นท่านเป็นอนุพุทธะมูลค่าหรือคุณค่าแห่งชีวิตของเราก็จะสูงขึ้นตามลำดับจากพุทธตามสมโนครัวนับเข้าเป็นสุตตพุทธะแล้วก็ขยับไปเป็นสาวกพุทธะขยับไปเป็นอนุพุทธะอันนี้คือสิ่งที่อยากจะให้เกิดขึ้นในสังคมชาวพุทธจะเป็นพุทธพม่าพุทธลาวพุทธเขมรก็แล้วแต่ของไทยใช้คำว่าพุทธตามสมโนครัวของพม่าเรียกว่ามิโยพลาพุทธปาตามิโยพลาพุทธปาตาก็คือของไทยพุทธตามสมโนครัวพ่อพุทธแม่พุทธลูกกับพุทธแต่พอได้เรียนรู้จากพระไตรปิฎกไม่ใช่มิโยพลาพุทธปาตาไม่ใช่พุทธตามสมโนครัวตามทะเบียนบ้านแล้วเราเป็นอะไรเป็นสุตตพุทธะแล้วสุตตพุทธะเนี่ยรู้จักพระไตรปิฎกจนกระทั่งทรงจำพระไตรปิฎกได้ทั้งหมดก็ยังเรียกว่าสุตตพุทธะแต่วันไหนก็ตามได้บรรลุโสดาบันยกฐานะขึ้นจากสุตตพุทธะเป็นสาวกพุทธะอันนี้สำคัญมากยกฐานะให้สูงกว่านี้เป็นพระอรหันต์เมื่อไหร่ไม่ใช่สาวกพุทธะแล้วอนุพุทธะตามลำดับส่วนปัจเจกพุทธะไม่ต้องเป็นหรอกสัมมาสัมพุทธะก็ไม่ต้องไปถึงหรอกสูงสุดของเราก็คือขอให้เป็นอนุพุทธะก็พอแต่ต้องยกฐานะจากพุทธตามสมโนครัวให้เป็นสุตพุทธะให้ได้ด้วยหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นจึงอยากจะนิมนต์เชิญชวนทุกรูปทุกองค์ทุกท่านเรียนเถอะพระไตรปิฎกอ่านเถอะพระไตรปิฎกนะคือการยกระดับฐานะของเรายกระดับชีวิตของเราให้สูงขึ้นและที่สำคัญก็คือพอรู้คำสั่งสอนเรากลายเป็นคนมีค่าขึ้นมาทันทีค่าของเราเนาะเมื่อก่อนเราไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษรู้จักแล้วบาปบุญคุณโทษเมื่อก่อนไม่รู้จักนรกสวรรค์รู้จักนรกสวรรค์แล้วเมื่อก่อนไม่รู้จักพรหมรู้จักพรหมแล้วเมื่อก่อนไม่รู้จักนิพพานตอนนี้รู้จักนิพพานแล้วเราก็จะรู้ลึกไปตามลำดับนั่นแหละสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับทุกท่านทุกรูปทุกองค์เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขออนุโมทนาจะล่วงเลยเวลามันก็พอสมควรเนาะก็2 วันแล้วแต่วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ได้มาฟังเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะเป็นเสวนาการถามกันตอบเนื่องจากว่าจะถามจะตอบนั้นน่ะก็คือผู้ดำเนินรายการก็เหนื่อยเมื่อยล้าพอสมควรจะถามจะตอบแบบเสวนาจริงๆเนี่ยมันทำไม่ไหวก็เลยเอาบรรยายก็แล้วกันบรรยายก็แล้วกันแล้วก็สรุปนะถ้าเสวนาก็คือคุยกันยิงโยนปัญหาโยนคำถามแล้วก็เรียกว่ารับรู้กันนะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกมีแต่มีการพัฒนาแต่เนื่องจากจะทำอย่างนั้นก็เรียกว่าท่านพยอมก็ล้าแล้วผมก็ล้าแล้วนะที่จะมาทำแบบวงเสวนาจริงๆเนี่ยคงจะไม่ไหวก็เลยท่านมาไพโรจน์บรรยายท่านบรรยายนำเสนอมาแล้วก็มาสรุปนะวันนี้ก็คงจะได้ประเด็นตรงนี้แหละและที่สำคัญก็คือท่านไพโรจน์ก็ชี้ให้เห็นว่าการเรียนการสอนมีความสำคัญไหมสำคัญสุดๆเจ้าวาดก็จำเป็นต้องสอนนะฮะอันนี้ก็คือประเด็นนะที่ท่าน2 องค์เนี้ยท่านก็เป็นเจ้าวาดสอนไหมสอนงานอย่างอื่นทำไหมทำนะก็คือไม่ใช่สอนอย่างเดียวเนาะทั้งบริหารทั้งสอนทั้งทุกอย่างนั่นแหละนะเพราะนั้นคือจริงๆเนี่ยเจ้าวาดจะหาเวลามาสอนยากแต่ก็จำเป็นต้องสอนนะเพราะนั้นก็คือเรื่องของการบริหารจัดการก็ดีเรื่องการเรียนการสอนก็ดีหลักๆก็คือการเรียนการสอนนั่นแหละแต่บริหารจัดการก็ทิ้งไม่ได้เพราะนั้นเมื่องานทุกอย่างมันทิ้งไม่ได้ก็ทำพร้อมๆกันแต่คุณภาพล่ะมันคงไม่ได้ดังที่เราหวังนะเพราะผู้บริหารต้องลงมาสอนเองต้องลงมาทำงานเองคุณภาพคงไม่ได้ดังที่เราหวังอันนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องรับรู้นะแต่ถ้าเมื่อไรก็ตามงานช่วยกันบริหารทั้งวัดแล้วก็เจ้าวาดไม่ต้องบริหารอะไรมีคนช่วยบริหารเต็มที่เวลามีเวลาเต็มที่ล่ะก็สอนได้เต็มที่คุณภาพการสอนก็มีขึ้นมาตามลำดับอันนี้ก็อยากให้ทุกท่านได้รับรู้รับทราบแล้วก็เข้าใจในประเด็นตรงนี้และที่สำคัญวันนี้ก็ได้ประชุมกันแล้วก็จะจัดตั้งกลุ่มเพื่อทำงานขับเคลื่อนตามที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ว่าเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่าง
ตอนนี้91แล้ว92 93 94นะ1 2 3 4 9ก็จะก้าวไปตามลำดับเพื่อเข้าสู่เป้าหมายสูงสุดคือการเรียนรู้พระไตรปิฎกทรงจำพระไตรปิฎกแล้วก็ยกระดับฐานะของชาวพุทธทั้งหมดให้พ้นจากพุทธตามสมโนครัวเข้าสู่ภาวะความเป็นสุตตพุทธะและก็พัฒนาไปสู่สาวกพุทธะตามลำดับก็ขออนุโมทนาทุกรูปทุกองค์โดยทั่วหน้ากันขอความสุขความเจริญในธรรมจงมีแด่ทุกท่านโดยทั่วกันเทินสาธุสาธุสาธุ สาธุชนผู้ฟังทุกท่านงานสัมมนาการศึกษาพระปริยัติศาสตร์นานาชาติในช่วงค่ำของวันที่14ตุลาคมพระพุทธศักราช2566ที่วัดจากแดงอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการก็จบสิ้นลงในวันนั้นแต่เพียงเท่านี้สำหรับเนื้อหาต่อไปที่จะนำมาเสนอต่อท่านผู้ฟังในรายการวันพรุ่งนี้นั้นก็จะเป็นเนื้อหาของการสัมมนาวิชาการในวันสุดท้ายคือวันอาทิตย์ที่15ตุลาคมพระพุทธศักราช2566มีการสัมมนากันตั้งแต่เช้าไปจนกระทั่งถึงช่วงเย็นในวันสุดท้ายนี้จะไม่มีช่วงค่ำเพราะว่าครูบาอาจารย์ผู้จัดงานสัมมนาผู้เป็นพิธีกรผู้เป็นผู้ดำเนินรายการต่างก็อ่อนล้ากันเต็มทีแล้วดูตัวอย่างวันนี้ถ้าใครเห็นภาพพระมหาพยอมท่านเจ้าคุณพระราชวชรบัณฑิตจะเห็นความอิดโรยของท่านอย่างชัดเจนมากเลยโยมด้วยสายตาที่อาตมาภาพมองดูอยู่เพราะว่าเปิดคลิปจาก YouTube จึงมองเห็นทั้งภาพฟังได้ทั้งเสียงแต่ในขณะที่ท่านผู้ฟังอยู่ทางบ้านก็จะได้ยินแต่เสียงของท่านมีความอิดโรยมากเลย2 วันที่ผ่านมาเนี้ยเพราะว่าสัมมนากันตั้งแต่เช้าไปจนกระทั่งถึงค่ำตกถึงกลางคืนพอสัมมนาเสร็จกลางคืนท่านก็ยังไม่ได้พักนะต้องไปประชุมกันทุกวันเลยประชุมปรึกษาหารือแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็จัดทำหลักสูตรจึงเกิดหลักสูตรขึ้นที่วัดจากแดงในการสัมมนาครั้งนี้อย่างเป็นรูปธรรมชัดเจนเพราะฉะนั้นพระภิกษุสงฆ์สามเณรแม่ชีบาศกบาสิกาผู้ที่สนใจท่านใดก็แล้วแต่ที่เข้ามาศึกษาเล่าเรียนพระบาลีเรียนพระไตรปิฎกในช่วงนี้ท่านก็จะได้รับรู้เรียนรู้หลักสูตรใหม่เพิ่งจะเกิดขึ้นหมาดๆจากงานสัมมนาครั้งนี้แล้วขอบอกได้เลยว่าถ้าใครมีฉันทะมีจิตตะวิริยะจิตตะวีมังสามีความเพียรพยายามมีความตั้งใจมั่นมีสัจจะอธิษฐานในการศึกษาเล่าเรียนครั้งนี้เนี่ยก็จะถือว่าเป็นบุคคลหรือบุคลากรทางพระพุทธศาสนาอันทรงคุณค่ายิ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านต้องจบหลักสูตรเหล่านี้ก่อนจึงจะชื่อว่าเป็นผู้ทรงคุณค่าเหมือนอย่างพระเถระต่างๆที่ท่านจัดงานสัมมนาครั้งนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าท่านเหล่านี้คือบุคลากรอันทรงคุณค่ายิ่งของชาวพุทธบอกได้เลยและกล้ายืนยันกล้าพูดเลย
เพราะท่านเหล่านี้รู้จริงรู้ลึกรู้ครอบคลุมทั้งทุกคัมภีร์ทุกตัวอักษรท่านเข้าใจความหมายหมดสิ้นไม่มีเหลือทั้งคัมภีร์พระบาลีอรรถกถาดีกาอนุดีกาโยชนาศรัทธาวิเศษทั้งปวงสัทธนีติปกรณ์นยาสะปกรณ์เนติปกรณ์ปกรณ์ทั้งหลายทั้งปวงท่านรู้หมดเลยคัมภีร์ไหนๆที่ว่ามีอยู่ในบรรดามีในโลกใบนี้เนี่ยท่านเหล่านี้ครูบาอาจารย์เหล่านี้สามารถที่จะบอกกับเราได้ทันทีว่าคือคัมภีร์ประเภทไหนกล่าวถึงอะไรเป็นธรรมะข้อไหนอย่างไรนี่คือผลที่เกิดขึ้นจากการศึกษาพระบาลีอย่างแตกฉานจึงสามารถที่จะอธิบายความธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อย่างถูกต้องตรงประเด็นไม่มีผิดเพี้ยนเลยแต่สิ่งตรงกันข้ามกับที่ครูบาอาจารย์เหล่านี้ท่านสอนท่านเรียนในบ้านเมืองเรามีอยู่ไหมมีอยู่ไหมนี่คือคำถามในรายการคำตอบก็คือมีเพียบเลยหมายความว่ามีเยอะแยะมากมายเหลือเกินทำไมล่ะมันมีผลกระทบอะไรหรือกระทบแน่นอนในพระคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาที่ท่านได้กล่าวไว้ถึงความอันตรายของการถือผิดการถ่ายทอดผิดการถือผิดและนำไปถ่ายทอดผิดถือผิดถ่ายทอดผิดถือผิดถ่ายทอดผิดนั่นแหละเป็นอันตรายต่อมรรคผลพระนิพพานตลอดกาลอย่างใครบางคนนะที่อยู่ในเมืองไทยเรานี่แหละนุ่งห่มเรียนแบบพระสงฆ์อ้างตัวเองว่าเป็นนั่นเป็นนี่นักบวชในพระพุทธศาสนาแต่ไปตีความคำว่าตัณหาผิดเพี้ยนไปคนละโยชน์เลยตัณหาเขาแปลว่าตันก็คือมันไปไม่ได้ทางมันตันหาก็คือหาอยู่นั่นแหละหาไม่เจอเขาตีความคำว่าตัณหาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผิดเพี้ยนไปถึงขนาดนี้เลยแล้วก็คนที่ไม่รู้แล้วก็ไม่รู้ในพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งมีอยู่เกลื่อนกล่นมากมายในบ้านในเมืองเนี่ยก็ไปหลงชื่นชมชื่นชอบศรัทธาหัวปักหัวปั๊มมาจนถึงทุกวันนี้ยอมตายถวายชีวิตสำคัญเห็นความสำคัญบุคคลคนนั้นสำคัญกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าลองคิดดูสิว่าพระศาสนาจะไปรอดไหมเล่าไปเจอชาวพุทธในลักษณะเช่นนี้เข้าพุทธเพี้ยนพุทธผิดพุทธปลอมเป็นยังไงท่านก็ทำให้หลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบิดเบี้ยวไปหมดเมื่อพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถูกกระทำให้บิดเบี้ยวไปเช่นนั้นแล้วผู้ที่รับสื่อจากคนเหล่านี้ก็เข้าใจผิดเข้าใจเพี้ยนไปด้วยแล้วไปปฏิบัติก็กลายเป็นการปฏิบัติที่ทำให้เกิดผลผิดเพี้ยนไปตามคนเหล่านี้จึงก่นด่าดูถูกถากถางพระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนาของเราอยู่เนืองนิดเป็นประจำนี่แหละคือคนเหล่านี้แหละที่ทำอันตรายต่อพระพุทธศาสนาของเราอย่างแท้จริงอาตมาภาพจะไม่กล่าวถึง
ระสายกรรมฐานเพราะในสายกรรมฐานนั้นครูบาอาจารย์ที่ท่านเดินถูกตามคัมภีร์ก็มีที่เดินไม่ถูกตามคัมภีร์ก็เยอะจึงไม่สามารถจะพูดได้ทั้งหมดจะมีแต่ก็เพียงบางส่วนเท่านั้นที่ไม่เคยศึกษาพระปริยัติธรรมเลยแล้วก็ไปนั่งหลับหูหลับตาทำท่าเข้าสมาบัติ8สมาบัติ9บ้าบอคอแตกเหล่านี้แล้วก็ไปอวดอ้างตัวเองอวดอุตริมนุสธรรมหลอกลวงชาวบ้านหากินไปกับพวกคณะกลุ่มของตนเองจนกลายเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวกันโด่งดังเยอะแยะมากมายที่ผ่านมานี่ก็มีให้เห็นนี่แหละคือผลอันเกิดจากการไม่ศึกษาให้เข้าใจให้รู้ให้แตกฉานอย่างถูกต้องผลที่เกิดขึ้นจากการทำสมาธิภาวนามันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่มันผิดเพี้ยนไปไกลขนาดนี้พระกรรมฐานที่ไหนนั่งเครื่องบินเจ็ตไปเที่ยวไปเทศไปนู่นไปนี่ทำท่าทำทางขลังศักดิ์สิทธิ์มันมีด้วยเหรอและสุดท้ายก็อย่างที่เราทราบกันนั่นแหละถ้าใครอยากจะดูอยากจะรู้ข้อมูลความจริงในเรื่องนี้นะโยมไปเปิดดูในคลิปที่อาตมาภาพโพสต์เอาไว้ได้เลยอาตมาภาพนี่แหละเป็นผู้สัมภาษณ์วิทยากรที่มาร่วมรายการเป็นคนตั้งคำถามเองพูดถึงเรื่องบุคคลคนหนึ่งที่เป็นข่าวโด่งดังนั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวไปนู่นไปนี่ไปทำพิธีใหญ่โตมีคนหลงเชื่อกันเพียบและสุดท้ายก็ถูกดำเนินการกวาดล้างนั่นแหละคือความที่ไม่รู้และไม่เข้าใจกระทำพระธรรมคำสอนให้ผิดเพี้ยนไปผู้คนก็หลงไหลหลงเชื่อกลายเป็นสัตธรรมปฏิรูปไปอันตรายต่อพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างยิ่งยวดรายการคดีโลกคดีธรรมปรารภและพูดสิ่งเหล่านี้มาโดยตลอดแต่พวกเรามองไม่เห็นหาข้อเปรียบเทียบเคียงไม่ได้แต่ณวันนี้เนี่ยทางรายการมีข้อเปรียบเทียบที่เด่นชัดที่สุดมานำเสนอต่อท่านแล้วท่านฟังมา2-3 สัปดาห์แล้วนั่นก็คืองานสัมมนาทางวิชาการการศึกษาพระปริยัติศาสตร์นานาชาติที่เปิดให้ท่านทั้งหลายฟังอยู่ในขณะนี้นี่เองเป็นข้อเปรียบเทียบให้เห็นชัดมากว่าความถูกต้องในการตีความพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากับความผิดเพี้ยนในการตีความของคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมันแตกต่างกันขนาดไหนอย่างไรครูบาอาจารย์ที่ท่านมาจัดงานสัมมนาเหล่านี้เนี่ยสิ่งที่ท่านนำมาเสนอสิ่งที่ท่านนำมากล่าวสิ่งที่ท่านนำมาบอกแก่พวกเรานี้เนี่ยไม่ได้ก่อให้เกิดความขัดแย้งใดๆไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายใดๆต่อพระบวรพุทธศาสนาของเราเลยแม้แต่นิดเดียวมีแต่จะส่งเสริมให้เจริญงอกงามไพบูรย์ยิ่งขึ้นเท่านั้นแต่ตรงกันข้ามกลุ่มบุคคลที่ไม่ได้เคยศึกษาพระปริยัติธรรมให้แตกฉานเข้าใจถูกต้องไปตีความพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ผิดเพี้ยนอยู่ตลอดเวลาเหล่านั้นสร้างแต่ความแตกแยกสร้างแต่ความเสียหายสร้างแต่ความทำลายพระธรรมคำสอนหรือทำลายพระพุทธศาสนาของเราอยู่ตลอดเวลาท่านเห็นหรือยังว่าคนกลุ่มเหล่านั้นเนี่ยเคยสร้างความสงบร่มเย็นให้กับบ้านเมืองเราไหมบุคคลเหล่านั้น
เคยกระทำการอันเป็นสิ่งที่ไม่บังควรในหลายๆกรณีในบ้านในเมืองของเราไหมคนเหล่านั้นพยายามที่จะสร้างความแตกแยกให้กับพี่น้องคนไทยของเราบ้างหรือไม่ตรงนี้ท่านก็ไปศึกษาเรียนรู้ดูกันเองแล้วท่านก็จะทราบแล้วก็จะเข้าใจกันสำหรับผู้ดำเนินรายการนั้นได้รับรู้เรื่องราวและเบื้องลึกเบื้องหลังของพวกคนเหล่านี้มาในเชิงประจักษ์แล้วทั้งนั้นเลยเรียกว่าประจักษ์กันเต็มเลยเจอกันแบบจังๆเลยไม่เช่นนั้นจะมาพูดเช่นนี้ไม่ได้เพราะถือว่าไม่รู้จริงแต่เพราะรู้ไงฮะจึงต้องนำมาพูดให้พวกเราได้ทราบกันว่ากลุ่มคนที่ทำลายพระพุทธศาสนาอยู่ทุกวันนี้เนี่ยพวกเราต้องทราบต้องรู้ด้วยนะว่าคือกลุ่มบุคคลกลุ่มไหนอย่างไรทางรายการก็ได้นำคลิปเสียงของครูบาอาจารย์เหล่านั้นที่พูดถึงกลุ่มคนเหล่านี้เอาไว้มาเปิดให้ฟังในรายการหลายครั้งแล้วแต่ว่าพวกเราจะตั้งใจฟังและได้ความกันบ้างหรือเปล่าเท่านั้นเองแต่ก็ขอบอกเอาบุญก็แล้วกันว่าถ้าท่านต้องการจะรู้นะให้ท่านฟังคลิปใน YouTube โดยการพิมพ์ชื่อนี้ลงไปแล้วท่านก็กดเปิดดูเลยคลิปที่ชื่อว่าทูตเทวทัตทุจินทูตเทวทัตทุจินคำว่าทูตก็คือทอทหารสระอูตอเต่าทูตานุทูตนะฮะทูตเทวทัตทุจินแล้วท่านจะทราบเลยว่าคือคนกลุ่มไหนพวกไหนคลิปที่2นะคลิปที่2ชื่อคลิปว่าเขาว่าหลวงตาเป็นพระอรหันต์เก๊คำนี้เลยโยมเขาว่าหลวงตาเป็นอรหันต์เก๊แล้วโยมเข้าไปฟังเองโยมก็จะรู้ทันทีเลยว่าใครกลุ่มไหนที่กำลังทำลายพระพุทธศาสนาของเราอยู่และอีกท่านหนึ่งอีกคลิปหนึ่งนะอันนี้เจาะลึกเลยถึงเบื้องหลังเลยที่มาที่ไปของคนกลุ่มหนึ่งเลยบอกชัดเจนคลิปนี้ชื่อว่าธนวัฒน์โจกกระโทกธนวัฒน์ทอทงนอหนูนะธนะที่แปลว่าธนบัตรนั่นแหละธนวัฒน์วัฒนะวอแหวนไม่กาทอผู้เท่านอหนูกรันธนวัฒน์โจกกระโทกเข้าไปฟังกันเองแล้วท่านก็จะรู้เองว่าใครนี่คือคำแนะนำของรายการคดีโลกคดีธรรมอาตมาภาพไม่พูดเองแต่มีคนเขาพูดถึงคนพวกนี้ไว้อย่างดีแล้วทางรายการมีหน้าที่แนะนำให้พวกเราไปศึกษากันเองถ้าท่านไม่ศึกษาไม่ฟังไม่ดูท่านก็จะไม่รู้ว่ารายการคดีโลกคดีธรรมพูดถึงคนพวกไหนเพราะฉะนั้นท่านต้องไปดูเองบอกให้แล้วนะครับครูบาอาจารย์ทุกรูปและเดี๋ยววันต่อไปเรามาฟังงานสัมมนาทางวิชาการการศึกษาพระประวัติศาสตร์วันสุดท้ายกันต่อจะยาวไปกี่ตอนนั้นแล้วแต่จังหวะโอกาสและเวลาแต่สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วท่านผู้ฟังต้องขอสมมติยุติรายการไว้แต่เพียงเท่านี้พบกับรายการได้ใหม่ในวันต่อไปขอความสุขความสวัสดีในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงปรากฏเกิดมีขึ้นในจิตใจของท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเป็นศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้
ความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้งสามงามถนัดขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุ้มจิตไทยแดงคือโลหิตเราใสซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนาน้ำเงินคือสีโสภาอันจอมประชาถ้าโปรดเป็นของส่วนองค์จัดริ้วเข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยามประเทศไทยที่เจริญมั่นคงมาได้จนถึงทุกวันนี้มิได้เกิดขึ้นจากความหวาดกลัวอย่างคลาดเขลาแต่บรรพบุรุษไทยของเราทุกยุคทุกสมัยล้วนแต่มีความกล้าหาญและชาญฉลาดปกป้องเอกราชสร้างชาติให้เกิดความมั่นคงโดยมีธงแห่งพระไตรรัตน์เป็นเครื่องนำชัยจึงเป็นที่มาที่ไปของรายการคดีโลกคดีธรรมกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเป็นศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีคดีโลกคดีธรรมรายการดีคดีโลกคดีธรรมเนื่องในเทศกาลสีสันแสงสว่างแห่งความสุขประเวณียี่เป็งลอยกระทงเจียงใหม่ในปีนี้วัดพระสิงห์วรมหาวิหารขอจวนเจริญพรมายังศรัทธานาบุญทุกท่านร่วมบำเพ็ญมหาพลานิสงฆ์ถวายโคมไฟโคมประดับในงานประเวณียี่เป็งจำนวน 84,000 ดวงตามจำนวนสังขยานับได้แห่งพระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้ตรัสสอนสั่งยังเวนยชนและเพื่อน้อมถวายบูชาพระพุทธปฏิมาองค์เอกอ้างพระพุทธสิหิงพระสิงห์หลวงเจ้ากับทั้งจักได้น้อมถวายบูชาพระมหาเจติยะพระบรมธาตุหลวงเจ้าประจำปีกัมจตามโรงงูใหญ่โคมไฟโคมพัดและโคมลอยนั้นเจ้าล้านนาใจเพื่อฮื้อแสงสว่างใจนำทางในยามค่ำคืนหรือเอาตั้งเอาแขวนไว้ในศาสนสถานที่เคารพนับถือในความศักดิ์สิทธิ์แห่งพระพุทธศาสนาเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาตามความเชื่อความเลื่อมใสศรัทธาของเจ้าล้านนาที่มีวิถีชีวิตผูกพันในบวรพระพุทธศาสนามีการใช้ภูมิปัญญาจินตนาการประดิษฐ์เครื่องสักการะต่างๆสืบสานพัฒนาต่อยอดให้วิจิตรพิสดารยิ่งขึ้นแล้วนำมาวางตั้งหรือแขวนเพื่อบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันเป็นอุดมมงคลที่ควรเคารพนั้นในวาระโอกาสอันดีงามที่เปี่ยมล้นด้วยความสุขนี้วัดพระสิงห์วรมหาวิหารจังหวัดเชียงใหม่ขอเจริญพรเรียนเชิญทุกท่านร่วมถวายโคม 84,000 ดวงเริ่มงานตั้งแต่วันพุธที่ 1 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2566 จนถึงวันเสาร์ที่ 6 มกราคม พุทธศักราช 2567 เพื่อจันโลงสืบทอดพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามนี้
เพื่อให้เกิดความจำเริญมั่นคงรุ่งเรืองในชีวิตเจริญลาภเจริญยศเจริญใจเจริญยิ่งขึ้นไปกราบกาลนานนั้นแด่เตอสวาพยงมือสาขอว่ามือไหว้เจ้าพี่นายน้องที่เคารพทุกท่านครับสาระธรรมการเมืองครับปิกมาปะครับเจ้าพี่นายน้องเฮาแล้วนะครับอยู่อู้จากันที่นี้ด้วยเรื่องราวสาระที่มีอยู่ในธรรมเมืองนะครับวันนี้เฮาก็ปิกมาอู้จากันด้วยเรื่องของสุริยาแห่คำอยู่นะครับทำข้าวที่หลวงพ่อพระครูอุดมศรัทธาคุณเปิ้นได้เรียบเรียงเอาไว้นะครับผมเอาเนื้อหาสาระที่มีอยู่ในธรรมมาเล่ามาอู้มาจาให้กับเจ้าพี่นายน้องของเฮาได้ฟังกันนะครับเนาะเฮาฟังกันไปหลายตอนนะลูกนะครับเพราะประเดี๋ยวนี้ละออกจากเมืองนาคแล้วนะประเดี๋ยวนี้นะครับปะโถหมู่นาคทั้งหลายมาเป่าลมลุ่นนะครับเนาะแหวกน้ำเหือนะครับเนาะน้ำก็เป็นห้อมเป็นหูเหือกันนะครับมาพดออกสมบัติใจพดออกที่เก่าเหียนะครับอันที่เก่านั่นน่ะนะครับเนาะเตียวออกเมืองปราณสีมาน้อยเดียวบ่ได้ลุ่นนะครับเนาะมาเผียวอันตะตีอันงูน้ำมันละนะครับเนาะโอ้แต่ที่พดมาประเดี๋ยวนี้บัดใจสกรรมแถมวะนะครับเนาะไปพดแถมตีหนึ่งนะครับมันเป็นจะได้มาเป็นอันหาอีน่ะก็อันมันเป็นเรื่องของกรรมครับเนาะนะกรรมวิบากของไผของมันครับมันจะเป็นกรรมวิบากเนี่ยงใดก็บ่ฮู้เหมือนกันนะครับเนาะเพราะว่าประเดี๋ยวนี้จะปิกบ้านปิกจองลุ่นนะครับกึดเติงหาแม่ของตัวเก่าครับป่าเอาวิมาลากะนะครับเนาะอันเมียที่เป็นลูกสาวพญานาคนะปิกออกมาตัวลุ่นนะครับจะพดตั้งใดกับจ้างเตอะนะครับเนาะก็เตียวกันไปกะนะครับเตียวบุญเอาซื่อตั้งหน้าเป็นหมายละนะครับเพราะว่าประเดี๋ยวนี้ป้นน้ำขึ้นมาแล้วลุ่นนะครับเนาะขึ้นหาต่อฟังจะไปเสาะหาที่ใดก็บ่เจที่เก่าไปเห็นละเอาตั้งนี้ตะหนอซื่อหน้าเป็นไปอีน่ะก็อันกะเอาไว้ว่าเนี่ยบุญหน้าไปตั้งเนี้ยมันตึงจะแม่นนะอีน่ะนะแม่นอันปาราณสีละอีน่ะโอ้เป็นจะได้ว่าแม่นนะอีน่ะก็เปิ้นว่ากันว่าถ้าว่ามันไปที่ไหนมันหลงทางเนี่ยนะครับพอหน้าไปตะวันออกเอาทางขวามือว่ากันแล้วกันเตอะอีน่ะก็พอหน้าไปตะวันออกกันนะครับเนาะโอ้ตั้งใดตะวันออกตะวันออกก็พอตะวันมันออกตั้งใดก็แม่นตั้งนั้นนะกันนะก็ไล่เอาตะวันออกบินหน้าไปแล้วก็ว่ายตั้งขวาเป็นเกณฑ์ละนะครับเนาะก็เตียว2คนวิมาลากะนะครับกับเมียของตัวเก่าลูกนะครับเนาะเข้าป่าไปละกันนะครับประเดี๋ยวนี้นะก็จะเป็นดีม่วนอยู่นะครับเนาะเพราะว่าอันเตียวกันมา2คนดูนะครับอู้จากันไปอ่อมแอมกันไปนะครับเอาพอนกพอเสือพอสิงอันยังตั้งหลายนักหนาปลาป้านเปิ้นว่าอันนะครับเนาะอันสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ก็บอกเข้ามาเนี่ยอย่างเฮ้ยนะเพราะว่าตนบุญนะอันตนบุญนี่มันตึงอย่างเงี้ยนะครับเนาะไปที่ไหนจะว่าหมูสัตว์ทั้งหลายจะมาเนี่ยอย่างก็บ่มีนะครับคนจะมาค้ำมาขี้ก็บ่มีธรรมะนะครับเนาะเตียวไปจนไปพดใส่ปุ่นนะครับเนาะอันเปิ้นว่าสวนดอกว่ะปะใส่สวนดอกไม้ใหญ่ๆนะก็เลยปากันเข้าไปทางในกะนะครับมีตึงจุ่มป่าลาวจุ่มป่าแขกนะครับเนาะเพิ่นว่าดอกไม้ทั้งหลายนักหนาปลาป้านจำปาจำปีหอมอ่อนมะลิซ้อนหอมไก่มีตึงดอกบานใบเอี้ยงเหมยดูนะครับเนาะมีดอกเอี้ยงตัวนะครับเนาะเอื้องจ้างดำเอื้องจ้างแดงฟ้ามุ้ยสีขาวอ่อนเขียวเหลืองนะครับโอ้สปะสปันละนะครับเนาะเข้าไปแอวทางไหนลูกนะครับก็อันไปหั่นใส่ดอกหมูเนี่ยกันนะครับเนาะอันคนเฮานี่มันก็จะตึงอย่างว่านะครับเนาะปะใส่ดอกนี่มันตึงมาได้นะครับโอ้หอมบ่หอมกันนี่ฮะอีน่ะเอาดังไปดมเนาะนะครับไปดมก่อยอันใดมันหอมก็เด็ดกะนะครับเด็ดเอามาดมโหลดนะครับโอ้ไม่ยิงแถมสมัยวิมาลานี่นะอันเอามาดมย่อมปอเตือนนะครับเนาะเอามาใส่หูด้วยแถมนะครับเนาะเตียวไปตัวปะใส่ตั้งหน้าหอมเหลือแถมะนะครับเนาะอันเก่าขว้างเปียอันใหม่นะครับก็เอวในสวนอันนั้นไปก็เป็นอันดีอันม่วนกันไปกันนะครับเนาะตามภาษาของอันของบ่าวของสาวนะครับก็อันค่ำแล้วก็ปากันนอนตามในสวนนั่นนะครับเนาะอันสวนที่ไปเอวนั่นนะครับเนาะที่อันถึง2คนไปพดใส่นี่นะ
มันจำเป็นส่วนของปูยักษ์กว่านะครับเนาะอันยักษ์กับประเดี๋ยวนี้เตียวมาพดเผียวเมืองยักษ์กันนะประเดี๋ยวนี้นะมันเป็นส่วนของปูยักษ์เลยดีพอดีว่าอันปูยักษ์นี่นะลูกน้องป้องป่ายนักหนาปาป้านครับแต่ว่าในเวลาที่บาสองคนนี่ไปถึงนะบ่ใช่สองอันบ่ใช่บานะครับเนาะอันบาอ้ายกับอันอีล่านี่ไปเผียวนี่นะพอดีเจ้าป่อพญายักษ์ครับเปิ้นได้ไปเข้าเวรอันยักษ์นี่เปิ้นมีเวรนะครับเนาะจะต้องไปตักน้ำฮื้อกับปุ้นหลุนนะครับอันท้าวเวสสุวรรณห้อยอันไป7 วันนะครับป้นจากนั้นแล้วก็ปิกลงมานะครับเนาะก็อันนี้ไปตักน้ำแล้วปิกลงมากันนะครับเนาะก็มาเอวที่ส่วนของตัวเก่าเนี่ยกับถ้าว่าอันส่วนของพญายักษ์นี่นะถ้าป่อพญายักษ์บ่ได้ไปนะหมู่เสนาอำมาตย์ทั้งหลายก็บ่ไปเหมือนกันลูกนะครับป่อพญายักษ์ไปแล้วเนี่ยนะครับเนาะลูกน้องป้องป่ายก็ตุยไปตุยกับเอาป่อพญายักษ์มาหั่นใส่ห้อยตีนอันมันถึงพอออกหลุนนะครับห้อยตีนคนห้อยตีนยักษ์นี่นะพอห้อยตีนห้อยเดียวลูกโอ้มันไผ่ตีนไหนนี่ฮะเข้ามาตีนี่นี่นะปดโทมันไทยจะคนเดี๋ยวนี้มานี่นะอีนะโอ้มาเด็ดดอกเฮาพอเราตกเหี่ยเบอนี่นะอีนะก็เลยเอิญหมู่เสนาอำมาตย์ทั้งหลายกาสู้เขาไผ่ที่ไหนมาเตียวอย่างอี้นี่ฮะอีนะไปเสาะควายล้อมันมีที่ไหนอย่างใดนี่อีนะก็สั่งหมู่ลูกน้องป้องป่ายกะนะครับไปไล่เสาะหาแหละนะครับเนาะปรากฏว่าลูกน้องป้องป่ายไล่กันไปเสาะพอเสาะควายมันมีที่ไหนอย่างใดกันนี่หาอีนะอันก็เสาะหากันบ่ปะครับปูยักษ์มันก็ไปเสาะนะครับเนาะอันบ่ใจว่าใจกับเปิ้นนะครับเนาะมันก็เตียวไปเสาะหาโหลดไล่ไปตัวห้อยตีนนะครับพอไล่ไปตัวห้อยตีนโหไปปะใส่2 คนนะครับถึงอันบ่อ้ายสุริยากับวิมาลานอนกันอยู่อันปืนเก่าไม้อันเฮ้ยมึงถึง2เคยเป็นอาหารแห่งข้ามาอวดกล้าบอกเก่งขามปบ่ถามต้านบอกเนี่ยสอกอกมานั่งเต้นหินกูปดโทษนะครับเนาะอันนี้ไม่ใช่ปืนเก่าไม้บ่ได้แล้วนี่นะครับเนาะมันเป็นเต้นที่นอนที่นั่งของอันปุญญักลูกนะครับก็ซ้ำไปนอนปืนเก่าไม้ซ้ำไปจับใส่บนเต้นหินที่นั่งของปุญญักตัวลูกปุญญักมันก็โคตรใหญ่กะนะปวดโทษวันนี้ลาบปากมาจูแล้วลูกนี่นะโจกกูมีจะได้กลิ่นจีนคนนะลูกนี่ประเดี๋ยวนี้นะตัวมกอีนี่ปดโทเนี่ยเปียแข้งใส่ปากแต่อันปดโทมันตึงเหมาะตึงลำเสียงตีไรนะปดโทปออันปอพญายักษ์เอิญใส่อย่างอันแล้วเนี่ยนะครับเนาะหมู่อันลูกน้องป้องป่ายทั้งหลายล่นกันมากันนะครับพอมาหันใส่ปอพญายักษ์ยับนะยับเอามันไว้นะป่ายบ่ปอนะครับเนาะใจหมู่ลูกน้องป้องป่ายลุ่นนะครับเนาะปากันล้อมเอาไว้กันนะครับอันลางป่องก็เต้นเข้าหาแหละนะครับประเดี๋ยวนี้นะจะเข้าไปยับตัวของอันบ่อ้ายสุริยาลุ่นนะครับกับอันวิมาลานี่นะหลังป่องจะได้เต้นก็เต้นวางป่องปากใส่เปิ้นว่าดะปากดะกลางโดดดะนะครับเนาะเพื่อว่าจะได้กลิ่นแล้วลุ่นนี่ประเดี๋ยวนี้นะปดโถจีนคนตามธรรมดาของยักษ์นี่นะครับเนาะอันจะว่าจีนใดจะมาลำเต้าจีนคนนี่มันตึงบ่มีนะครับจีนกวางจีนฟานก็ตึงสู้บ่ได้ว่านะหวานเสียงตี้จีนคนนี่นะปดโถแจ๊ปากแจ๊กลางแล้วนะครับประเดี๋ยวนี้นะก็อันจะเข้ามากินลุ่นนะครับปดโถปอพญายักษ์มันก็กลัวมันกันลุ่นนะครับมันก็กลัวลูกน้องป้องป่ายมันเปียได้ก่อนกันนะครับเนาะสู้เขาถอยมานี่นะบอกคือหมู่ลูกน้องถอยตัวเก่าเข้านำหน้าแหละนะครับเนาะจะยับกวยสกรรมไว้นะเปียแข้งได้แต่อันนะจะยับใส่ปากไล่นะก็ปอพญายักษ์ครับเตียวนำหน้าหมู่ลูกน้องป้องป่ายเตียวตัวตังเข้ามาแถมนะครับเนาะจะว่ากลัวก็บอกกลัวนะครับตัวของบ่อ้ายสุริยานะครับเนาะตัววิมาลานี่ปดโถนะพูดว่าอันมันตึงอกสั่นกวนไหวนะครับเนาะอันกลัวแตะกลัวว่าแต่ว่าบ่อ้ายบอกว่าจะได้สักอย่างนะครับเนาะก็อันนี้อยู่ตัวบ่ทักกลัวน้องเอ๋ยไอ้มีอันแห่หรอมีแห่ดีบ่ทักกลัวหน้านะก็อันเอาแห่ของตัวเก่าออกมากันนะครับก็มาเคืองแห่แหละนะครับตบเข้ามาใส่มือของตัวเก่าเกียมเอาไว้ลูนนะครับประเดี๋ยวนี้วันก่อนนั้นอันเตือก่อนนั้นตอดแห่ได้พญานาคนะประเดี๋ยวนี้จะตอดแห่ก้อยหมูยักษ์หมูนิสกรรมไว้นะมันจะสักมกใดนะก็อันป่อพญายักษ์นำหน้าเข้ามาลูกนะครับเนาะ
เตียวเข้ามาพอได้ตีแล้วตัวของบาอ้ายสุริญญาครับโจ่งแห่เขาใส่กะนะครับเนาะประเดี๋ยวนี้ตอดแห่ใส่ยักษ์นั้นนะครับเนาะแห่นี่มันเป็นแห่วิเศษลูกแห่คำของอันเจ้าพญาอินทร์ลูกนะครับเนาะพอโจ่งเข้าไปแห่นี่ก็ควบป่อพญายักษ์พอดีกันนะครับเนาะมันมาได้กับป่อพญาอย่างเดียวนะหมู่ลูกน้องทั้งหลายทั้งหมอนะครับเนาะอันเข้ามาอยู่ในหั่นทำ3-4 ตัวแล้วนะครับอันเพราะว่าแห่ควบได้แต่อันนั้นนะครับเนาะมันตึงดิ้นไปไหนตึงมาได้แล้วครับจะออกก็ออกมาได้ละนะครับเนาะก็แห่มัน6 ศอกกว้าง9 ศอกบ่ได้นะแต่มันจะมาควบยักษ์ได้เป็นตัวเนาะยักษ์ก็ตัวเจ็ดใหญ่นะครับเนาะก่อนเนี้ยนะครับเนาะมันเป็นแห่วิเศษลูกนะครับแห่ปัญญาอินเปิ่นฮื้อมาอย่างนะครับเนาะก็อันเข้าควบได้แล้วนะครับเนาะจักสายกะนะครับพอจักมาอันนี้ก็ติดมาตัวในหั่นนะครับดอดดินจะได้ก็บ่ออกเลยนะครับเอาถ้ามันดินไปแต่ใดแห่มันก็หัดไปหาตะอันนะครับเนาะเอาขอเตอะขอไว้ค่าเตอะจะไปค่าเตอะจะไปยะค่าเนอนะครับยักษ์ประเดี๋ยวนี้ซ้ำมากลัวแถมนะครับเนาะก็ที่มันกลัวนี่มันกลัวมันย้อนเนี่ยกันนะครับเนาะอันย้อนกับว่าแห่เนี่ยนะครับเนาะมาขอลูกมาขอว่าอันขอฮืออันปล่อยเตอะอีนะอันตัวของอันวิมาลาเปิ้นว่าอันพญานาคนี่นะถ้าว่าหมู่นาคทั้งหลายเนี่ยนะครับถ้าว่ามันนอนหลับเนี่ยมันหลงสติละนะครับมันบ่มีสติสตังอยู่กับตัวเก่าเลยนะอันกายมันก็จะกลับเปรตมาเป็นนาคเหมือนเก่าว่านะทีนี้ถ้าว่ามันอันตกอกตกใจนะครับเนาะกลัวนักล้ำไปนะอันเป็ดของมันก็จะกลับปิกไปเป็นนาคเหมือนเก่าเหมือนกันว่านะอันนั้นจักมานะครับเนาะตัวของวิมาลาครับกลายมาเป็นนาคเห็นแล้วลูกประเดี๋ยวนี้นะพอกลายมาเป็นนาคหมูยักษ์ทั้งหลายหันใส่นาคแถมซ้ำกลัวกันแล้วนะครับเนาะอันนั้นก็มาซุบหัวของตัวเก่าอันนั้นก็นาคก็ซ้ำมาแวดวันขอเตอะจะเป็นยังคือข้าเด้อนะก็บอกไปกันนะครับเนาะพอบอกไปตัวของบาอ้ายสุริญญาก็ว่ากันนะฮะจะบ่ฮื้อข้าเนี่ยฮื้อข้าก็บ่ใจมาว่าจะมาฮบมาฆ่าอย่างลุยนะก็อยู่ดีๆแต่นะจะมายับกันกินนี่ได้จะได้ใหญ่นะบัญญาละประเดี๋ยวนี้นะปล่อยกำเตอนะถ้าปล่อยไปแล้วเนี่ยจะไปไว้ใจได้จะได้อ่ะถ้าอันปล่อยออกไปแล้วเนี่ยนะจะมันยะฮื้อฆ่าแถมกายนะบัดถ้าว่าฆ่านี่ซื่อฆ่านี่ใสนะนะอันว่ากรรมใดเป็นกรรมนั้นถ้าว่าบ่ฆ่าก็บ่ฆ่ากับปล่อยฆ่าไปเตอะนะงั้นตึงเหมือนเนี่ยอย่างฮื้อสักอย่างนะแล้วจะขอเป็นลูกน้องป้องปลายตัวแถมนะการเพราะว่าปุญญกว่าอย่างอันแล้วนะครับเนาะอันบาอ้ายสุริญญาก็เลยอันเปิดแห่ของตัวเก่ากะนะครับเนาะเปิดว่าแห่นี่นะในเวลาที่อันตอดไปแล้วนี่นะถ้าคนเจ้าของมันเนี่ยนะครับบ่ไปกำบ่ไปยกขึ้นนี่นะมันตึงยกบ่ออกนะบ่อ้ายก็เลยไปปล่อยออกกะนะครับเนาะยกออกมาพอยกแห่ของตัวเก่าออกแล้วหมูยักษ์ทั้งหลายปนออกจากแห่ละนะครับเนาะหนังไหวประงบเลยนะครับเนาะอันตัวของอีล่านะครับอันวิมาลาครับก็กลับเป็ดของตัวเก่ามาเป็นคนเหมือนเก่ากันนะครับงามลูกนะครับเนาะปูยักยกมือไหวแล้วอินดูขุนนาฆ่าเตอะจะเป็นยังฆ่าเตอะเนยนะลูกน้องป้องปลายหมูยักษ์ทั้งหลายในบ้านในเมืองเปเลอะขี้เตยนะไปเข้าบ้านเข้าจองข้าก่อนเตอะนะทรัพย์สินเงินคำจะเอาอย่างแต่ใดข้าตึงบอกว่ามีฮือโมดนะลูกสาวข้าก็มีนี่อยู่คนหนึ่งจะยกลูกสาวให้เป็นเมียตัวทำนะประเดี๋ยวนี้นะครับแต่อันบาอ้ายสุริญญาวิมาลาก็มาแอมข้างเตียวมาตัวอยู่หั่นน่ะแล้วประเดี๋ยวนี้ปูยักษ์จะยกลูกสาวให้ทำละนะครับแต่หนอกคนเฮานี่อันบทตาจะได้ก็ได้ง่ายได้แต่นะครับหนอกประเดี๋ยวนี้นะก็ซ้ำจะมาได้ทำคนแล้วลงนี่แต่จะเอากาบ่เอากานะครับหนอกพอหน้าพอตามันก็ต้องอย่างว่านะครับเนาะเปิ้นเอาฮื้อแล้วเนี่ยนะครับเนาะจะได้บ่ได้อย่างใดเนี่ยนะครับมันต้องไหว้หน้ามาพอเมียเก่าก่อนกะนะครับเนาะเมียเก่าเมียหลวงวิมาลาก่อนกะวิมาลาจะว่าจะได้กันต่อไปนะครับเนาะเดี๋ยวย่างฟังเพลงกันสักเพลงก่อนดีกว่านะครับก็เดี๋ยวหอก่อยปิกมาว่ากันต่อครับว่าจะเป็นอย่างไรกันต่อไปครับฟังเพลงกันก่อนครับเชิญเลยครับแก่แต่กายฉะไหนถึงแก่แต่กายแก่แต่กายแต่หัวใจฉันไม่ยอมแก่น้อยใจทุกวันร่างกายฉันผันแปรใจไม่ยอมแพ้ใจยังแน่ยังเหมือนเดิมอัพแองดาว
ล่ะอัพแอนดาว1 2 1 2ทำฉีลุงใจเนี่ยอย่างน่ะออกกำลังกายกับแชมป์อายุขนาดนี้ยังมาออกกำลังกายอยู่ถ้าเป็นผมนี่มาออกแล้วลุงใจผมจะไปวัดไปว่าฟังเทศฟังธรรมแล้วก็สั่งเสียลูกหลานแบ่งพินัยกรรมแล้วก็เกียมตัวไปเที่ยวนะกะฮะโอ้ดีเนอะบักมึงเข้าใจไปเหรอเว้ยก่อนที่จะโดนลุงตีหัวเนอะบักแชมป์ตลกสวกเนาะแก่ยังไงก็ตัวฉันแก่ยังไงแก่เพียงใดแต่หัวใจฉันไม่ยอมแก่อย่าดูถูกกันเนื้อหนังนั้นผันแปรใจฉันจริงแท้ใจยังแน่ยังเหมือนเดิมอัพแอนดาวอัพแอนดาวโอ้ลุงใจออกกำลังกายตึงวันเนาะจะฟิตร่างกายไปไหนฮะ ก็ฟิตกำลังหอมไว้นะกาน้องแฉงล่าอันนี้น้องแฉงล่าจะไปไหนน่ะเอ้ยน้องวะเจ้าจะไปอำเภอจะไปฟ้องยากับผัวฮะจะไปฟ้องยากับผัวอีกอะอันที่ออกกำลังกายถึงวันนี่นะก็หวังจะได้เมียใหม่ชักคนนะกะ บอกชื่อๆนะอันลุงก็ชอบแฉงล่ามาเหมือนแล้วนะ โอ้ลุงจะไปโอ้ไปเลยเนอะอายเปิ้นข้าเจ้าเป็นเหมือนลูกเหมือนหลานไผได้ยินใส่มันบ่ดีเนอะเฮ้ยไปแล้วเนอะอุ้ยเป็นยังผัวรุ่นพ่อก็ไม่ไปเลอะลูกน้อง อันนี้ถ้าเปลี่ยนใจมาได้บอกไว้เนอะแฉงล่าเนอะอัพแอนดาวช่องชามทีผ่านเรื่องราวทั้งปวดร้าวขมคืนผ่านวันคืนทั้งนั่งยืนกินนอนเนิ่นนานผ่านงานปรักปรำหลายเช้าคำได้พบผ่านดูโลกมานานความต้องการอย่างเหมือนเดิมอัพแอนดาวอัพแอนดาว1 2ทำฉี1 2ลุงแสงล่ามีข่าวดีจะมาบอกใช่โยแฟนจ้าจะมาแล้วจ้ะแสงล่าจะมาบอกว่าแสงล่ากับแฟนแสงล่าเลิกกันแน่นอนแล้วแม่นก่อบาดใจเฮา2 คนตกลงเข้าใจกันดีแล้วบ่เลิกกันแล้วและจะมาบอกลุงว่าคืนนี้ขอเชิญลุงไปงานครบรอบวันแต่งงานของเฮา2 คนไปเนอะบ่ดีลืมนะลุงนะแสงล่าไปแล้วนะเจ้าบายบายเดี๋ยวนะโอ้นั่นเจอแล้วจะมาบอกคนเท่าได้ช้ำใจอย่างแน่แจ้งล่ะอุตส่าห์ฟิตกำลังไว้น้องพอเป็นเกโรแจ้งล่ะเนาะแจ้งล่ะจริงจ้าจริงจ้ามีความหวังแล้วฟังเพลงกันไปแล้วนะครับเนาะปิกมาอู้จากันต่อครับสาระธรรมกำเมืองผมวิโรจน์อินทนนท์กำลังอู้จากับเจ้าพี่นายน้องของเฮาในช่วงเวลานี้กันอยู่นะครับ FM 104.5 คลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมวัดฝ่ายหินอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับเอาละก็ครับประเดี๋ยวนี้นะจะได้เมียแถมคนนั่นลุนี่แต่ปุญญักสมว่าเฮเตอร์เรานะครับเข้าบ้านเข้าจองไปก่อนเต้นนะประเดี๋ยวนี้นะนะข้าจะยกลูกสาวฮื้อนะแต่เนาะไหว้มาพอหน้าเมียของตัวเก่าวิมาลาครับวิมาลาก็ว่าจะได้สักอย่างแหละนะครับแล้วแต่อ้ายเตอะนะจะว่าจะได้ก็แล้วแต่เตอะนะนะประเดี๋ยวนี้ข้าเจ้าตุยมาบ่ได้ลุยนะก็อันในใดครับเนาะป่นยักเปิ้นบอกคือหลวงปู่ยักเปิ้นบอกคือปะเฮาเข้าบ้านเข้าจองเปิ้นไปก่อนก็แล้วกันเตอะไปนะก็เลยปากันเข้าบ้านเข้าจองหมูยักกันนะครับปดโทษพอเข้าบ้านเข้าจองหมูยักครับเพื่อว่าบ่ฮื้อตัวของสุริยาเนี่ยนะครับบ่ม่วนอกบ่ม่วนใจเพื่อฮื้อวิมาลาบ่ม่วนอกบ่ม่วนใจปู่ปัญญายักษ์บอกคือกับลูกน้องป้องปลายตึงมดตึงมวนลูกสู่เขาทั้งหลายจะมาแปลงเป็นยักษ์บ่ได้เน้อทะแลงเป็ดกลับไปเป็นคนฮื้อมดในน่ะก็หมูยักษ์ทั้งหลายก็ทะแลงเป็ดไปเป็นคนมดกันนะครับเนาะมันจะฮื้ออยู่ได้กันม่วนจะได้นะครับเนาะไปปะใส่หมูยักษ์
แล้วก็ไปอยู่ตัวหมูยักษ์เขี้ยวงาสุ่นไว้นะครับเนาะแล้วก็อันกินจิ้นกินกวางกินฟานนี่นะครับเนาะมันจะไปม่วนไปงานจะได้ครับเพราะจะอันหมูยักษ์ทั้งหลายก็แถลงเป็ดของตัวเก่าเป็นคนไปหมดเลยนะครับอันนี้ก็เลยปากันเข้าบ้านเข้าจองไปกันนะครับเนาะปะใส่แม่พญายักษ์ล้อนะครับเนาะอันเจ้าป่อพญาก็เลยบอกให้หมู่ลูกน้องป้องปายทั้งหลายกะไปสู่เขาทั้งหลายประเดี๋ยวนี้นะเขาจะเลี้ยงฉลองนะจะยกตัวของอันบะอ้ายเนี่ยนะเป็นเจ้าบ้านเจ้าเมืองแตนเฮาแล้วนะประเดี๋ยวนี้นะอีนะโอ้คนอันยังก็ยังมามีบุญนักบุญหนาอิทธิฤทธินักหนาปาป้านอย่างอี้นี่หายนะจะได้อยู่บ้านอยู่เมืองของหมู่เฮาสักกะไม้นะก็บอกคือลูกน้องป้องปายทั้งหลายกะไปช่วยกันจัดงานนี่นะไปเสาะมาจะเอาอันอย่างมากินทั้งหลายก็เอามาแหละอีนะอันยักษ์หลุดนะครับเนาะจะไปเอาอันอย่างมากินเนาะจะไปเอาพักไม้ไส้เครือที่ไหนนะครับเนาะมันก็ไปเสาะหาจีนเสาะหาป่าพวกนะครับเนาะโอ้ป่าบกินก้าแต่นะครับเนาะก็เสาะหาหมูจีนพวกนั้นนะครับเนาะบ่ว่าจะเป็นอันหมูเห็ดเป็ดไก่นะครับกวางฟานอันอย่างทั้งหลายนะครับเนาะก็ปากันไปช่วยกันเสาะยับมากันนะครับเอามาแล้วก็อันปากันมาแกงปากันมากินเลี้ยงกันกับประเดี๋ยวนี้นะปดโถเลี้ยงกันเป็นอันม่วนอันงันแล้วนะครับก็อันเปิ้นว่าลุนนะครับมันมีตึงแห่ตึงเล่นนะครับเพื่อว่าเลี้ยงฉลองฮือกับตัวของบะอ้ายสุริญายังบ่พอเต้อนะครับเนาะเจ้าป่อพญานะครับเปิ้นก็บอกคือสุริญาลูกสาวข้ามีอยู่นี่คนน่ะตามที่ได้ลั่นปากเอาไว้เนี่ยว่าจะยกลูกสาวฮือเป็นเมียแถมนี้นะประเดี๋ยวนี้จะเอาลูกสาวของข้าฮือมาเป็นเมียลูกสาวคนนี้ชื่อว่าจันตะมุขีจะเอาฮือมาเป็นเมียนายนะจะมัดมือตัวกันวันเนี้ยไอ้นะก็บอกคือกับสุริญาเหลียวพอหน้าวิมาลามว่าจะได้สักอย่างรู้นะครับเนาะมันตึงแล้วแต่ผัวนะครับจะเอาบ่เอานี่นะอันจะเมียจะว่าจะได้ก็ตึงบ่จ้างว่านะครับเนาะแล้วก็อันสุริญาก็บอกลูกวิมาลาเฮยอันแต่อ้ายก็บ่ใจว่าจะใครได้นะไอ้นะเปิ้นเอาฮือถ้าเฮามาคัดใจเปิ้นนี่นะโอ้ยามเปิ้นโคตรมาอยู่บ่ได้แถมมันน่ะกำลังจะรับมันยับเฮากินเห็นจะได้นะถ้าเฮาไปได้เปิ้นลูกสาวเปิ้นมาเป็นเมียแล้วเนี่ยโอ้เปิ้นถึงบ่กล้าจะยะหยังฮือไอ้น่ะวิมาลาก็ว่าจะได้นะครับเนาะบ่อายก็เลยฮับปากกะนะครับเนาะฮับปากป่อพญาก็ใจคนไปห้องลูกสาวมากันนะครับเนาะจันทะมุขีลูกหน้างามอย่างกับพระจันทร์หน้างามอย่างกับเดือนนะมันจะเดือนเต็มก็แต่ว่าจะเป็นเดือนบ้างก็บอกว่านะครับเนาะแต่ว่าตึงงามนักแก่นะครับจันทมุขีนี่นะเป็นยักษ์รุ่นนะครับเนาะแต่ว่าประเด็นนี้มันเป็นคนนะครับแถลงเป็ดเป็นคนนะครับเพราะแถลงเป็ดเป็นคนเนี่ยนะครับลูกสาวเจ้าป่อพญาอย่างนะครับเนาะบางงามมันจะไปเลือเอาไผ่ที่ไหนมางามเต่าแถมนะครับอันอยู่ดีกินดีลูกนะครับเนาะก็อันเจ้าป่อพญาเปิ้นก็เลยฮื้อมัดมือกันนะครับเนาะมัดมือปั่นปอนฮื้อลูกประเดี๋ยวนี้นะอันหนึ่งอยู่ทางขวาอันหนึ่งอยู่ทางซ้ายวิมาลาอยู่ทางขวาจันทมุขีอยู่ทางซ้ายอันนั้นเป็นเมียอยู่แล้วครับประเดี๋ยวนี้มามัดมือฮื้อกับจันทมุขีกับตัวของบะอ้ายสุริญากับปั่นปอนฮื้อกับลูกปั่นปอนฮื้อกับลูกปั่นปอนฮื้อกับบะอ้ายสุริญาตัวนุ่มขออย่าโศกเศร้าสุขเกษมใจฮือมีเตจะใจญาลาบชนะภาพคาศึกศัตรูเป็นมุทูแปลงไฟจูน้อยใหญ่ฝูงคนเตปะอินตาพรหมมวลหมู่ทวนนากูสตาที่ขานอยู่การยืนเตียงเต้าร้อยสาวเข้าขวบภาวสานั้นจุงจักมีเตียงแต่ดีลีขนาดยักษ์ปั่นปอนนะครับนอนยังมีอายุ100 สาวนะครับเอาแต่นอนนะครับเนาะก็ได้กะเอานะครับเนาะ100 สาวซ้ำได้ซ้ำดีนะครับก็เปิ้นปั่นปอนฮื้อแล้วละลุนนะครับเนาะมัดมือฮื้อถึง2 คนได้อยู่ได้กินไปด้วยกันปวดโทนะครับเนาะได้มาปกครองไปมาได้เป็นเจ้าเมืองประเดี๋ยวนี้เป็นเมืองยักษ์ทำละนะครับเนาะได้เป็นเมืองนาคมาปีงแล้วนะครับเนาะประเดี๋ยวนี้มาพดใส่เมืองยักษ์แถมนะครับเนาะได้เมียมาดำคนละนะครับจะมันเตอะนะครับเนาะจะยักษ์กะจะนาคกะก็บอกว่านะครับเนาะแต่ว่าที่มันหันอยู่ประเดี๋ยวนี้มันเป็นเป็ดเป็นคนลูกนะครับเนาะก็อยู่ด้วยกันไปกับครับเนาะเนี่ยเปิ้นว่า
ผลบุญผลกุศลนะครับที่ได้กินได้ทานมาเช่นแต่ก่อนนั้นนะครับเนาะเช่นแต่ก่อนที่ไหนเช่นที่เป็นอ่อนนั้นนะลูกอันที่เฮาเคยอู้กันมานะครับเนาะเล่นขายครัวกันบ่ได้นะครับก็อันพระปัจเจกพุทธเจ้ามากุมเข้าก็เอาครัวที่เล่นขายนั่นนะครับเนาะเอามาใส่บาตรที่พระปัจเจกพุทธเจ้านะครับก็ได้บุญสมปานอันเนี้ยนะครับเนาะอันเฮาจำกันได้นะครับเนาะไม่ยิง6 คนอ่อน6 คนที่เล่นด้วยกันนั่นนะครับเนาะอันหนึ่งเนี่ยนะครับคนหนึ่งเนี่ยนะครับก็มาเกิดเป็นลูกสาวพ่อพญายักษ์เนี่ยนะครับเนาะเนี่ยก็ยังได้มาปะใส่กันอยู่อย่างเงี้ยนะครับเนาะเปิ้นว่าบุญกุศลของคนเฮานี่นะครับเนาะอันที่มันได้กินได้ทานมาตัวกันนี่นะมันถึงได้ไปปะกันแถมนะครับเนาะเปิ้นว่าคนเฮาจะปะหน้าปะตากันนี่นะครับเนาะจะได้อยู่ด้วยกันนี่นะอันส่วนที่มีความสำคัญอันหนึ่งก็คือว่าเป็นปุพเพกตะปุญญาตานะครับอันปุพเพสันนิวาสนั่นนะครับเนาะเคยสร้างเคยกินเคยทานตัวกันมาก่อนนะครับเนาะพอมาจัดนี้ก็ได้ปะหน้าปะตากันแถมเนี่ยนะครับเนาะได้เคยเป็นคู่ผัวตัวเมียกันมาเช่นจะจัดก่อนปิกมาแผวจัดนี้ก็ได้มาเป็นคู่ผัวตัวเมียกันนั่นนะครับเนาะเฮาจะหันได้นะครับเนาะคนสักคนเนี่ยนะครับเฮาได้ปะหน้าปะตากันก็ว่าอย่างมาม่วนมางันแต่เน้อนะครับเนาะยิ้มเข้าหากันยั่วๆนะครับเนาะก็ย้อนก็ว่าบุญที่ได้กินได้ทานด้วยกันมาก่อนนั่นน่ะคนสักคนปะหน้าปะตากันนี่เขี้ยวใส่กันก็มีบึนปากใส่กันก็มีนะครับเพิ่นว่าอันมาได้กินได้ทานนะครับน่ะศัตรูกันแต่จากปางก่อนนะครับอันแถมอย่างหนึ่งเพิ่นว่าคนเฮาจะได้กินได้อยู่ด้วยกันนั่นนะก็ย้อนกับว่าอันสิ่งที่ได้เกื้อกูลกันในปัจจุบันว่าอันนะได้ช่วยการช่วยงานกันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับเนาะอันเปิ้นมีการมีงานไปช่วยหัวนะครับเนาะเปิ้นบ่สบายก็ไปแอวหาอีนั่นนะครับเนาะช่วยตุ้มกันไปช่วยพอกันไปอีน่ะก็เนี่ยได้อินดูกันได้เหมือนกันพออินดูกันได้ก็เนี่ยนะครับได้อยู่ได้กินด้วยกันไปเหมือนกันนะครับเนาะก็อันนี้ครับก็เป็นเรื่องเป็นราวของอันคนเฮานะครับเนาะจะได้กินได้อยู่ด้วยกันนี่สักเตื้อมันก็พอง่ายนะครับเนาะปะกันบ่แผ่วเดือนอยู่ด้วยกันไปละอย่างนะครับสักเตื้ออู้กันมาได้เป็นปี2 ปีครับมาได้อยู่ด้วยกันเนี่ยก็มีนะครับเนาะอันนี้ก็แล้วแต่บุญแต่กรรมกันไปนะครับประเดี๋ยวนี้อันตัวของบาอ้ายสุริญญาครับได้อยู่กับจันตมุขีลูกนะครับเนาะอันหนึ่งอยู่ฝั่งซ้ายอันหนึ่งอยู่ฝั่งขวาครับวิมาลาครับก็อยู่ปกบ้านคลองเมืองของเมืองยักษ์ไปกันนะครับเนาะหมู่ยักษ์ทั้งหลายก็ช่วยกันดุนนะครับเนาะกลัวแตะกลัวว่ากลัวอันยังก็กลัวแห่คำนั่นนะครับมันอย่ามาดีแตะดีว่าแต่ไหนน่ะอยู่ไปอยู่มาครับนะครับม่วนงานอยู่กับเมืองยักษ์ได้บัตรใดครับ6 เดือนโป้นไปแล้วประเดี๋ยวเนี่ยคือเติงหาแม่ละกะนะครับเนาะแม่จะเป็นจะได้ก็บ่ฮู้ก็เลยเอาเรื่องเนี้ยไปอู้กับจันตมุขีน้องเฮ้ยอันอ้ายก็ใครไปแอวหาแม่นะประเดี๋ยวนี้นะไอ้นะเอาแต่เหมาะจันตมุขีให้ฟาดทำละจะไปเตออ้ายเฮ้ยนะถ้าจะไปข้าเจ้าขอตัวไปเน้อไอ้นะแต่นอกก็ไปได้วิมาลามาตัวคนแล้วนะจะมาเอาไปตัวดำคนเมื่อใดมันจะแผลไหวนะก็อันอู้ขอฮืออันจันตมุขีอยู่ที่นี่เตอจะได้ก็ถึงจะปิกมาอยู่อันนั้นก็บ่ยอมครับจะลู่ไปอยู่ติ๊กแถมว่านะครับเนาะแต่หนอคนเฮานี่นะอันยักไม่ใช่คนนะครับเนาะถึงยักถึงคนนะครับแต่อันจะว่าจะได้กันดีนี่หายนะเอาละไว้ก่อนดีกว่านะครับเนาะเวลาของสารธรรมกำเมืองหมดเสี่ยงกันไปเห็นแล้วนะครับจะฮื้อไปบ่ฮื้อไปก็ก้อยว่ากันทำกรรมหนึ่งนะครับเนาะเตือนหน้าเตือนตาก้อยมาว่ากันนะครับผมวิโรจน์ อินทนนท์ขอลำลาเจ้าปีนายน้องของเฮาไปด้วยเวลาเพียงแต่อีก่อนนะครับโชคดีมีใจเป็นของเจ้าปีนายน้องเฮาจูผู้จูคนครับสวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ออกอากาศณวัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โทรศัพท์053 226 058 053 810 406 053 943 691
ความเจริญในธรรมและความผาสุกทางใจจงได้บังเกิดมีกับท่านสาธุชนคนดีผู้เจริญในศีลผู้เจริญในธรรมทุกท่านพร้อมกันนี้ขอยกมือ10 นิ้วกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยมีคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์คุณงามความดีที่ท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญมาในอดีตและกำลังจะทำเวลานี้คุณพ่อคุณแม่ผู้ให้กำเนิดคุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้เชื่อบ้านเชื่อเมืองเชื่อวัดเชื่อวาพระสายามเทวาธิราชสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมีพระบรมธาตุเจ้าโดยสุเทพและครูบาเจ้าศรีวิจัยนักบุญแห่งล้านนาไทยเป็นต้นขออาราธนาและเชิญชวนมาปกปักรักษาท่านผู้ฟังทุกท่านให้มีความสุขกายสุขใจสุขกายให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอันร้ายแรงที่เป็นอุปสรรคการต่อการดำเนินชีวิตสุขใจนั้นให้ปราศจากซึ่งความโลภความโกรธความหลงความอิจฉาริษยาความอาฆาตพยาบาทชิงดีชิงเด่นซึ่งกันและกันขอความสุขอันสมบูรณ์นี้บังเกิดมีกับท่านทั้งหลายทุกท่านก่อนที่จะได้ดำเนินรายการต่อไปนั้นขอเชิญชวนมวลท่านอุบาสกอุบาสิกาท่านผู้รับฟังรายการทุกท่านได้พร้อมใจกันไหว้พระเจ้าเพื่อให้เป็นสิริมงคลว่าพร้อมกันว่าดังจะเป็นดังแก่ดังกว่าให้พอดีอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบหันทะมะยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพพภาคณะมะกะลังกะโลมะเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโลปุริสะธัมมะสาละอิสัทธาเทวะมนุสสานังพุทโธภควติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตตโปวิญโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆปุจจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาติตังจัตตาลิปุริสายุคานิอ
อัฏฐาปุริสาปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญจลิกาละนิโยอนุตตะลังปุญญเขตังโลกัสสาติกราบหนึ่งกราบสองกราบสามกาเลนะธรรมสวนังเอตัมมังคลมุตตมังมาแล้วเนิ่นมาแถมแล้วบ่มีการปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันติดตั้งวันติดถึงวันเสาร์ตั้งแต่วันเสาร์ถึงวันศุกร์มาแถมแล้วอะไรมาเสียงก้องเสียงก้องเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมมาถึงบ้านมาถึงเฮือนมาถึงในเฮือนมาถึงในสุดมาถึงห้ององครัวทำอาหารมาถึงห้องน้ำมาถึงแพะถึงปลามาถึงในรถในลาพี่น้องทั้งหลายมาถึงที่ถึงกลางแล้วกาเลนะธรรมสวนังเอตัมมังคารมุตตมังแปลว่าการฟังธรรมตามการตามเวลาเป็นมงคลอันประเสริฐเวลานี้เป็นเวลาที่เป็นมงคลอย่างยิ่งแล้วมาถึงมาตึงท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกท่านมาเพื่อจะให้ท่านทั้งหลายได้ฟื้นฟูบุญบารมีของตัวเองเพื่อบ่ให้ท่านได้ตุกใจบ่ให้ได้เครียดบ่ให้ได้โศกเศร้าเหงาหมองแสวงหาความสุขเพิ่มเติมขึ้นใส่ตัวนักๆโดยวิธีเอาธรรมะมาแก้มาไขคือเป็นแบบเศรษฐกิจเพียงพอที่เฮาตุกถึงวันนั้นเพราะเหตุว่าเฮามุ่งแสวงผลประโยชน์เพื่อได้เหมือนใจนักเกินไปเมื่อมันพลาดหวังเฮาก็เลยตกใจทำแบบที่พระพุทธเจ้าทำมาบ่ผิดแล้วมัชฌิมาปฏิปทาคือเดินตามสายกลางจะไปเครียดนักจะไปฮึกเหิมนักอยู่ตามสายกลางดีนักลำไปก็ทำให้คนอื่นจังบดีล้ำไปก็ทำให้สังคมเดือดร้อนดีมอกพอให้พอดีตามสายกลางแล้วเขาจะบรรทุกใจเขาจะบรเครียดตามที่เขาได้ศึกษาพุทธประวัติมาว่าตอนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้มีมารส่งธิดามารมาผจญคือส่งความตัณหาราคะความเครียดมาก่อนทำให้พระพุทธเจ้าบ่ได้ตรัสรู้เรียกว่านางตัณหานางราคานางอรดีมายั่วยวนกวนจิตกวนใจพระพุทธเจ้าเมื่อธิดามารมากวนใจบัชนะบัสามารถหมู่มารก็มาผจญแถมที่เฮาหันในหูปเปิ้นวาดขายกันทั่วไปมีจ้างมีเสือมีสิงมีนาคมีคุดมีงูเลี้ยวเกี่ยวก่อนมาแย่งชิงเอาบัลลังก์คือแต้นแก้วพระพุทธเจ้าก็สามารถที่จะไปเชื่อกำเขาได้มานึกถึงความดีที่ทำมาในอดีตชาติ10 ชาติด้วยกันเป็นผลสำเร็จหมดพญามารก็กระจัดกระจายที่เอาเครียดกันถึงวันทุกถึงวันเพราะเหตุว่าเฮาบ่ได้นำเอาความดีของเฮาที่สร้างมาชนะกับมันเฮาก็เลยตุกนักตุกกับลูกบ่ฟังคำพ่อกับแม่ตุกเป็นหนี้เป็นสินเปิ้นตุกเพราะเหตุว่าผัวกินเหล้ามาทะละทลายเมียถึงวันจนหอบผ้าหอบผัวหนีตุกเพราะว่าคนในบ้านในจองบ่ถูกบ่ลงกันเก็บมาตุกแล้วเฮาก็ทำให้เฮาตุกต่อไปแถมวิธีจะให้ชนะหมู่นี้นั่นก็คือเอาน้ำทำคำสอนมาชนะว่าชีวิตของเฮานั้นบ่ใช่จะราบรื่นต่อไปผลสำเร็จเกิดขึ้นกับเฮาทุกอย่างแล้วที่เป็นมายังดีกว่าที่เฮาตุกปัจจุบันนี้เป็นครั้งเป็นคราวผ
ลสำเร็จมันเกิดขึ้นจะไปนึกถึงว่ากรรมมันยังวิบากยังตั้งแต่เกิดมาบ่มีความสุขสักเทื่อเชี่ยวที่เฮาเกี้ยวถึงวันนี้กินเข้าลึงเข้าไปได้สบายก็ผลสำเร็จของเฮามีเกี้ยวดีตาสองข้างหันมับอันนี้เป็นผลสำเร็จของเฮาละหูได้ยินแข้งขากายอวัยวะต่างๆก็สมประกอบอยู่อย่างเขาจะต้องหาวิธีการที่มันบ่สำเร็จเพราะเหตุว่าเฮาหันเปิ้นสำเร็จและตัวบ่สำเร็จก็มาน้อยใจเก็บมาตุกแล้วไปมองความสุขคนอื่นนักลงไปเฮายังบ่อย่างเปิ้นซึ่งเฮาก็รู้อยู่ว่าฐานะของเฮาเป็นจะใดอย่างบ่ผางมันส้มเฮาจะมันหวานอย่างบ่ผางหวานนั้นเป็นบ่ได้เพราะเชื้อชาติมันเป็นบ่ได้จะไปอาจเอื้อมเอาเดือนเอาดาวไปอยู่เป็นตามสภาวะแล้วเฮาจะหายเครียดผลไม้กูอย่างมันเชื้อไผ่เชื้อมันเชื้อส้มมันก็ส้มเชื้อหวานก็หวานอันใดที่มันขมจะมันหวานมันส้มก็เป็นไปบ่ได้ต้องคำนึงเจออี้แล้วเฮาจะหายโคตรหายเครียดพี่น้องทั้งหลายทุกวันถ้าตู้ลุงสบายจะได้ออกมาปะมาพบโดยเอาธรรมะมาฝากฝังพี่น้องทั้งหลายผลงานที่เราทำมามันประสบผลสำเร็จแล้วของเราคิดอย่างนี้แล้วเราจะได้สบายที่เราบ่สบายเมื่อเฒ่าเมื่อแก่นั้นเพราะเป็นมูลเหตุวันนี้จะได้นำเอาธรรมะมาเสนอพี่น้องทั้งหลายเหมือนเคยเพื่อท่านทั้งหลายได้นำไปคิดว่ามันเป็นความจริงจะนี้เหตุที่ทำให้เกิดเดือดร้อนในอนาคตมันเป็นไปอย่างนี้ที่เฮาเป็นไปอย่างนี้พอเฒ่าพอแก่ก็เพราะเป็นอย่างนี้มันจึงเป็นเหตุให้เฮาเดือดร้อนเมื่อเฒ่าเมื่อแก่เพราะฉะนั้นเมื่อเรื่องมันล้ำไปแล้วก็ล้ำไปแล้วเอาทำไมสำหรับคนที่ยังมีหวังในชีวิตอยู่ชีวิตจะได้สำเร็จที่มันบ่สำเร็จในชีวิตของเฮายามเฒ่ายามแก่นี้เพราะเหตุหนึ่งไม่แสวงหาทรัพย์สมบัติเมื่อยามหนุ่มอันนี้เป็นข้อแรกแล้วเนี่ยเป็นเหตุให้เอาประสบผลสำเร็จในเบื้องฝ่ายชีวิตแล้วต่อไปแถมคนที่ยังหนุ่มยังจำถ้าอยากประสบผลสำเร็จก็ต้องมีข้อที่หนึ่งนี้เมื่อเขายังหนุ่มยังจำเลือดร้อนอยู่ยังมีมันสมองอยู่มีความคิดอยู่มีกำลังที่จะปุ้งแหงแต่งเข้าอยู่ทำเมื่อเขายังหนุ่มยังจำแสวงหาทรัพย์สมบัติจะไปอยู่กินเลยเหินเปิ้นคอไปเลยอย่าไปเอาธรรมที่มันบดีเข้ามาสู่จิตสู่ใจมุ่งผลสำเร็จในอนาคตนั้นก็คือมันเนี่ยการอันนี้ตุลุงได้อธิบายให้ฟังแล้วเมื่อตะวาจบไปหนึ่งข้อแล้วข้อที่สองวันนี้จำไว้เนอะไม่ศึกษาศิลปะวิทยาเมื่อยามเด็กอันนี้เป็นข้อที่สองคือการทำงานข้อที่หนึ่งนั้นทำโดยร่างกายเมื่อกายยังมีกำลังธาตุสี่ดินน้ำไฟลมสูงดินน้ำไฟลมสมบูรณ์หมดขันธ์ทั้งห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณครบบริบูรณ์หมดบ่หลงบ่ลืมต้องหาทรัพย์เมื่อยามหนุ่มยามกำสองไม่ศึกษาศิลปะวิทยาเมื่อยามเด็กอันนี้หมายความว่าทำงานด้วยมันสมองเขาครบบริบูรณ์อยู่บ่เสื่อมบ่ทรามต้องแสวงหาวิชาความรู้เอามาใส่ตัวนักเป็นข้อที่สองบอกว่าวิชานั้นเป็นวิชาอย่างที่เขาชอบเอาหุมการศึกษานี่บัดจำเป็นที่จะต้องอยู่ในโรงเรียนศึกษากับครูบาอาจารย์การศึกษานี่ต้องศึกษาด้วยตนเองพอคอยด้วยตนเองคนที่เจริญรุ่งเรืองนั้นเพราะเปิ้นพ่อตัวศึกษาเล่าเรียนตัวเหมือนกับว่าเขาไปอยู่ที่ไหนไปเป็นลูกจ้างคนมั่งมีสีสุขเพราะอันยังเปิ้นถึงร่ำรวยเขาไปปอพฤติกรรมของเปิ้นการอยู่วัดก็อย่างเดียวกันเขาพอปฏิปทาของเจ้าอาวาสของเจ้าคณะตำบลของเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดศึกษาจริยธรรมศึกษาอุปนิสัยเปิ้นที่เปิ้นเจริญรุ่งเรืองมาเพราะว่าเป็นจริยธรรมเป็นเชื้อใดหันเปิ้นเจริญรุ่งเรืองมาอันนี้หมายความว่าในทางที่ดีนะ
ก็พยายามปฏิบัติอย่างนั้นท่านผู้ฟังทั้งหลายบอกว่าจะเป็นตู้เจ้าพระนายพ่อใจไม่ยิงข้าราชการบ้านเมืองพวกกาพาณิชย์พระสงฆ์พระเจ้าบางรูปอยู่กับครูบาอาจารย์ที่มีคนฮักคนหุมคนชอบได้ศึกษาปฏิปทาของครูบาอาจารย์ได้ทอดวิชาความรู้ไว้ปฏิบัติตามนักนั้นพอครูบาอาจารย์หมดชีวิตไปลูกศิษย์ลูกหาก็สามารถปฏิบัติตามนั้นได้มีรายหนึ่งครูบาอาจารย์เจ้าวาดเป็นหมอยามหมาวะแล้วก็มีตุเจ้าอยู่อุปถากโดยตนหนึ่งพยายามไปรับใจเวลาเปิ้นมาวะพบมาหาเปิ้นครูบาตู้หลวงเปิ้นจะสั่งไปเอาอันนั้นมาเอานี่มาเนี่ยอย่างป้องกระถามันว่าจะใดก็พยายามทำปฏิบัตินั้นพอครูบาอาจารย์เจ้าวาดมรณภาพไปตู้เจ้าที่อยู่แทนนั้นก็ปฏิบัติตามปฏิปทานั้นเกิดเป็นตู้เจ้าที่ยาหมาวอขึ้นมาเป็นคนที่สองเกิดขึ้นนี้เป็นตัวอย่างมาต้องไปศึกษาเล่าเรียนในโรงเรียนศึกษาตามธรรมชาติการศึกษานอกโรงเรียนต้องคอยเปิ้นพ่อแม่มีลูก5 6 7คนสามารถเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเข้าศึกษาเล่าเรียนเป็นนายร้อยนายพลนายพันเป็นครูบาอาจารย์เป็นพ่อกาแม่กาไปได้เพราะพ่อแม่ทำเช่นใดลูกก็ศึกษาแบบนั้นบางทีจบปริญญามาแล้วบ่ได้เอาวิชาจากปริญญานั้นมาใช้เอาวิชาที่พ่อแม่ทำมานั้นปรับปรุงให้มันดีขึ้นอันนี้เรียกว่าการศึกษาเมื่อเฮาเฒ่าเฮาแก่เฮามีลูกมีผัวมีลูกมีเมียแล้วเฮาก็ต้องศึกษาปฏิปทาของเปิ้นดีอย่างใดใจอย่างใดมีหลายคนแล้วเคยเป็นลูกจ้างพ่อเลี้ยงเมื่อล้นปูนป่ายมาเป็นพ่อเลี้ยงก็มีพอได้ศึกษาปฏิปทาของเปิ้นทำได้ดิบได้ดีหมู่นี้จึงขอฝากไว้กับพระสงฆ์พระเจ้าภิกษุสามเณรลูกเต้าหลานเหลนกุคนเพื่อมันเรียนสมองเฮานี่มันจดมันจำได้ดังที่พี่น้องทั้งหลายละอ่อนท้ายเกมทศกัณฐ์ได้97หน้าละยังแถม3หน้าจะเต็ม200เขาเหล่านั้นละอ่อน5 ขวบหาเงินให้แม่ให้พ่อได้ถึงล้านบาทละแล้วจะได้ต่อไปแถมจะได้บ้านทำหลังหนึ่งที่ดินแถมจะได้ไปเอี่ยวจากต่างประเทศโดยแถมเพราะว่าศึกษาเล่าเรียนความรู้ต่างๆเกิดขึ้นมาจะไปคิดว่าความรู้น้อยเดียวต่ำกว่าเปิ้นยอบกว่าเปิ้นนิทานในธรรมบทบอกไว้ว่ามีบุรุษเปรี้ยคนหนึ่งคนเปรี้ยนี่ก็คือคนง่อยคนแขนขาพิการบ่มีความรู้อะไรอย่างบ่ได้ไปศึกษาเล่าเรียนพ่อแม่ก็จนวันหนึ่งก็ไปอยู่กับละอ่อนเลี้ยงควายได้กินข้าวกับละอ่อนเลี้ยงควายไปวันและบุรุษเปรี้ยคนนี้มีวิชาอยู่อย่างเดียวคือดิดขี้ควายขี้เปอเนี่ยขึ้นไปบนต้นไม้เป็นหูกต่างๆจะเอาหูกงัวหูกควายดีดขึ้นไปติดใบไม้จะเป็นหูกงัวหูกควายมีวิชาเดียวอยู่กับหมู่เลี้ยงควายเปิ้นเปห่อเข้าก็ได้กินเปิ้นหมู่เลี้ยงควายก็บอกว่าขอวาดหูกหมาให้กันว่าก็เป็นดีดขึ้นไปเป็นหูกหมาที่ใบไม้ข้างบนดีดขึ้นไปก็เป็นหูกหมูหูกแมวอยู่หั่นวันหนึ่งนั่งอยู่ที่ใต้ต้นไม้กำลังดีดที่เปอะขึ้นต้นไม้ปรากฏว่าพญาเจ้าเมืองมาเปิ้นแห่แหนแต่นแต่กันมาหมู่ละอ่อนเลี้ยงควายก็ปากันหนีเหลือพวกบุรุษเปรี้ยคนเดียวคนเป็นขี้เปรี้ยนะไปบัดตานเปิ้นล้นบัดตานเปิ้นก็นั่งอยู่ต้นไม้หั่นพระราชาพักอยู่ต้นไม้นะแงนขึ้นทางบนหั่นเป็นลูกไก่ลูกหมูลูกเป็ดลูกหมาลูกงัวลูกควายพระราชาก็เปิงใจถามว่าใครเป็นคนมาทำนี่มูฮัมหมัดก็บอกว่าถ้าจะบุรุษคนนี้ก็เปี้ยคนนี้ก็พระราชาก็บอกว่าหนูเธอจงทำลูกกระต่ายให้ฉันดูสิพระราชาบังการบุรุษเปี้ยก็ได้พยาค่าดีดขี้เปอะขึ้นไปเป็นลูกกระต่ายพระราชาเปิงใจบอกว่าเขามีคนหนึ่งเป็นอามาตย์ของเขาปากนักเอายังบัดตันได้มันไปก่อนนะคนปากนักบัดดักไฟ
ฟังไผ่เสื้อเฮาจะเอาบุรุษเปียเนี่ยดีดขี้แปะเข้าใส่ปากมันและจะฮับได้ก่อนจะเอาไปเข้าในวังเวลามันอู้ออกมาคำใดก็ดีดเข้าใส่ปากมันบุรุษเปียก็ฮับกรรมของพระราชาแถมวันหนึ่งพระราชาก็นัดเข้าไปมันอยู่ในผ้ากั้งผ้าม่านเจาะงูไว้เหี่ยงูหนึ่งเพื่อจะได้ดีดขี้แปะเข้าปากอมาตย์ผู้นี้วันหนึ่งอมาตย์ทั้งหลายเปิ้นขึ้นไปกราบทูลพญาเจ้าเมืองพญาเจ้าเมืองจำใดอมาตย์คนนั้นก็อู้น้ำบ่ไหลไฟบ่ดับอู้ออกมามันนั่งอยู่ตรงที่เจาะงูผ้ากั้งไว้พอมันอู้มากำใดบุรุษเปี้ยก็ดิดที่แปะเขาใส่จับปากมันพอดีเลียปากเลียคอแล้วก็ลืนไปโอ้กินไปนักแกก้ากินขี้แปะเข้าไปคำเดียวก็หน้ามืดตาลายห้ากลงโลเป็นขี้แปะประตูประเทียงก็เลยถามว่าอามาตย์เป็นอะไรไม่รู้พระเจ้าค่ะมันทราบเหมือนกับขี้แปะนี่พระราชาก็บอกว่าเจ้าเนี่ยกินขี้แปะไปกึ่งเปียดละเลยก็บอกความจริงให้ฟังตั้งแต่หั่นเป็นต้นมาอามาตย์คนนั้นก็บอกปากนักซ้ำละเพราะท่านปากนักนำไปจึงได้กินขี้แปะตั้งแต่หั่นมาอามาตย์คนนั้นก็บอกปากนักวันนี้ตุลงนำมาเสนอได้2 อย่างที่หนึ่งวิชาเดียวต่ออันพญาเจ้าเมืองบ้านหอเยือนเฮือนกับบุรุษเปี้ยคนนั้นแล้วงัวควายตัวแถมเพราะเป็นรางวัลที่ดีขี้แปะเข้าไปใส่ปากอามาตย์อันนี้เป็นอันหนึ่งที่มีวิชาความรู้อย่างเดียวสามารถเอาตัวเอาตนขึ้นได้2สำหรับคนที่ปากนักบ่รู้สึกตัวตุลุงอยู่ในโรงพยาบาลไปเยี่ยมกับหลวงพ่อองค์หนึ่งเป็นที่เคารพนับถือเฮาถามหลวงพ่อคนที่เฝ้าหันอู้แตนมดบ่เปิ้นหลวงพ่อได้อู้สกรรมเฮาถามไปกำใดหลวงพ่อก็จะห้าปากมันก็ปากแตนเปิ้นเหี่ยมดงูพ่องบ่งูพ่องแตนเปิ้นเหี่ยประตกประเชียงกินยาอย่างใดเป็นจะได้หมอมาหากี่เตื้อมันอู้แตนหลวงพ่อไปเหี่ยหมดคนเนี้ยถ้ามีอย่างสมัยก่อนมีบุรุษเปี้ยนี่ถ้าอย่าโดนขี้แปะละเขาต้องฟังเหี่ยก่อนไปฟังล่วงล้ำเพื่อนถามผัวพุ่นเมียตอบลุกสอนตัวเนอะประเดี๋ยวนี้นะคือพิจารณาเหี่ยก่อนเพื่อนถามลูกเพื่อนพ่อมันตอบแม่มันตอบแทนลูกเพื่อนใครอู้กับกันก็เปิดโอกาสให้เพื่อนพ้องอย่าไปอู้แตนอย่าประตกประเสียงเนอะจำไว้เนอะมีกูบ้านกูจองมีกูหอกกูเฮือนเพื่อนถามพ่อหลวงพุ่นว่าประชาชนมีเท่าใดมีกี่หมู่บ้านแม่หลวงแอกกระแตกตอบไปอย่าประตกประเสียงอันเนี้ยมันล้ำกันดีบดีจะโดนขี้แปะสักวันเพื่อนถามกำนั้นแม่กำนั้นปากไปอย่าก่อนบ่ได้ถามตัวเก่าเพื่อนถามครูบาอาจารย์ลูกศิษย์นั่งเฝ้าอู้ไปลุกมันมีอยู่2 อย่างวันนี้นำมาเสนอข้อที่1วิชาความรู้วิชาเดียวสามารถแปรตัวไปเนื้อแปรตัวได้2คนที่ปากนักคือพยายามระงับปากเสียพ้องเพื่อนถามนายอำเภอปลัดตอบแทนมันไม่ใช่เรื่องความประสงค์เพื่อนจะเอาอันใดอันหนึ่งเตอสมมุติว่าเอาจะเอาบอกแขวงมันขมบางเพื่อนสกรรมไปเอาฟ้าทลายโจรเพื่อนเนี่ยเพื่อนจะต้องการบอกแขวงขมฟ้าทลายโจรก็ขมอย่างเดียวกันนะแต่มันบ่เหมือนกันอันเนี้ยที่ตุลุงนำมาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายบางทีเพื่อนมีความประสงค์จะอู้กับคนหนึ่งมันสบายใจเพราะบ่ได้บ่ได้พบกันมาเมินแล้วได้อู้กันพ้องเพื่อนถามแม่ลูกตอบเหรอถามพ่อลูกตอบเหรอถามพ่อผัวแม่ผัวลูกยิงลูกสะใภ้ไปตอบแทนเหรอถ้าคนใดได้ฟังตุลุงวันนี้ก็ขอฮืดตั้นทั้งหลายย่างไว้ให้ก่อนวิชาความรู้แสวงหาไปเถอะอย่างเดียวเท่านั้นสามารถมีชื่อมีเสียงได้ขอฮือเอากันแต่
อนาคตต้องเจริญรุ่งเรืองสดใสแน่นอนตู้ลุงไม่อยากพูดเรื่องส่วนตัวสักน้อยจำเป็นต้องพูดในสมัยโบราณเพิ่นมีธรรมมหาชาติ13กันตั้งแต่กระกรถึงนกรกันตู้ลุงเลือกเทศตู้จกกันเดียวปรับปรุงให้มันดีมันงามขึ้นเพื่อตามกาลสมัยก็ปรากฏว่าคำว่าจุจกนี้ก็เป็นที่หูกันทั่วไปแล้วเป็นตู้ลุงทองไม่ลืมวิชาเดียวนะการตู้จกนั่นแหละจนมหาวิทยาลัยเปิ้นหันว่าทำตู้จกกันเดียวเนี่ยมันสามารถประยุกต์เป็นธรรมะได้เปิ้นก็เลยสนองความต้องการเป็นผลสำเร็จในอนาคตเมื่อเฒ่าเมื่อแก่ได้รับปริญญาโทโดยเปิ้นหมู่นี้เป็นต้นของศึกษาเล่าเรียนเถอะอนาคตจะสดใสแน่นอนผู้ที่จะเดือดร้อนเมื่อรุนนะผู้ที่บ่ศึกษาเล่าเรียนอันอย่างสักอย่างติ้วปุ่นก็ติ้วเมื่ออายุ10 ปลายจนพอ50 ปลายก็ติ้วปุ่นตะฮอดบ่เดียวบ่เป็นสลาดด้วยเปิ้นสักเตื้อวัดอันวัดนี้กี่ตารางเมตรกี่ตารางวาจะเสียงปุ่นเท่าใดเสียงแห่เสียงหินเท่าใดบ่ได้ศึกษาด้วยเปิ้นอยู่กินอย่างคนโบราณเปิ้นว่าพบเท่าเฝ้าเกาดอกบัวเฝ้าอยู่ที่เกาดอกบัวนะ4 เดือน5 เดือนก็เฝ้าอยู่นั่นน่ะดอกบัวมีเกสรดอกไม้หอมหมู่แม่เพิ่งหมู่แมงปู่เอาไปเหี่ยมดเอาเกสรดอกไม้ไปทำรังพ่องเอาไปทำน้ำหัวพ่องน้ำหัวเพิ่งนี่หวานพบเท่าเฝ้าอยู่หั่นตลอดเวลาบ่ได้อย่างสักอย่างเพราะว่าอนาคตจะได้บ่สดใสจะบ่เจริญรุ่งเรืองเพราะว่าบ่ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมคำสั่งสอนที่ตู้เจ้าพระนายเปิ้นสอนถึงวันนี้จากสถานีวิทยุต่างๆโดยเฉพาะสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่ภายใต้การนำของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณเทพวรสิทธาจารย์วัดพระธาตุดอยสุเทพออกตลอดคืนตลอดวันเลยเป็นธรรมะคำสั่งสอนบ่ฟังสักกรรมบ่ศึกษาสักกรรมแล้วก็ไปทำผิดทำพลาดในที่สุดมาก็รับเพราะรับกรรมอนาคตก็บ่สดใสพี่น้องทั้งหลายตุลุงนำมาเสนอ2 ข้อแล้วเนอะคนที่อนาคตบ่สดใสจะเดือดร้อนเมื่อรุ่นนี้นะ1เป็นคนบ่แสวงหาทรัพย์สมบัติเมื่อยามหนุ่มยามกำอยู่กินไปเป็นวันเหินเลินเล่อขึ้นล่อง2บ่ศึกษาเล่าเรียนศิลปวิทยาอย่างแปลงข้าวต้มกล้วยแปลงขนมจ๊อกต้องไปพอกไปกอยเปิ้นจะไปว่าบ่ปอกทำไปเตอะย่างบ่เหลือก็ถึงปอกกินปอใจขอฝากไว้อันนี้เป็นธรรมในทางพระพุทธศาสนาการทำงานนี้ใจร่างกายการศึกษาเราเรียนนี้ใจมันสมองไปพอกอยคนปลูกลำไยตึงหดน้ำตึงใส่ปุ๋ยขายกิโลได้8 บาท9 บาทคนไปซื้อเอามาขายได้กำไรขายได้กิโล14-15 บาทลองคิดใจพอลองเฮาเนี่ยตึงปีได้9 บาทเขาเอาเฮามาขายกำเดียวได้ไป6 บาท7 บาทแล้วเมื่อถึง5 วันได้กำไรกิโล6 บาท10 กิโลก็60 100 กิโลก็600ปันกิโลก็6 ปันเฮาได้9 ปันอย่างเก่าซึ่งปีใจใส่ดูแลมันแถมคนที่ทำงานมันสมองเนี่ยเป็นคนที่ร่ำรวยค้าขายก็ลายล่องต้องบ้านเตียวเมืองก็มีกำไรอันนี้ก็ขอให้ปาการศึกษาเราเรียนพระธรรมมือในพระธรรมคำสั่งสอนกว่าที่จะมาถึงเฮานี่ไปแก้ง่ายๆทีแรกพระพุทธเจ้าจะบัดเทศเธอไปฟังแล้วพญาพรหมชื่อเท้าสหัมบดีพรหมมานิมนต์พระพุทธเจ้าจึงเทศมาถึงหูเฮาแล้วเฮาบ่ฟังแล้วอนาคตมันจะสดใสเจริญรุ่งเรืองเท่าใดปฏิบัติธรรมไปเถอะบอกออกไม่ออกที่เสนอมาเงือตุลุงฟังเนี่ยขออนุโมทนาสาธุโดยที่ท่านทั้งหลายสนใจในธรรมะคนอยู่ในศีลกินในธรรมเนี่ยเป็นคนที่มีความสุขกายสุขใจมีลูกน้องดีลูกน้องมีปฏิปทาเอาที่ครูบาอาจารย์ไปใจเจริญรุ่งเรืองขึ้นเขาจะสังเกตว่าบางตนบางองค์เนี่ยพอเฒ่าพอแก่คำว่า70-80
บ่มีลูกศิษย์ลูกหาที่จะมาช่วยมาเหลือในยามเฒ่ายามแก่ซักผ้าก็ซักคนเดียวบิณฑบาตก็บินกินคนเดียวบ่มีลูกศิษย์ลูกหาช่วยเหลือเพราะว่าเมื่อยามหนุ่มยามกำบ่ศึกษาเล่าเรียนไอ้หยังไว้มาเคร่งคัดอยู่ในศีลในธรรมลูกศิษย์ลูกหาใหญ่ขึ้นมาหนีหมดไปสร้างความเจริญที่อื่นบ่ได้เอาปฏิปทาของครูบาอาจารย์ไว้เพราะฉะนั้นพ่อออกแม่ออกตุลุงนำมาเสนอให้ฟังลองพิจารณาไปเถอะมันจะถูกเท่าใดผิดเท่าใดก่องแก้ไขเอากันคนเดียวไผ่คนเดียวมัน ของนี้กว่าที่เราจะได้ฟังนั้นมันเป็นของยากเอามาให้ฟังขำบ้านขำในเฮือนขำบนเฮือนขำในที่นอนในที่สุดขำห้องน้ำห้องส้วมไปแพะไปปากกับวิทยุไปตอยมาแถวนี้อะไรกันยังบอกฟังเถอะกับบ่งูจะว่าจะได้ละบ่งูจะห้องเพลงจะได้กันฟังแล้วโอ้ปัดปอนนะเนอะสปีติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินัสตุมาเตภาวะตวนตะรายโยสุขีติขายุโกภาวะอภิวาทานาสีริสานิจังวุธาปัจจายิโนยัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์